กันรวมกันหลายมาแจกบุญแจกทานกันในครั้งนี้ญาติโยมก็ใส่บาตรสตังค์กันไปตะกี้ท่านอาจารย์พงศกรอาจารย์เชื้อผู้ช่วยเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีเพิ่นบอกว่ามีเหรียญแลกด้วย มีสตังค์เหรียญแลกตัวก็บ่ต้องกลัวนะโยมเด้อแลกเหรียญแลกอย่างใดแลกสตังค์กันใส่บาตรกันไปเพราะว่าวันเอาจะท่าวันพรุ่งนี้นะถ้าว่าเกิดว่าวันพรุ่งนี้บ่ได้มาบางคนมาวันนี้พุ่มได้มามันสุบตัดกันหลายที่แล้วก็วันพรุ่งนี้เอาจัดการกันช่วงเจ้าตัวเวลาประมาณ9 โมงปลายก็จะเริ่มพิธีแล้วเนาะก็การทำบุญสงเคราะห์ในด้านกฐินแต่ละวัดแต่ละวาที่เปิ้นได้มารับกฐินโดยท่านนายกอบจ.ก็ดีอกดีใจวันนี้เนี่ยเปิ้นก็ได้มาดูแลสถานที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเนาะเกิดปีติยินดีที่หันทางพุทธบริษัททั้งสี่หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาก็ติดตามโดยมาใส่บาตรกันไปนะโยมเนาะบาตรบุญกฐินตามแต่เจตนาเนาะเป๊กเดียวก็ถึงวัดเป๊กเดียวก็ถึงวัดมาที่เดียวนี้กุ้มไป386 วัดได้มาร่วมสร้างบุญอันยิ่งใหญ่สร้างบุญกฐินอันยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นการละทานการทานแล้วก็การกรานกฐินนั้นก็แล้วแต่ละวัดนี่นะเพิ่นว่านะงานบุญกฐินนี่เพิ่นก็เป็นสังฆทานเนาะเพิ่นบ่ได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพิ่นสงเคราะห์กันเองนะเพราะว่าตุเจ้าตุลุงแก้วตุลุงคำครูบาอาจารย์ตนนั้นตนนี้ในสมัยแต่ก่อนผ้ามันเขียมเนาะพระภิกษุรูปใดที่มีจีวรนั้นคล่ำคล้าอันเก่าเพิ่นก็จะสงเคราะห์พระภิกษุรูปนั้นก็จะตกลงกันเองหากว่าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้วจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ดักปิ้งกันมาเลยถ้าเห็นสมควรแล้วสายจงให้สันทะสัญญาสาธุการขึ้นในพร้อมกันด้วยเทินสาธุกันนี้สดาเนาะวันนี้จากการกฐินอุโบสถวัดใดก็แล้วแต่เนอะครูบาอาจารย์เราเนาะแต่ที่นี่ก็เขาก็เป็นกฐินรวมน้ำจิตน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวนะพุทธศาสนิกชนหรือว่าวัดบ้านโรงเรียนบวรบวรเรียกว่าอย่างที่เปิ้นเปิดให้ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเปิ้นว่าฟังเทศน์ธรรมสัญจรบวรร่วมใจก็คือใครให้คนเข้าวัดเข้าว่าอาบน้ำฟังธรรมกันเรียกกันเนาะฟังน้ำฟังธรรมกันที่เราได้จัดกันขึ้นมาฟังเทศน์ฟังธรรมฉโลมจิตใจเข้าปะอาหารนี่อาหารกายกินกันถึงวันวันหนึ่ง2 คาบ 3 คาบแต่ว่าอาหารใจนั่นก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะธรรมะของพระพุทธเจ้าสัจธรรมของพระพุทธเจ้ามีนักมีหลาย 84,000 พระธรรมขันธ์แต่ก็ได้ศรัทธาญาติโยมนะช่วยกันจันโลงจันโลงพระพุทธศาสนาของเฮาให้อยู่จันโลงถึงลูกถึงหลานไปนะพระพุทธศาสนาของเฮานี่ก็มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เพิ่นอยู่วัดอยู่วาอยู่วัดก็กำวัดอยู่บ้านก็กำบ้านบวรช่วยกันบ้านวัดโรงเรียนเพื่อฮักกันแปลงกันเนี่ยค่ะฮักกันแปลงกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรียกว่ารักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเสมือนญาติประเทศชาติศาสนาของเราก็จะก้านกุ่งรุ่งเรืองสะเตืองบรรงามญาติโยมถ้าฮักกันแปลงกันนะวัดแต่ละวัดเรามีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะฮักกันแปลงกันเหมือนพี่เหมือนน้องกรรมบักเก่าโบราณบ้านว่า
เอาพี่น้องกันนั้นก็ฮักกันเอาไว้อย่าได้ตัดความสิ้นเปลียงกันปี้ว่าแล้วน้องจักไปตัดสิ้นเปลียงได้หยังพ่องเจ้าเกิดแล้วก็ตายบ่เมินก็เท่าหนีความตายไปบ่พ้นอย่ากะทำกรรมเพื่อมันล้ำล้นกรรมมันจังทรายตันเห่าปี้น้องอย่าถือเห่าเขาจักปะเอาเห่ามังใจเป่าจ้อยพี่น้องเฮานั้นอยู่กันเป็นถ้อยบ่มีมนทินขุ่นจำพี่น้องพิษกันเหมือนมีดฟันน้ำฟันแล้วก็อันหายลอยเนี่ยการว่าน้องผิดนิดผิดหน่อยตัวพี่ก็คอยอภัยโทษเฮอยามเจ็บยามเป็นภัยจักมายื้อบ่เหมือนวงเดียวพี่น้องคนอื่นคนไก่เขาก็มานั่งสองเมตาพออันดูได้บ่เหมือนพี่น้องช่วยกันลวงหลายยามบ่สบายช่วยกันพอเฝ้าพ่องปั่นแผ่วเงินพ่องก็ปั่นแผ่วเข้าช่วยกันยุกยาพอไปพี่น้องใกล้กันเฮาหวังใครใจยามเจ็บป่วยไข้หิวแรงยามอยู่จุ่มเนื้อจักไปปากแข็งจากรรมรุนแรงเร่าเหนือเร่าไตมัวเมาพิษกันแล้วเฮาจักได้อันยังขึ้นมาแล้วไทยเจริญบอนมันโยมมีอันอย่างเจ้าแต่ที่บาปอกแล้วตุลุงมาได้ไปนะอยู่นี่ประจำนี่ที่ไหนพ่องเนี่ยร่วมเปิ้นนั่งกันหรอเปิ้นนั่งรูปมันเอาไปคือเปิ้นเลยตุลุงขี้ลืมนะเดี๋ยวปุ้ยเปิ้นจะมาเนาะปุ้ยเปิ้นจะมาจนเนอญาติโยมเนาะบวรบ้านวัดโรงเรียนกินตามหยาดน้ำโดยกันฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเนอะเดินทางมาแล้วกึศใจได้ค่อยใจเติงยมก่อนอนุโมทนาเนอะเพราะฉะนั้นก็พระหลวงเขาก็มาเนี่ยต่างพี่น้องต่างดงใต้พัฒนาพระหลวงสมบัติไววางเขานี่อยู่ทางบ้านเขาได้ยินอยู่กันเดี๋ยวนี้เพิ่นถ่ายทอดนะถ่ายทอดเสียงไปทางสายใต้โซนใต้ตัวพี่น้องศรัทธาญาติโยมอยู่ทางโซนใต้สายใต้กว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็โทรมาได้เนอะขั้นรายการเนาะเพราะว่าขั้นรายการโทรเข้ามาได้ปรึกษาหารือได้เจริญพรพระหลวงเนอะกินตามที่ไหนก็ปะกันพระหลวงสมบัติไววางนะฮะจากดงใต้พัฒนาในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุตตกัลยาณกิจอาจารย์มหาจำลองนากาอลังการได้พระหลวงบทชมเชยเลยเหตุทางงานในบริเวณวัดเนี่ยนากาไล่ฮอนเนอตอนนี้มาเมื่อคืนนี่มันยังแควนน้อยมันบอกฮอนเนอโยมเนอจอมบาทเป๊กเดียวก็ถึงวัดนะมาที่เดียวได้300 กว่าวัดเนาะขออนุโมทนาเนอขอหือตั้งหลายที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีนะบุญกุศลได้ปกปักรักษาเจ้าบุรณศรัทธาทั้งหลายอยู่ก็ขอให้มีใจไปทางใดก็ขอให้มีโชคมีลาภผ่าแปรข้าศึกศัตรูหมู่มารทั้งหลายเฮาพี่น้องกันนั้นเพิ่นว่าฮักกันเอาไว้เพิ่นว่าฮักกันแปลงกันรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกั้นเกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทยคนไทยนะมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งบ่ายแบ่งปันนะเรียกว่าจาคะแบ่งปันความสุขให้กันและกันนะเหมือนกับท่านนายกเนี่ยเบิ้ลแบ่งปันนะแบ่งปันความสุขอย่างหนึ่งนะที่เราได้ทำบุญกันตะกี้ไปป้าพี่น้องจากปุ้นตุ้งเซี่ยวปลาหลานมาใส่บาตรโดย ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายภัยที่ยังบ่เคยหันสวาทุเจ้านักเลยนะ
300กว่าวัดนี่วัดไหนก็5 ตนเนี่ยโยมเพิ่นกำหนดกฎเกณฑ์ไว้100วัดมันก็อยู่ตกอยู่500 ตนแล้วดู200วัดก็เป็น1,000 ตนนะดูเนี่ยนะสดาญาโยมแสดงว่าศาสนาขององค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าของเฮานี้ยังการกุ่งล่วงเรืองอยู่นะยังช่วยกันกินการต้านช่วยกินช่วยตานกันเพราะว่าคนเฮามนุษย์นะบัดแน่เกิดตายชีวิตวังวายเหมือนกันทั่วหน้ายากดีมีจนคนในโลกล่าป้อยรับตาไปพลิ้วเต็มทีเขาก็เอาไม้เงี้ยวมาแป่งตุกน้อยตานเติงเนี่ยโอกาสหยาดน้ำนาบุญรอดถึงหากมาดูเปิงจัดสมน้ำหน้ายามเมื่อเป็นคนปากแห้งแข็งกล้าจักกินตานนายยากล้ำเพิ่นเรียกว่ากินก็จะไปกวดผานตานก็จะไปกวดเสี่ยงเพิ่นมีนักก็หอมนักเขาไม่นักก็ตามบาตตามแหงบรรณยมนะถ้าเราใส่100ก็ใส่1 บาทนี่นะก็ตกอยู่386 บาทเนาะเนี่ยใส่ไปด้วยโยมเนาะมากน้อยบ่สำคัญนะสำคัญที่เจตนาเนี่ยอย่างท่านเศรษฐีป้นทอดกฐินเนี่ยทุกกตายากจนต้านเข็มเล่มเดียวแผ่นดินประไหวสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะไปถึงอินถึงพรหมเพราะเจตนาป้นตกนอกสถานเนาะเนี่ยนะโดยตานะปารมีสร้างบุญบารมีไว้คนที่เปิ้นเกิดที่เฮาไปเกิดที่แหล่งที่บ่ใช่พระพุทธศาสนานี่เปิ้นก็บ่ได้ทำเอามาเกิดเป็นเจ้าพุทธเมืองไทยล้านนาของเนี่ยโอ้ยมันม่วนกับกินกับตาลเอาเกิดมาเป็นคนนี่ก็แสนสุดที่จะยากนะโยมเนอะดังบาลีธรรมพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภการมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากนะโยมเนอะถ้าเฮามีบุญนี่เฮาได้มาเกิดเป็นคนนะก็จะต้องไปเกิดสัตว์เดรัจฉานนะเป็นช้างม้างัวควายเนี่ยคือปนฆ่าปนแตงปนฟันปัดชิ้นปัดเนื้อไปกินเหี้ยอย่างนะอันนี้เพิ่งก็ว่าเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นบุญที่สุดแล้วแต่ที่เราได้มาร่วมทำบุญอย่างนี้ซ้ำมาปะกันนี่นะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเนอะตะกี้ก็ปาหันหลายท่านหลายคนที่ได้มาร่วมบุญกุศลครับมีอะไรครับหลวงพ่อครับก็อันนี้หลวงพ่อโซหาปะปะอีกอะสำนักสงฆ์สุวรรณสามนะบ้านฮักเกียนะตำบลบ้านหลวงจอมทองนะกระเดียวกันเนอแต่อยู่ตัดใดมองใดจ้าท่านพระอาจารย์สวัสดิ์ถาวโรเปิ้นอยู่เนี่ยนะบ้านหลวงจอมทองเนี่ยตำบลจังใดจ้ะเดี๋ยวจะให้พระเจ้าหน้าที่อาจารย์เชื้อนะถามท่านผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยนะเปิ้นสหัสต้มพระวะมาเลขที่เปิ้นพระสำนักสงฆ์สุวรรณสามนะเปิ้นอยู่ตำบลบ้านหลวงเพราะว่าสหาที่นั่งที่เบอร์แบบปะนี่นะสำคัญที่เบอร์ญาติโยมหรือว่าท่านครูบาสังฆเจ้าโต๊ะตั้งโต๊ะที่เปิ้นตั้งไว้นะห้ามโยกย้ายนะโยมเนาะเพราะว่าเปิ้นเขียนเบอร์ไว้แล้วนะห้ามโยกย้ายหลวงพ่อเพิ่งมีปัญหานะหลวงพ่อสวัสดิ์ถาวโรเพราะว่าที่นั่งผมมีก็ย่ำนั่งตัวลุงก็นั่งที่โก้นนะกาว่าเป็นกรรมเล่นน่ะสุมาหลวงพ่อแต่เดี๋ยวอาจารย์เชื้อกำลังซ้อหาอยู่ขอบคุณเนอะเจ้าพี่นายน้องศรัทธานาบุญวันตกวันออกขอกไตหนเหนือได้มาร่วมทำบุญมากินมาตานใส่บาตรกันคืนหุ้งนะโยมเนอะมาเป็นละลอกบางคนก็พี่น้องศรัทธาบ้านไกลบ้านไก่ได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญกันอนุโมทนาเนอะปัจจัยเงินทองของเราที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเงินบาทบัดเดี๋ยวนี้มีค่านะโยมเนอะสตางค์เหรียญนี่นะมีค่าเพราะอย่างเพราะว่าเขาไปแลกได้เปิ้นมีที่แลกเนอะมีโต๊ะที่แลกเหรียญตัวสตางค์ไปแลกได้
ด้วยตัณณปรมีศีลปรมีภาวนาปรมีเนอะบุญกุศลก็ขอให้ญาติโยมได้ทำบุญในวันนี้นะเป็นตบะเดชะเป็นภารวะปัจจัยให้ญาติโยมประสบแต่ความสุขความเจริญนะพี่นันเลยไม่ยังจ้าวัดแต่ละวัดที่มาถึงแล้วถ้าสตังเหรียญในแบบหน้าเกินของจะถึงปุ้นร้อยสตังเหรียญเนี่ยถ้าวัดแต่ละวัดนะถ้าจะขึ้นเป็นแรกขอจัดเป็นปุ้นร้อยพี่นันเลยว่าขอจัดเป็นปุ้นร้อยมันสะดวกสบายต่อการนับนะเลขสตางค์100 บาทเอาไป100 เหรียญอีกนะปุ้นร้อยเนอะสำหรับสตังค์เหรียญเนอะโยมเนอะมากหน้าหลายตามาเนอะหน้าบัดนี้นะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอกาสในวันนี้พี่น้องศรัทธานาบุญเฮาได้ร่วมตักบาตรเขาว่าบาท108วันนักแล้วนะอันนี้มันใช่108สักกรรมเนอะ386 วัดกำลังเดินทางมาเรื่อยๆเนาะในเมตตาบารมีธรรมครูบาสังฆเจ้าที่ทยอยกันมามีอยู่2อย่างนะโยมเนอะเพิ่นมาตั้งองค์กฐินนะแต่ละวัดแล้วก็แถมส่วนนึงก็มาใส่บาตรมาใส่บาตรเนี่ยนะเนี่ยโอ้ยเป็นที่ว่าน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งทางด้านนอกนะก็ทางอปพลชลบก็กำลังจัดระเบียบรถนะจะต้องไปจอดทางหลังวัดปุ่นเนาะแต่บางตนบางองค์ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ปิกแล้วพวกเจ้าเพิ่นจะมาแถมต่างวัดต่างวาก็มีไผเนาะขาหน้าบัดเต้าขาหลังยิ่งประเดี๋ยวนี้ประมาทบ่ได้นะโยมนะเกี่ยวกับกลางวัดกลางวานี่นะพอขโมยขโจรก็มีนักนะอย่าไปไว้วางใจอะไรครับขนมจีนเนี่ยกี้หม้อกี้เสียงคนปรุงใหม่แต่ว่าไปเอาไก่ทอดนะวัดวัดเตียนลงทานครับไปเอาเถอะมีนักตะกี้ขนมจีนมันหมดไปแล้วเพิ่งกำลังตั้งไฟใหม่แล้วไปเอาไก่ทอดนู่นไก่ทอดที่ปืนพระเจ้าหลวงพวกนั้นเนาะอันนั้นมีนักเนอะโยมเนอะคืนหุ้งโอ้หลวงพ่อนี้วัดเพิ่นดีใจเนอะยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้แจกทานปุ้นเด้อไก่ทอดนะขาไก่ทอดนะปืนพระเจ้าหลวงพวกนั้นเพิ่นมีเพิ่นผลิตที่ปุ้นนะเพิ่นทำอาหารทำปุ้นเด้อแล้วตอนนี้กำลังดังไฟเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมันหมดรุ่นแรกก็ได้จะตั้งไอ้หม้ออยู่นะอะไรแล้วตีลังไฟ ไปเอาไก่ทอดกันเนอะขาไก่ทอดนะปืนพระเจ้าหลวงพุ่นนะทางหน้าวัดพุทธโยมเนอะโอ้ยหลวงพ่อเขาใจดีเนอะอาจารย์นิวัฒน์นะเพิ่นได้ปีติยินดีเกี่ยวกับการกินการทานนะบ่มีที่ไหนเลยนั่นเลยศรัทธาญาติโยมเนอะจะยิ่งใหญ่ไปกว่างานบุญกฐิน386 วัดของวัดม่อนฤาษีแล้วก็สถานที่เปิ้นฮื้อโดยสถานที่ศาลาวิหารหลวงพ่อทันใจนี่ก็กว้างแล้วก็วัดเบื้องก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะเป็นรมณียสถานล่มลื่นกว้างขวางห้องน้ำห้องสุขาสะดวกสบายนะแล้วก็เป็นสปายะดีนะอันนี้ก็ด้วยบุญบารมีของอาจารย์พระครูสุมเมธธรรมเสวีพร้อมด้วยคณะสงฆ์และคณะศรัทธาพี่น้องบ้านปากกลางสามัคคีม่อนฤาษีพระหลวงอุทิศจาใจแล้วก็พระหลวงหลายตนนะหลายคนเนอะก็มีหลายบ้านนะหลายหมู่หลายแก่เมื่อท่านเดินทางมาแล้วเนอะกินข้าวน้ำจำข้าวแรงด้วยกันคารวะญาติโยมเนอะไปเอาขาไก่ทอดได้เลย ปืนพระเจ้าหลวงวะเนอะห้องตานกาแฟก็มีนะกินจะไปกัวผ่านตาลจะไปกัวเสี่ยงสดาญาติโยมมันอย่างที่วัดม่อนฤาษีนี่ก็จะเลี้ยงพระสงฆ์ทั่วประเทศที่มาจากทิศทั้ง4ในงานปริวาสกรรมเข้ากรรมหลวงวันที่12 ถึง 22 ธันวาคมนะเดือนหน้านี่นะอันนั้นสัมปุตเราถ้าไปเป็นเจ้าภาพนะปุตตู้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นมาเข้าปริวาสกรรมนี่บางตนบางองค์นั้นเป็นพระนักเทศบางตนบางองค์นั้นก็เป็นมหาปาเรียนปาเรียนเก้าก็จะซุ่มมาจ้ะแล้วก็จะเป็นนั้นคณะเจ้าคณะพระสงฆ์
ตั้งแผนกตั้งปกครองเนี่ยเนาะเพิ่นจะซุ่มมาจ้ะแต่ว่าเพิ่นมาลดทิฏฐิมาลดมานะละทิฏฐิในงานปริวาสกรรมใส่ปนมนต์ได้ฟังเพิ่นใส่บาตรกิ้งก้องกิ้งก้องนะในบริเวณวัดม่อนฤาษีในยามนี้ก็แจ้งลึงไฟฟ้าแจ้งลึงโดยคณะช่างไฟนำทีมโดยท่านอาจารย์สิริชัยแผนกแสงสีเสียงเนาะถ้ามืดมันบอดมันบหันทางใดก็บอกเนอะไฟไม่ออกบอกสิริชัย แผนกไฟก็ด้วยเตจบุญกุศลนะพี่น้องศรัทธาก็ใส่บาตรนี่เตียวไปจะไปส่วนกลางกันนะโยมว่าจะไปย้อนสอนนะ พอเปิ้นเตียวไปทางใดขึ้นล่องตองใต้หลวงพ่อเปิ้นไปทางใดมันจะส่วนกลางกว่ามันจะย้อนสอนยิ่งค่ำยิ่งนักมาติ๊กๆเลยบริตะวันรับเหลี่ยมดอยเหลี่ยมผาไปแล้วนี่ก็ยังมีผู้คนมากันเยอะแยะมากมายครูบาอาจารย์เนาะวันพรุ่งนี้ซ้ำจันหนวดโดยเฉพาะคืนนี้มันดื่มได้รับกันนะสดาถ้าว่าวันพรุ่งนี้ญาติโยมจะมาก็มาก่อน4 โมงตี4ก็ได้นะหรือว่าศรัทธาญาติโยมเขาจะมาเปิดโฮงตาลก็ได้นะโอ้นี่ช่างใหญ่เขาเนอะ ช่างใหญ่เขาก็มาใส่บาตรโดยนะขอบคุณเนอะปาครอบครัวมาโดยเตจบุญพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองในขณะนี้นะฮะก็กำลังฟังการถ่ายทอดเสียงจากสถานีวิทยุรื่นวัดห้วยตองศักนะกำลังถ่ายทอดเสียงกันอยู่ฟังกันทางบ้านทางจองก็คืนหุ้งเนาะศรัทธาญาติโยมก็สลับซับเปลี่ยนกันไปซึ่งในตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีคลื่นสีขาวของเฮานะก็ได้มานั่งนักอยู่นี่ละนะมาพอคอยดูแลเกี่ยวกับสถานีที่ถ่ายทอดเสียงโดยเวลาประมาณ2 ทุ่มนี่ก็กระจายเสียงไปถึงลำปางก็เนอะไปถึงเมืองฝางไปถึงองค์ขะโลงในเมืองนะแล้วเจ้าหอมก้าน้ำก้าไฟก็ได้ห่วมทำบุญได้กินนาตาลจะหอมก้าน้ำก้าไฟทางวัดทางวาสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมขอบคุณช่างใหญ่ด้วยเด้อต้นมาร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขมีความสุขมีความเจริญโยมมีอย่างเจ้าเดี๋ยวตุลุงประกาศเนาะเดี๋ยวสตังจอมในหีบกันเนาะเดี๋ยวเอาใบมานี่ตุลุงก็จะจกอย่างนั้นจกปืนง่ายกว่าใช้จกแว่นตาอาวุธส่วนตัว อันนี้จะได้พี่ชื่อไม่ไหนชื่อวัดเนอะใบดีกานิมนต์วัดลำดับที่264วัดปักนี้ก็มาจากวัดปงวัดปงเจดีย์ไงวัดปงเจดีย์เนาะไม่ไหนพี่ยี่ละวัดปงเจดีย์อยู่อำเภออย่างก็พี่จำตองอันนี้เนาะนี่แหละวัดปงเจดีย์ปงเจดีย์เนาะอยู่จำตองนี่เนอะนี่ก็เป็นร่วมทำบุญเท่าไหร่พี่120 บาทเอาไปจอมในบาทเลยเนาะจอมในตำนี่ก่อนตำนี้ก่อนนะจำนวน120 บาทเนาะวัดโป่งเจดีย์เนอะจอมตองร่วมทำบุญกันน้ำกาไฟวัดม่อนฤาษีจำนวน120 บาทขออนุโมทนาด้วยโยมเนอะขอบุญกุศลปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขแสงแจ้งอย่างไฟใส่อย่างน้ำเนอะพระเจ้าหอมกินหอมตาลหอมก้าสถานตี้ก็แต่ความจริงบ่เรียกร้องนะหอมกันน้ำก็ไฟเนาะ ก็มาแจ้งความจำนงหมายได้เนอะแล้วเนอะโยมเนอะใส่บาตรกันไปใส่บาตรปัจจัยกันไปตุ้งปิวสวรรค์เลยนะโอ้มีธงกระจักเข้ธงมัจฉา
เป็นตาดีม่อนดีงันนะพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมานอนในหัวใจร่วงฮุกพูดถึงเรื่องทุกนั้นมีหลายประการยอพระนมก่อนสุนทรเรียบร้อยข้าหัวหนึ่งน้อยปัจจัยจันด็อกเตอร์อาจารย์ขอแก้กลไกเรื่องบาปบุญกรรมอันได้กระทำป้าเป็นว่าอันพ่องเกิดพ่องตายพ่องสุขทุกข์กันเพราะกรรมปามาจ่องจักพ่องทุกข์หิมตายหันมีจัดนักเพราะกรรมแต่งสร้างเป็นไปเพราะว่าจัดแล้วเขาได้หลงไหลเปิ้นกินตานใดใจบ่ใครเอื้อนี่ก่อนดับจิตตายไปเกิดเป็นผีเสื้อแล้วก็เกิดมาเป็นคนทุกข์ไร้กันมีเข้าของกวนดีสร้างไว้ยังโลกิยะไตต่างๆนี่โลกุตละสุข3ประการคือเมืองนิพพานบ่จนบ่กันรังพ่องมีของเงินทองปอปั้นมีกุอันปันเจือประดับประดากายะและเนื้อบ่มีโศกเศร้าฉันใดมีค่าช่วยใจตามใกล้และไก่อู้จากรรมใดค้นฝั่งเจ้าหน้านี่ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะบุญบารมีเขามาถึงสร้างบุญบารมีร่วมกันด้วยทานศีลภาวนาทานะบารมีนะขึ้นมาได้โยมนะขึ้นมาไหว้พระได้นะขึ้นมาตำบลได้ชั้นบนได้ไหว้ศาลนะหลวงพ่อครับครับฮะชั้นบนมีครับอ๋อก่อนแก้วตัง3เอานี่ก็ได้กันไหมดิเอานี่มานี่เลยขึ้นมานี่เลยมาแปลงนี่เลยก่อนแก้วตัง3เนาะแม่เขาอยู่บ้านใดกันนี่แม่ใส่นี่อยู่บ้านใดแม่อยู่บ้านใดอยู่เหล่ายาวเหนือโอ้พี่น้องเหล่ายาวเหนือลูกคุณยองเหมือนกันนี่เหล่ายาวเหนือเหล่ายาวไต่ในเมตตาธรรมตัวอุบาแอดเขาเนาะการเจ้าคณะตำบุญนะพี่น้องตังเหล่ายาวไต่เหล่ายาวเหนือนี่ก็อำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนเอาบุญมาฝากกันนะโยมแม่เขาใส่ขันเกี่ยวตัง3พุทโธอรหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังใส่ขันศีลขันสุมาเนี่ยโยมพี่น้องตังลายเกี่ยวดอยแดนก็มาก็ย่าในพี่น้องตังดุงเหนือดุงไต่พัฒนานี่เวงน้องหล่องก็มากันพี่น้องตังตุนพึงตาลีวังผางนี่นะเจ้าก็หันมากันนี่มาใส่บาตรสัตตังกันนี่แต่ว่าเต้าเต้นผู้ก็มาดำดื้อผู้นี้ปุตตมอนมานะมาเจ้าให้หน่อยนึงมาพอคุ้นหลงคุ้นหลายบท3ป้อยหลงอายเนอะผู้นี้นะหลงคุ้นหลายมาพอคุ้นหลงคุ้นหลายได้เดี๋ยวฮะหุ่นจ้างกะมาหลายแม่คันเงินใช้กันทานี่พี่น้องตั้งเหล่ายาวเหนือฮะมันใจกะแม่ยังก่อนอ๋อได้เหล่ายาวป่านลัดดาเขาเนี่ยเนาะป่านดงจันป่านน้องแอนเลยเนาะมากูปีน่ะใส่เข้าไปโอ้ไปหลุงอยู่น่ะดีละพี่น้องเหล่ายาวเหนือเหล่ายาวไต่ก็เอิญประตังปลิงแดงบนเนาะปลิงแดงตังปุ่นนะเหล่ายาวไต่เอาแล้วพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็ดีนะโอกาสนี้นะพระจะใส่ขันศีลขันสุมาจะใส่ขันแก้วตัง3นะก็เชิญกันได้นะพี่น้องนะตังบนพี่นะจะตักบาตรสัตตังเหรียญไปเรื่อยๆเจ้านะมีอย่างนี่จดชื่อก่อนนะประกาศมีก่อนประกาศมีเอาปิดเอาเดี๋ยวมาจดตูเขียนตัวหนังสือมันงามนะการตูเขียนหนังสือกับเพื่อนอ่านนี่อ่านได้นะก็ตูเขียนแล้วก็ตูอ่านนี่อ่านไม่ได้มาขนาดไหนพี่ยังเอาแว่นตาหันจะดีให้ปากข้าน้องโบเนาะ
อ้มเจ้าตูก็ไปเจ้าตูไปเนี่ยวัดตาตุมเป็นยกยอดชัดประตูโค้งเนี่ยแล้วอ่ะเขียนชื่อบ้านด้วยนะพี่น้องให้ปากคาอยู่วะนะพี่น้องต่างก่อข้าหนองบัวปีนี้ประกาศเรื่องงานวัดหนองเกิดเพิ่นจะมีงานเข้ากำ5 ถึง 10 ธันวาเนาะขวงแก้วอารามทั้ง3พี่น้องน้องเกิดปัดต้องพระครูสุคนทศีลวิมลแต่เจ้าก็ป้ากัน27เดือนยีปิงพอดีเนาะวัดปัดต้องก็ขานองโบปัดต้องคันธารามพี่น้องจากให้ป่าคาหลายบ้านหลายจองวันนี้เพิ่นมาหอมกันน้ำกับไฟเนอะเดี๋ยวพวกอันนี้นะให้เขียนชื่อแล้วเขียนชื่อบ้านเลยเดี๋ยวอนุโมทนากับใส่ทางบุญเนาะพี่น้องมากันหลวงกันหลายย้ำดำกรรมด้วยใครอยากกินไก่ทอดนะอาหารระดับโชชนชิม เมนูหลากหลายที่ปืนหลวงพ่อใหญ่บุญเด้อปืนหลวงพ่อใหญ่บุญเนาะไปเอาเลยนะมีเยอะแยะมากมายวะนะเปิ้นทำเปิ้นผลิตเปิ้นตั้งที่ห้างเลยนะหม้อที่ใต้ถุนพระใหญ่ที่หน้าวัดนี่นะก็ขออนุโมทนาเนอะพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็ดีใส่บาตรหยาดปกไปถ้าว่ามีชัดตังเหรียญก็แลกได้พี่นันเหลิมนักขณายกเพิ่นบอกว่าถ้าไปมีชัดตังเหรียญนะมัดเป็นปุกละ100เพิ่นจะมาแลกง่ายดีเนาะอันนี้นะดูเนาะดีเลยวันพัดนะดูตัวเตียวพัดเจ้าเขียนชื่อบ้านนะค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนฤาษียอมบุญให้ก็เดี๋ยวบาทมาก่อนกรรมการเขาเลยกรรมการเขาเอาบาทมาสแกนนะอาจารย์ขอบาทหรือว่าสลุงเอามาตำบลนี่นะไปใส่โทรมาพ้องกันโทรมาพ้องก็ได้เนาะฟังกุศลกุองเนาะศรัทธาเชิญเจ้าเนอะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาแล้วก็ใส่บาตรหยาดปกกันไปบาตรสัตตังนะเป๊กเดียวก็ถึงวัดละมาที่เดียว300 วัด300 วัดไปนะมีศรัทธาที่เปิ้นมาห่วมทำบุญอันประกอบไปด้วยก้าน้ำก้าไฟหมายมีนะนายศรีวันนางอุทุมพรปัญญูนพี่น้องร่วมทำบุญก้าน้ำก้าไฟวัดม่อนฤาษีบ้านให้ป่าคาเนอะตำบลท่าตุ้มเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทยินดีหนักเนอะเพิ่มเติมมาก่อนหมายมีนายณรงค์นางจำนงจิตเนาะจำนงจิตนันพนักอันนี้ก็ไร่ป่าคาหอมกันน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีจำนวน100 บาทนางสาวดวงมณีอุปรัตน์บ้านไร่ป่าคาตำบลท่าตุ้มร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนฤาษีจำนวน100 บาทยินดีนักเด้อยินดีนักสำหรับพี่น้องเพิ่นว่ามากู้ปีนี้ก็มาแถมได้ร่วมทำบุญกันน้ำกับไฟจากทางวัดม่อนฤาษีตัวนะก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกนี้อันมีพระสยามเทวาธิราชเจ้าตลอดถึงบุญกินบุญทานบุญญาบารมีองค์พระเจ้าองค์ใหญ่นะหลวงพ่อทันใจได้ปกห่มรักษามูลศรัทธาทั้งหลายได้เขียวคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจเจริญไปด้วยจตุรพิธและพรชัยขอให้มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุข
นั้นจงจะมีด้วยเถิดพอไปพอมาตาเหลืองเมืองมืดมนนะโยมเนอะลายหูลายตาอยู่บนเวทีนี่นะ คนเดียวกันไปสุนสุนอานเนอะโอ้น้องเปิ้นมาทำบุญลูกหลานปัญใหญ่ปันสูงนั่นล่ะเนอะมีสติปัญญาปัญญาเนาะเรียนหนังสือเก่งๆนะใหญ่มาโตมาก็ของเป็นเจ้าคนนายคนนั่นล่ะเนอะอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสได้เป็นคุณหญิงคุณนายเป็นครูบาอาจารย์เป็นนางพยาบาล พ่อใจก็ได้เป็นนายอำเภอนี่นะเนาะได้อยู่กินอยู่ตานไปใจเน้อศรัทธาญาติโยมเนี่ยนะพ่อแม่หาตังออกที่ดีนะถูกทางเลยเอาลูกเอาหลานเนี่ยมาใส่บาตรเนี่ยมันจะได้ซึมซับมันจะได้โหจะได้มีการทำบุญจะได้โหว่าโอ้มาวัดมาวาตัวอีแม่มันฟังใจลูกนะฟังใจว่าโอ้มก่อนนี่ไปตัวแม่ไปทำบุญตักบาตรไปตักบาตรหยาดปกไปใส่สตังเหรียญนี่นะมันดีสดาจะได้บุญโดยนะดีกว่าเฮาไปห้างไปร้านอันนั้นในเสี่ยงสตังแต่มาทางวัดนี่กินฟรีนะโอ้ล่างก็มาได้มีสติปัญญาปัญญาในลาเนอเฮียนหนังสือเก่งๆมีความรู้มีปัญญาปัญญาเหมือนเจ้ามโหสถนี่นะมีความอดเหมือนเจ้าเตมียะศึกษาห้ำเฮียนหนังสือหนังหาเก่งๆก็ใหญ่มาโตมาก็ขอเป็นเจ้าคนนายคนนะจะไปลึกจะไปหนาเปิ้นว่าอยู่เปิ้นว่าไป ท่านในศาลาอาจารย์เชื่อว่าไม่ต้องกางสัพพทนก็ได้นะหุบไว้มันจะบังวะนะแต่ปักธงได้แต่ว่าสัพพทนหุบไว้ก่อนในศาลานี่นะเชิญกันได้นะโยมเนอะในโอกาสในวันนี้พี่น้องศรัทธาร่วมทำบุญใส่บาตรพระเจ้าประสงค์องค์กฐินนะแต่300 กว่าวัดเดี๋ยวนี้200 ปลายแล้วนะตามไปโซเวพอนี่นะ ประมาณ200 ปลายแล้ววันพวกนี้ก็จะมาครบพอดีนะเอาว่าท่านนายกเปิ้นมาขวายไปน้อยเนาะแต่ว่าเปิ้นมาช้าดีกว่าไม่มา ขนาดเปิ้นมาจ้ามาเกิงกลางหังมะนี่นะยังเหลือวัดแต่จัดหลายที่เปิ้นตกกฐินไปมันบอกไข่เปิ้นว่าเอารอไว้ปีหน้าก่อนเพราะว่าเอารอไว้ปีหน้าก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมนะเอาเนอะโยมเนอะตอนนี้พี่น้องศรัทธาที่ยังบ่ได้กินข้าวก็ไปที่ปืนหลวงพ่อใหญ่นะใต้ถุนหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่พูดนะหลวงพ่อใหญ่เปิ้นจะมีกล้วยทอดไก่ทอดมันจะกล้วยทอดมีไก่ทอดด้วย เป็นห้องตานก็เนาะอาหารเจเขานี่นะโอ้อนุโมทนานะโยมเนาะบางคนนี่ค้านเตียวไว้ว่าเอาในศาลาเนี่ยไป2-3 รอบเนี่ยไปตึกแล้วก็วายปิกตึกแล้วก็วายปิกบวชได้5 รอบรู้เนี่ยครบ100 วัด100 บาทนี่นะก็จะได้ก็ได้ตามแต่เนาะวันนี้ก็จะได้ญาติโยมเนาะผู้มีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีท่านหลวงพ่อใหญ่ของเราเนาะแล้วก็อาจารย์ท่านพระครูมนัสสุทธิกรอันนี้คล้ายๆกับเป็นเลขาแล้วก็จัดวัดต่างๆบางเรื่องได้ซ้ำซ้อนกันก็เป็นภาระธุระให้กับครูบาอาจารย์โดยต้องขอกราบขอบคุณเมตตาธรรมอาจารย์พระครูมนัสสุทธิกรเจ้าวาดวัดดอนชื่นฮะอำเภอดอยหล่อของโดยใส่ไปเลยนะโยมเนอะจะแลกชัดตังเหรียญก็แลกได้นะที่โต๊ะยกมือวานสานมือไหวยกมือไหวไปมือสายกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่ก้าวเกศาอาหางวันตาเนาะงานบุญงานกุศลเพราะว่างานบุญกินตาลสปะนะนิมนต์สังฆะโปรดเพศโปรดผีเจริญพรว่าเลยเป็นยังนะแล้วไปฉะนั้นก็คณะศรัทธา
สาธุชนญาติโยมเดินไปผ่านมาเนาะจะขึ้นมาแอวที่บนทางบนหลวงพ่อใหญ่เฮานี่ก็ได้นะมากราบพระนพธรรมไหว้พระนพธรรมใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้งสามก็ทางบนพี่เนาะบนที่วิหารหลวงพ่อใหญ่ของเราที่นี่เนาะแล้วก็ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนามาณโอกาสที่นี่โดยวันพรุ่งนี้เราก็จะได้ถวายการต้อนรับในเมตตาบารมีธรรมท่านองค์สมเด็จพระมหาธีราจารย์ครับโรตีพัดธรรมมาจากยะลามาเปิดเป็นโรงทานอีกแล้วท่านนี้เนาะเปิดตลอดคืนเลยนะโรตีพระธรรมโอ้ขอบคุณได้นะขอบคุณไผ่ข้าเฮียนนะโรตีเนาะไผ่ข้าเฮียนโรตีบุญนะก็ให้ไปได้เนอะแล้วไปกินได้นะตลอดคืนผมขอประกาศนิดหนึ่งนะครับวัดที่มาแล้วแต่ว่ามีวัดอื่นที่มาแทนขอมาแจ้งผมกำนะครับพอดีจะเอาวัดอื่นที่เปิ้นบ่มานั้นเอาแทนไปนะครับวัดไหนนะครับที่มาตอนประมาณสักเที่ยงนะครับมาตอนสักเที่ยงบอกว่าวัดอื่นนั้นแทนไปแล้วผมเห็นที่นั้นมันว่างอยู่สจเอาฮื้อเข้านะครับถ้าใดก็มาหาอาตมาตัวนะครับหลวงพี่หลวงพ่อรูปใดครับถ้าใดก็มาติดต่อผมกำนะครับโอกาสของวัดนั้นที่จะได้ถ้าท่านมาก็บ่ได้แล้วนะขอกำเดี๋ยวมาหาผมกำเน้อครับนิมนต์ตุลงต่อครับสำหรับใบนิมนต์ที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับวันพรุ่งนี้เวลาท่านรับปัจจัยแล้วยื่นใบนิมนต์ให้แก่เจ้าหน้าที่ตัวนะครับถ้าหากว่าบ่มีใบนิมนต์เปิ้นจะบ่ถวายปัจจัยนะครับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านเตรียมใบนิมนต์ไว้โดยถึงแม้นว่าวัดนั้นจะเปลี่ยนหมายเลขนะครับเปลี่ยนหมายเลขโดยเฉพาะวัดที่เสริมมาที่หลังเพิ่มมามันลุนนะครับ ถ้าในวันพรุ่งนี้ก็เตรียมให้เจ้าหน้าที่จะถวายปัจจัยแก่วัดต่างๆที่มาแล้วก็จะขอใบนิมนต์คืนนะครับใบนิมนต์นั้นจะมีหมายเลขอยู่นะครับหรือว่าวัดไหนมีปัญหาเกี่ยวกับใบนิมนต์ขึ้นรถมาโล่นหายไปแล้วเปียกน้ำขอมาแจ้งหมายเลขได้นะครับแจ้งหมายเลขแล้วก็ขอใบนิมนต์ได้อันนั้นเป็นเหตุสุดวิชัยแต่นะครับ ในศาลานี้วัดบางวัดยังบ่มาเตื้อวัดบางวัดมาแล้วพอดีว่าทางพื้นศาลานั้นมันเป็นทรายแล้วก็เป็นผ้าพลาสติกนะครับบ่สามารถที่จะตอกปักสัปทนได้ถ้าหากว่าไผ่ที่นำเอาขาสัปทนมาตัวก็ตั้งได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าบ่มีก็ตั้งเฉพาะตุงแล้วก็ผ่านแว่นฟ้าผ้าไตรนะครับบาทของท่านอย่างที่เราได้ประชุมกันวันที่18ที่ผ่านมาบาทนั้นนะครับขอให้ตั้งอยู่บาทเดียวนะครับห้ามตั้งอยู่2 บาทเพราะว่าจะผิดนะครับ
ต้นขานั้นที่จะปักต้นปัจจัยนั้นก็ขอให้มีอยู่ต้นเดียวนะครับส่วนที่วัดต่างๆที่จะบำรุงวัดมณฑลฤาษีนี้ก็แล้วแต่ตามเจตนานะครับวัดไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลขที่ต่างๆหรือว่าชื่อมันผิดชื่อมันบดตรงก็มาแก้ไขได้นะครับแบบด่วนๆวันพรุ่งนี้เวลา8 นาฬิกานั้นหมดสิทธิ์แก้ไขแล้วนะครับถ้าอย่างใดก็ขอเดี๋ยวก่อนเนาะนิมนต์ครับเนี่ยเป็นบอกหัวเอามาเขียนด้วยวัดโป่งเจดีย์มาห้ามไปนี่วัดโป่งเจดีย์อันนี้193 293เนาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปที่ผมนะครับเดี๋ยวไปที่ศาลาท่านแล้วครับที่เดี๋ยวผมจะปิ้นให้นะครับอันนี้อะไรเอ่ยว่าที่ว่าผมแจ้งธนาคารแล้วนะว่ามันไปตรงกันพอไป307เขาก็มีแล้วตำบลแม่ตะอำเภอหวางมันรวมกันเขามาเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้เขามาแล้วไม่เป็นไรเขามาแล้วเราก็อันนั้นไปนะผลไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาวัดให้จะแล้วกันอยู่วัดม่อนนี้เนาะผมพระอยู่กับวัดมดเนี่ยมาอยู่กับตลาดยางหมายเลขบัตรตรงก็ดีจะได้ก็ดีมีปัญหามาปรึกษาได้ที่ท่านพระครูมนัสสุทธิกรนะอาจจะหมายเลขการอย่างการเนี่ยนะมีปัญหาอะไรหนึ่งเราสำหรับวัดพวกนี้ก็8 โมงนี้แก้ไขบ่ได้นะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ก็มากันอยู่เรื่อยๆงานบุญกฐินสามัคคีงานบุญกฐินรวมกฐินใหญ่กฐินหลวงหลายเด้อโยมเด้อคณะพระสงฆ์ก็เปิ้นก็ได้มาบางทีนะก็ตัวเลขมันจะมีปัญหาก็ปรึกษาท่านพระครูมานัสสุทธิกรจะได้แก้ไขปัญหาณคืนนี้เลยเนาะท่านอาจารย์พระครูก็คงจะบ่ได้รับบ่ได้นอนนะคืนนี้นะเอาโรตีบุญเนอะโรตีบุญอยากจะได้บุญแล้วกินโรตีทางนี้นึกถ้าจะมาฝึกก็ได้นะโรตีจากสงขลาหาดใหญ่จากทางปุ้นนาทางภาคใต้มีอะไรฮะโยมมีอะไรมีที่ท่านอาจารย์พระครูมานัสพระครูมานัสเนี่ยเพิ่นมาบัดนิมนต์วัดโป่งเจดีย์นะอาจารย์พระครูเนี่ยวัดโป่งเจดีย์มารับใบนิมนต์ใบฎีกาตะกี้บนวิหารนี่เนอะอาจารย์ท่านพระครูมานัสสุทธิกรจะไปเอาขว้างเฮียนู่นนั้นใบสำคัญกันแล้วล่ะนะถ้ามีใบฎีกานิมนต์เนี่ยหมดสิทธินะไม่มีใบไม่มีสิทธิ์เก็บไว้ดีๆเนอะนั่นเอาไปเก็บไว้ดีๆกันเนอะโตจีนมาก็ป่าไปกันนะยินดียินดีนายเนอะอันนี้เพิ่นเอามานี่ตะกี้พี่เพิ่นมาวัดโป่งเจดีย์โน่นนี่นะเพิ่นมาร่วมทำบุญ120 บาทแล้วก็เอาใบมาให้ตุลุงตุลุงกับหมูเรื่องเนาะลุงก็มาไว้เนี่ยไงนะเพราะว่าเป็นใบที่สำคัญถ้ามีใบก็ได้สตังค์เนอะได้องค์กฐินนะกฐินเป่าศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้เนี่ยพี่น้องจะมีอย่างครับแลกเรียนทางพุทธทางกลางปลำพุทธไอ้เด้อไปเลยทางกลางปลำพุทธนะแลกเหรียญนี่กันญาติโยมที่ร่วมทำบุญกันน้ำกับไฟไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาเด้อทางวัดม่อนฤาษีปากต่างไอ้ตาไม่ยังมีอะไร
ราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมก็อยู่ต่างบ้านต่างจองก็ฟังกันไปได้ยินข่าวว่าพุ่นจนถึง20:00นะอาจารย์เชื้อจะมาเปลี่ยนไปแสดงธรรมแต่ค่ำคืนนี้ก็เนาะอำนวยความสะดวกครับพี่น้องศรัทธาเพราะว่าไม่มีพิธีรีตองบริสวดมนต์อย่างเตื้อเนาะเนาะหัวเรื่องเด้อแม็กนิมมอนเนอร์แต่กี้เราก็ได้ฟังทั้งอาจารย์รุ่งโลดนะเพิ่นอยู่วัดดอยตุโกเพิ่นมาห้ามกะลงหรือว่ามาเอากาบเกี่ยวกับงานบุญกฐินนี่ก็ม่วนเด้อเป็นที่ลำเมาเอาใจอาจารย์รุ่งโลดนี่เพิ่นเป็นพระนักเทศน์แล้วก็มีหลายแผนกโดยซุปหมวกไหลใบเนี่ยความจริงครูบาอาจารย์เฮานี่หลายตนหลายองค์เนาะที่มาที่บวชมาเหิงบนนานก็ดีที่เป็นพระมหาเถระที่เพิ่นมีความสามารถนะเกี่ยวกับการเทศน้ำเทศธรรมมรดกธรรมกานี่เพราะว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนี่ยเป็นรัตนดวงที่3แต่ที่จะได้นำศีลนำทานเนาะถ้าวัดใดวาใดเฮาไปนี่มีพระเนนนักมันม่วนอกม่วนใจนะทำมันอย่างก็ช่วยกันลุ้มๆไม่นะวัดแต่ก่อนนี่มีพระเนนนักมีหลายแล้วก็บวชยากโดยแต่ก่อนนี่ครูบาอาจารย์เช่นสมัยแต่ก่อนนี่ถ้าบวชนี่จะต้องสอบสิกขาสอบเข้าบวชกันนะ แต่ประเดี๋ยวนี้ก็บวชก็ง่ายอยู่แต่ก็อยู่ยากนะเนาะนะเรื่องราวต่างๆเวลาว่าจะมีงานบุญใหญ่กาเนี่ยวันวิสาขวันสำคัญทางพุทธศาสนาเรื่องราวอันบดีบางงามทางวัดต่างวามันจะมีมาบางทีเรื่องเก่าเอามาลื้อฟื้นใหม่นี่ก็มีนะจ๊ะแล้วเพิ่นจะลองกฐินนะมีห้องเพลงกามอย่างบรรทัดต่อเนอะโยมเนอะพระเจ้าของจริงนะนั้นเป็นข่าวปลอมนะตามเพื่อตาสีตาสาที่บนบ่หูเรื่องนะโอ้ตู้พระยังแข่งรถกันได้นะอันนั้นพระเจ้าของจริงเป็นข่าวปลอมมันบดเทคโนโลยีมันก้าวไกลนะมันเอาหน้าคนมาใส่ได้หน้าตู้หน้าพระมาใส่ได้นะฉะนั้นจะไปเชื่อง่ายๆเนอะคือหนักแน่นไว้นะงานอย่างต่างๆนี่เขาก็เคารพนับถือในครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพี่น้องลองคือพอเรามีงานอย่างงานคุดงานจาการถอนที่ห้านที่นี่จะถอนสันลาก็จะถอนปลาเหี้ยวก็นี่คารวะจะโยมยังไม่สามารถถอนได้ต้องเอาตู้เจ้าไปนะ ถ้าตู้เจ้าไปก็เปลี่ยนน้ำแล้วนี่งานวัดงานวางงานศพงานซากก็ตามด้วยถ้าตุลุงตุตังตู้เจ้าบ่ไปก็บ่เปลี่ยนน้ำแล้วนะจะต้องพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอนุญาตปงปั่นคนแต่ก่อนนี่สมัยเจ้นครูบาเขาเนี่ยตุลุงว่าเป็นประจำเนาะเพราะว่าทางงานกินงานการงานระงับอธิกรณ์อย่างต่างๆก็ดีงานคือสร้างหางแปลงกันว่าครูบาว่าแล้วก็เป็นอันว่าแล้วกันนะไปบัดต่อบัดเทียงซักอย่างนะเอาครูบาว่าเตออีนะแต่ประเดี๋ยวนี้คนเก่งมันนักเนาะสดาคนหูมันหลายเป็นหูเป็นหลายกันนะถ้าคนเฮาหูนักก็เป็นอาจารย์ก้ามทางการเนี่ยก็ทิฏฐิกว่าจะสูงพ้องกันเนาะนะฉะนั้นเขาก็มีความเคารพบางเตื้อบางทีนะตังครูบาอาจารย์มหาเถระเนาะบางตนบางองค์บางเพื่ออาจจะซึกหาลาเพศไปเอาตัวเจ้าลูกศิษย์แทนเป็นตัวหลวงก็ยังว่านั่นลูกศิษย์เฮาหน้าไก่นะยังถือว่าตัวเก่ายังเป็นอาจารย์อยู่นะทั้งที่ว่าเป็นศีล5ไปแล้วนะนอกสดาเนาะฉะนั้นก็ให้หนักแน่นกันเนอะมีความสังฆสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นว่าวัดวาอารามของเขาจากการกรุงรุ่งเรืองตึงวัดตึงบ้านเนี่ยวัดอื่นนี่เปิ้นก่อการกรุงรุ่งเรืองเขาไปที่ไหนไปทางบ้านนอกบ้านนาหันวัดหันวาเปิ้นตากผ้าเหลืองกันเหลืองห้ามันม่วนใจเนาะสดาเขาจะไปเข้าวัดเข้าวาจะไปทำบุญมีหั่นมดตุพระเนนมีพร้อมที่จะฮื้อศีลฮื้อปอนนะแต่บัดเดี๋ยวนี้เขาไปในตู้พระเปิ้นเขียมไป
จะไปทำบุญตักบาตรจะไปทำบุญตานขันเข้าวันเกิดลูกหลานกายน่ะตุลุงอยู่ก็มีก้าสุมาเนอะมีก้าหมาก้าแมวเฝ้าวัดตุลุงไปไหนตุลุงไปฮับตาลบุญนี่นะมันมีน้อยมันไม่เขียมเนาะสดาเนาะที่จริงตุลุงเพิ่มไปก็ได้แต่หมอตนเมตตาก็จะไม่ต้องไปขาหน้าบัดเต้าขาหลังเพิ่นมาทำบุญตังหลังก็บ่ได้ฮือปอนเพิ่นนี่นะมันต้องมีนะสดาเนาะเนี่ยของบะเขียมมันหายากเนอะอนุรักษ์รักษาไว้เนอะสาธุเจ้าฮอนี้เขียมไปเขียมไปจะได้ก็ตามก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเนาะปีหูสองน้องหูหนึ่งได้ช่วยกันส่งเคราะห์อนุเคราะห์กันไปโรตีบุญเนอะ ไปจะมาลองฝึกทำก็ได้วะนะอาจารย์พระครูสุเมธว่าภายจะไปกินเนอะฆราวาสญาติโยมนะทางด้านขวามือทางขวาของศาลาหลวงพ่อทันใจเป็นนั้นอาหารว่างเนาะเพราะว่ากินแล้วก็แล้วคาบเข้ามากันเนอะเนี่ยญาติโยมก็ไปกินได้เนอะไปจะลองไปฝึกทำก็ได้วะ มาจากปักใต้นะมาจากปักใต้อนุโมทนานะโยมเด้อด้วงมาแผ่วลูกแผ่วหลานเนาะเอาลูกเล็กเด็กแดงเข้ามานะเพื่อมันเกยว่าเขาวัดเขาวามีความผูกพันเกี่ยวกับทางวัดทางวาเนาะศรัทธาแต่ก่อนนี่ถ้าว่าไผมีความสัมพันธ์กันสำคัญตั้งแต่เกิดถึงตายนะกับวัดกับวาเนี่ยคนแต่ก่อนนี่เปิ้นเกิดลูกปุ๊บเนี่ยเปิ้นจะไปถามเด้อถามตู้ลุงเขากาตู้ป้อท่านพระครูกาเนี่ยเปิ้นจะตั้งชื่อลูกเปิ้นนะเปิ้นจะมาบวกลบคูณหารเอาอาคาระพยัญชนะกะคะกะคังะ ได้ตัวได้เป็นเดชเป็นสีนี่เปิ้นจะมาผสมผสานถ้าตัวได้เดชเป็นอากาลกินีนี่เปิ้นบ่เอานะตัวใดที่เป็นกาลกินีเปิ้นบ่เอาเปิ้นเอาที่ตัวที่เป็นมังกรเป็นมงคลให้มันจับกันให้มันจับสโลกกันถ้าจับใส่ตัวอากาลกินีนี่มันฮิบ่มามันกาบ่ขึ้นหนูก่อนนะจะตั้งชื่อตั้งอย่างลูกหลานนี่เนี่ยเพิ่นจะต้องไปหาบัณฑิตนักปราชญ์ประเดี๋ยวนี้มันต้องเอานะใส่ชื่อไปเลยน้องแองจิล่านี่ น้องก็อดซิลล่าเนี่ยนะชื่อไทยเนี่ยมันเคยมีแล้วไอ้แก้วไอ้คำไอ้มาไอ้จูเนี่ยมันเคยมีแล้วเนอะเดี๋ยวนี้นะชื่อได้งามก็ใส่ไปเลยเนี่ย ฉะนั้นชื่อนั้นสำคัญอย่างใดเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะแม้กระทั่งว่าเขาเจ็บเขาเป็นก็บางห่างวัดห่างว่าเนาะไปขอตุลุงสีเตียนตามเตียนปุจจาให้กำหมอไอ้น่ะไปนิมนต์ตุลุงขอมาสืบชะตาต่ออายุเนี่ยมีความสำคัญนะญาติโยมเพราะว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันได้กำลังใจด้วยสดาเหมือนกับเขาไปเยี่ยมคนโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยเขาถือมันหายโวยนะโอ้วันนี้เป็นอย่างใดเนี่ยมันหน้าเป่งตาเป่งแต่หน้าแดงแสงเหื่อวันพวกนี้จะได้ออกห้องยาแล้วนี่นะมันใจดีด้วยอยู่ห้องยามันใกล้ ถ้าว่าไปนี่มาเก่ากำบดีหน้ามอนซอกตอกอีมาหันมาหลายมันพด3 วันเนี่ยก็บักนี่นะอยู่บัดได้แล้วใจตกเลยนะโยมนะจะดีจะชั่วอยู่ที่กำอู้กำจ่าเนอะกำอู้กำจ่ากำปากของคนเนี่ยนะเป็นสำคัญอู้เฮือเปิ้นฮักอยากนักจักหวังถ้าอู้เฮือเปิ้นจังกำเดี๋ยวก็ได้ เพื่อจะฮู้เฮืออู้กันมีความปองดองรักใคร่มีความฮึกเหิมมีความสามัคคีที่ท้อแท้ก็มีนะเพื่อมันฮึกเหิมขึ้นมาสู้อีน่ะมีแต่ถ้าว่ากรรมใดที่เป็นกรรมส่วนกรรมซอว่าเล่าน่าจะขวานตีสินนินทาเปิ้นจะให้นี่มีความโกรธความเกลียดกันถ้าหากว่าปากนี้ไปด่าเปิ้นกาไปว่าเฮือเปิ้นกาจังเปิ้นกานี่เกิดสงครามนะโยมนะ เกิดสงครามแน่นอนฉะนั้นก็ปิยวาจาเนาะอู้ม่วนจาหวานบันแล้วแต่กรรมอู้ของคนนั่นแหละนะถ้าหากว่าเปิ้นมาถามหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตว่าไอ้ฉันจะขึ้นบ้านน่ะวันดีไหมพรุ่งนี้น่ะหลวงพ่อโตสมเด็จโตบอกว่าบันไดมีหรือยังมีแล้วเจ้าข้ามีได้ก็ขึ้นได้เลิกคือความพร้อม ถ้าบันไดบ่มีก็ขึ้นบ่ได้ด้วยนะแปลว่ามีพร้อมทุกอย่างเลิกคือความพร้อมเจนกันได้นโยมเริ่มมาแล้วเนาะบางคนนั้นก็โอ้ตุลุงวันพวกนี้ติดการติดงานเนี่ยกฐินบ้านนั้นบ้านนี้ก็จะมีมาอีกคืนนี้ก็ได้เนี่ย200ป่ายแล้วกับประเดี๋ยวนี้นะต่างงานครูบาอาจารย์ครูบาสังฆะก็มากันเรื่อยๆทางบ้านวัดที่เปิ้นอยู่ไกลบ้านอื่นบางไก่ก็คนกันมาโละมอกป้นปล่อยหลวงนี่เนาะประเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยนะสดาเหลืองห้ามเนี่ยครูบาอาจารย์นะโอ้แผ่วเมืองเป้าเมืองฝางพวกไหนดูที่ทยอยกันมานี่นะนี่สดาเนาะมีการแบ่งปันกันนะสดาญาติโยมด้วยน้ำจิตน้ำใจของท่านนายกอบจนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรมากันทุกปีนะอันนี้มีการแบ่งปันกันโลกเฮามีความแบ่งปันจะไปคิดจินะแปลว่าคนคิดจิภายถึงบ่ถามหาแต่ถ้าคนมีเมตตาไปตังใดถึงบอกกัน มีเงินทองแล้วบ่ใจบ่สอยกองเต้าม่อนดอยไผตึงบ่อวดอ้างเนอะฉะนั้นก็มีความแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันคนเฮานี่ถ้าอยู่คนเดียวนี่อยู่บ่ได้ต้องอยู่แต่กันหลายคนเป็นสังคมนะโยมนะถ้าหากว่าเฮาอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดนี่นะเจ็บเป็นเย็นอุ่นแล้วใครจะมาพอมาดูแลเฮาต้องมีนะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่เปิ้นท่านนายกน่ะเนี่ยเปิ้นมีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมแต่กี้เปิ้นมาเรียงเก้าอี้ยกเก้าอี้ด้วยคนเดียวเลยนะมาบัญชาการด้วยคนเดียว พร้อมกับเพื่อนกัลยาณมิตรเปิ้นเนาะเลี้ยงลายเนี่ยฝีมือท่านนายกดูหมดนายกอบจเขาเนาะยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกศสารยมตอนนี้บางคนก็มากันกลางวี่กลางวันบางคนก็มากลางคืนนี่จะเย็นยุงนักให้ยมยุงหลายนะตุลุงเนี่ยเป็นม้าเป็นมือนะจะตบก็บอดได้แล้วก็เป็นบาปนะมอยอีพ่อคนนึงว่าโอ้ถ้าเป็นเป็ดเป็นไก่นี่อีพ่อถึงฆ่าบอดได้นะตัวน่ะถ้าเป็นยุงเนี่ยมันจับปุ๊บใส่ปั๊บเอาเข้าเลิกๆว่ะกูมันบอกเลิกก็มันแหลวขำมือ ก็หมายความว่าเขาได้ทำบาปไปน้อยหนึ่งโยมเนาะทุกชีวิตต้องฮักชีวิตของตนนะ นี่มันก็เป็นนั้นสัตว์ที่มีชีวิตนะเพราะว่าการฆ่าสัตว์คนเราเพราะว่าคนที่อายุสั้นปันตายเพราะว่าในธรรมนะเอาได้ข้ามได้เขตสัตว์ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่นะไอ้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บกาเนี่ยเราได้เบียดเบียนสัตว์มาแล้วอีดู เพราะฉะนั้นก็ภัยที่มีอายุยืนไปหันพี่น้องเจ้าดอยเนอะจังดังต้าสองยางกันนี่พี่น้องเจ้าดอยนี่อายุเปิ้นถึง100 ปีปลายก็มีว่ะโอ้อายุมั่นยืนยาวเปิ้นไปสัมภาษณ์ว่าอุ้ยมอนกินอย่างอายุยืนกินพักกินไม้น่ะจีนเปิ้นบ่กินว่ะนะกินพักกินไม้กินนอกินอย่างไปไม่สร้างกินนอสร้างห่างไม้ไป แล้วก็เปิ้นบ่เครียดนี่นะอันนี้สำคัญนะโยมเนอะเขาจะไปเครียดกันนะถ้าความเครียดขึ้นนี่ความดันขึ้นตัวความเครียดนี่ล่อให้โรคหลายโรคมาจ่อจะเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะจะไปเครียดได้ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าอย่างจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดถ้างัวเกิดก็เอาหกมันต้มยำเหมือนกันแล้วเรื่องอ่ะ อย่าไปคิดว่าอดีตที่ผ่านไปนั้นน่ะนะมันแก้ไขมาได้แล้วแล้วก็จะไปคิดว่าอนาคตมันยังมาถึงก็จะต้องมาเดือดร้อนมันเอาปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ไว้ก่อนเนาะทำดีวันนี้นะถ้าทำดีวันนี้อนาคตก็ดีแล้วก็อดีตก็จะดีไปทำดีในวันนี้เนาะเหมือนกับเฮาตั้นทั้งหลายเนี่ยมารับแจกมารับเอาองค์กฐิน
ต๊ะค้างตึง300ป่ายนะโอ้ยเป็นบุญแท้ๆนะโยมนะบุญอันนี้บ่หนีหายไปไหนติดตามเขาไปตลอดเวลาเนาะตอนนี้ญาติโยมอาตมาภาพก็จะขอวาดลงก่อนเด้อจะได้มอบเวรประเคนไม้ปฏิอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะจะได้ผู้เกี่ยวกับทางศาสนพิธีในวันพรุ่งนี้โดยขอไว้สารนิมนต์ครับขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปขอถวายความเคารพพระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่อยู่บริเวณสถานที่วัดม่อนฤาษีแห่งนี้ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดปากต่างสามัคคีม่อนฤาษีครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากต่างอำเภอบอกว่าจะเป็นอำเภอที่ไกลและใกล้เจริญพรญาติโยมท่านทั้งหลายท่านสาธุชนที่อยู่บริเวณวัดม่อนฤาษีณเวลานี้บอกว่าจะเป็นพระหรือโยมก็คาดหมายว่าจำนวนที่อยู่บริเวณวัดม่อนฤาษีนี่เกิน300รูปท่านนะเนื่องจากว่าครูบาอาจารย์และก็ศรัทธาได้นำต้นกฐินได้นำผ้าไตรได้นำพานแว่นฟ้ามาตกแต่งดาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านเพิ่นก็เมื่อได้ฟังเสียงนี้แล้วญาติโยมอยู่ใกล้ก็สามารถมาได้เนิ่นตอนนี้บรรยากาศเมื่อวันก็ไปทำยังบรรยากาศเมื่อคืนก็ไปทำยังบัดเดี๋ยวนี้ธงกฐินบอกว่าจะเป็นธงจักเข้ธงนางมัจฉาธงเต่าธงจักเข็บโบกสะบัดทั่วบริเวณป่าปริวาสแล้วก็ศาลาหลังใหญ่ศาลาพระเจ้าตันใจนี่ก็เต็มไปด้วยเครื่องกฐินเครื่องกฐินนั่นก็จะมีที่วัดวาต่างๆเพื่อนำมาบาท1 ลูกอย่างที่พระเจ้าหน้าที่เพื่อนได้แจ้งไว้วัดไหนที่เอาบาทมา2 แก่นก็เดี๋ยวเพื่อนจะเอาออกอย่างแก่น1เนอะนำเรียนครูบาอาจารย์แล้วก็เอาอันใดอันหนึ่งถ้าจะเอาบาทก็เอาบาทอย่างเดียวถ้าจะเอาตู้บำรุงก็เอาตู้บำรุงอย่างเดียวบางทีมี2 อย่างในโต๊ะเดียวเนี่ยอันนั้นก็ขอทำความเข้าใจญาติโยมที่รับฟังสถานีวิทยุอยู่ที่บ้านตอนนี้เวลา 18:53 นาทีการถ่ายทอดสถานีคืนนี้ก็เอาจนถึงเวลา4 ทุ่มบนนั้นเนอะ4 ทุ่มตอนแรกว่าจะถ่ายทอดเสียงตึกเวลา2 ทุ่มแต่เนื่องจากว่ารายการปกติเปิ้นถวายเวลาฮื้อก็จะได้ถ่ายทอดในเวลา4 ทุ่มเอารายการสดนี่นะกำเดียวเวลาประมาณ2 ทุ่มป่ายก็จะลงไปสัมภาษณ์ครูบาอาจารย์ศรัทธาที่เปิ้นเอาครัวมาตกแต่งดาเพราะว่าจะได้ฮู้เวลาทุ่มนี่เปิ้นจะถ่ายทอดข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์เวลา
ขออภัยเวลาทุ่มเกิงจะลงไปสัมภาษณ์ถามลูกวัดไหนมาศรัทธาที่ไหนจะนอนก็ว่าจะปิกที่นอนมีนะครับเนบนหอฉันครูบาอาจารย์จะนอนก็ได้นะครับนอนก็มีที่นอนอยู่ศาลาที่โรงครัวโรงฉันชั้นบนนั่นก็สามารถไปนอนได้นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์บางรูปเพิ่นก็เอาเต็นท์มาศาลาหลังเก่าตั้งหน้าวัดปุ่นหน้าพระมหากระจายศาลาหลังพระองค์ใหญ่ตั้งหน้าวัดปุ่นก็นอนได้นะครับครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงญาติโยมจะนอนกินบรรยากาศไปนอนชั้นบนบนได้แต่ก็ต้องเตรียมพัดตวบไว้ผ้าห่มพัดตวบไว้หนาหน่อยเจ้ามามันจะเย็นวัดไหนก็จะนอนก็ตามมัธยาศัยห้องน้ำนี่ก็มีหลายที่นะครับส่วนที่ใกล้ข้างศาลานี่ก็ขอครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมมาใช้ได้ตั้งหลังวิหารหลังพระเจ้าตันใจนี่ก็ใจได้หลายห้องน้ำมีนักอยู่แล้วก็ตีลงครัวลงฉันก็สามารถไปใช้ได้แต่ว่าขอสงวนไฟสำหรับพระสงฆ์ตีลงฉันปนส่วนศรัทธาเขาก็ตั้งหลังศาลาพระเจ้าตันใจนี่เนอะครูบาอาจารย์พระเจ้าหน้าที่มีอย่างจะประชาสัมพันธ์ก็สามารถแจ้งข่าวมาได้ญาติโยมมาเกียมแล้วต้องท้องจอกอยากกินข้าวก็มีโรงทานบริการเนอะปุ่นตั้งหน้าวัดปุ่นไก่ทอดก็มีขนมจีนก็มีโรตีก็หลายโรตีรสชาติอร่อยมากเข้าแถวยาวเป็นกิโลที่เข้าแถวยาวกิโลเพราะว่าคนทำมีน้อยพาจะไปฝึกหัดแล้วก็จะช่วยทำแถมเป็นโรงทานโรตีของครูบาอาจารย์เพื่อนมาทำบริการเหมือนกันก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับจากประชาสัมพันธ์อย่างก็แจ้งได้คำคนนี้ก็ทำบุญตามมัธยาศัยญาติโยมได้มาบางท่านก็ว่างเว้นจากภารกิจการงานบางท่านบางคนเลิกการเลิกงานมาแล้วกึศใจได้มาใส่บาตร386 วัดนะก็ขอเจริญพรญาติโยมอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็อนุโมทนาบุญท่านไหนจะมาเจ้าวันพวกก็ตี 3 ตี 4ก็มาได้แล้วเด้อมาทำบุญด้วยกันตี 3 ตี 4 ตี 5เพราะเวลา9 โมงตรงนี่เราก็จะได้เริ่มพิธีแต่กี้นี่ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านได้โทรศัพท์ไปที่พระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วันพรุ่งนี้เวลา8 โมงครึ่งหลวงพ่อก็จะเดินทางมาถึงที่วัดม่อนฤาษีแล้ววันพุธเวลา8 โมงครึ่งฉะนั้น9 โมงเราก็จะได้เริ่มพิธีกว่าที่จะมีการจุดเตียนจุดอย่างท่านนายกเพื่อนจะอู้แถมเนาะหลวงพ่อจะกล่าวสมโภชนีคาถาแถมฉะนั้นญาติโยมมาค่ำนี้ได้ก็ขอเจริญพรเนออยู่ใกล้อยู่หิมญาติโยมตั้งจอมตองตั้งป่าซางเวียงหนองล่องดอยลอสามารถจะมาได้ที่จอดรถก็กว้างขวางนะฉะนั้นเวลาญาติโยมเขามานี่ก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายจราจรเพื่อนจะบอกคือจะจอดตัดใดจะอยู่ที่ไหนเพื่อนจะบอกคะแนนจอดเป็นที่เป็นตางสะดวกบ่ขวางตางเปิ้นบางทีบางครั้งเขาไปจอดขวางตางใกล้จะเริ่มพิธีก็ต้องมาประกาศย้ายรถทะเบียนนั่นทะเบียนนี้ก็ทำให้เสียบรรยากาศ
พระกำลังจะสวดเปิ้นกำลังจะปั่นปอนขออนุญาตประกาศรถยนต์หมายเลขทะเบียนนั้นหมายเลขทะเบียนนี้จากนั้นเฮาเรียบร้อยกันเสียก่อนเฮาฟังเฮากับบ่เท้ารถขึ้นมาทางบนเพื่อเฮาจอดข้างทางปุ้นปากทางบุ้นมากองแล้วกับแบกครัวออกไว้ตังยังบังยังขึ้นรถไปเลยสบายเอาจอดตีข้างถนนก็สบายดีแต่อดเตียวไก่หน่อยตั้งหลังนี่ก็จอดได้เนอตีชาปนสถานประจาตีจอดรถทางข้างกำแพงวัดเปิ้นก็เอารถไปเกรดไปไถกว้างขวางดีเจ้าหน้าที่เปิ้นเอาปูนขาวไปโรยไว้เป็นช่องเป็นช่องแล้วก็ตีป่าต้นไม้ตีตั้งหลังวัดอันนั้นก็สามารถป่าไทรสามารถเอาเข้าแทรกไปจอดตามช่องว่างนั่นได้เป็นช่องเป็นช่องไปมีห่มเงาตลอดวันค่ำตีป่าไทรหลังวัดนี่โอ้ถึงเรื่องการจราจรวันพรุ่งนี้พิธีก็จะเสร็จสิ้นเวลาก่อนเพลญาติโยมท่านทั้งหลายถวายพระทหารเพลแล้ววัดใดที่บ่ฟังก็สามารถเอาตั้งไว้ก่อนญาติโยมก็จอมแถมกันบางเตื้อบางทีโอ้พิธีเริ่มแล้วก็เฮาจอมบัดตันเสร็จเรียบร้อยช่วงที่พระเปิ้นไปฉันเพลเฮาก็เอามาจอมกันแถมนะเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการเรื่องขยะก็ดีวันพรุ่งนี้นี่ก็ขอเมตตายังบ่ต้องเผาเนอะถ้าเฮาเผาวันพรุ่งนี้มันเสียบรรยากาศถ้าเผาเมื่อคืนในก็เผาได้ก็เผาเมื่อเสี่ยงถ้ามันเป็นควันอยู่วันพรุ่งก็ขอเมตตากรรมได้กำจัดบ่ให้มันมีกลิ่นเนาะมันจะเสียบรรยากาศบ่ได้แต่ถ้าเผาคืนนี้แล้วก็เป็นหยังนะเผาไปเดี๋ยววันพรุ่งเผานี่ผู้ว่าเดือดร้อนเนอะเพราะเพิ่นประกาศห้ามเผาแล้วนะ ถ้าเผาวันพรุ่งนี้เพิ่นจะปรับหัวนะผู้ว่ามาวันพรุ่งนะก็ขอครูบาอาจารย์นะครับได้มาถึงบริเวณวัดม่อนฤาษีแล้วก็ตกแต่งดากันนะครับตกแต่งดาศรัทธาก็จอมเรียนกันสนั่นปันปื้นไปเดี๋ยวนี้แต่ละคนแต่ละท่านเข้าแถวตามป้ายบอกเด้อเจ้าหม้อเข้ามากับป้ายมีตีหลังมหากระจายเริ่มต้นที่หอละกังนี่เด้อนี่เขาเริ่มต้นตอนนี้แล้วก็ไปแบบงูเขาเคยพอเกมงูอย่างนั้นเตียวไปอย่างนั้นนะเตียวกันไปอย่างนั้นเป็นบุญเป็นกุศลตั้งจิตอธิษฐานเป็นตินาอนุโมทนาการถ่ายทอดคืนนี้ก็อยู่ถึงเวลา4 ทุ่มหรือว่า10 โมงเมื่อคืน22 นาฬิกาญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ทำบุญกันไปประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆญาติโยมได้รับฟังบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นการได้ตัดเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์สักกรรมเวลาทุ่มกึ่งก็จะได้ไปสัมภาษณ์วัดวาลูกติ่นไหนมาวัดใดตั้งใดสลับสับเปลี่ยนกันกับตุลุงยองพ่องท่านอาจารย์เชื้อพ่องท่านสมชาติพ่องเลยนะก็คืนนี้ก็จะอยู่ช่วยกันประคับประคองแล้วก็วันผู้มาเจ้าก็จะอยู่ด้วยกันแถมจนถึงเวลาประมาณ8 โมงถึง8 โมงแล้วก็บางรูปบางตนเพิ่นก็จะไปการไปงานไปที่พุทธศรีคิรีพ่องไปการไปงานใกล้เคียงนี้พ่องเนื่องจากว่างานกฐินวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะก็ขออนุโมทนากับวัดวาต่างๆที่ได้มาร่วมกันในวันนี้บุญกุศลที่ครูบาอาจารย์ได้มาวันพรุ่งถ้าเอาคำนวณแล้วก็วัดหนึ่งก็5 ตนเนี่ย100 วัดก็เท่าใดละ500 ตน
วันพวกนี้ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์วัดละ5 ตน300 วัดปันป่ายตุเจ้าปันป่ายเนอะญาติโยมเนอะวันพวกนะโอ้ตุเจ้าปันป่ายกันไม่ใช่บ่ให้บดีเฮานิมนต์ตุเจ้าบอก9 ตน10 ตนนี่ยังลำบากนะนี่ตุเจ้าปันป่ายดูภายไข่หันตุเจ้าปันป่ายกับมาเนอะวันพวกนะครูบาอาจารย์พระสงฆ์จำนวนปันกว่ารูปเนี่ยก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันการทำบุญทอดกฐินของวัดมณฑลศรีนี่ที่จริงของวัดเปิ้นนี่ก็แล้วไปแล้วนะ386 คูณ 5 1,900ก่อนเนาะ1,930 รูปดูเอา386 วัดวัดละ5 รูปเนี่ยตู้เจ้าเกือบ2,000นะปัดเอานิมนต์บอก30นี่ยังปดเอาอย่างมาเลี้ยงกันนี่เนี่ยไผ่หิวเนอโรตีมีมาแล้วคนที่ได้ไปเพื่อก็กินอิ่มแล้วเพื่อนแบบมาต่อละนะไผ่จะกินโรตีมันนี่สั่งตรงมาจากบังกลาเทศเบตงสั่งมาจากปักใต้เลยนะโรตีเจริญพรเลยญาติโยมที่มากินเข้ากินน้ำเฮืออิ่มบางท่านก็จะมานอนเนาะก็เดี๋ยวรอสถานีเพื่อนตัดสัญญาณเวลาทุ่มกึ่งก็จะได้ไปสัมภาษณ์วัดวาต่างๆตอนนี้ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเปิ้นก็จะออนไลน์ในเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปในรายการของท่านสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตตอนนี้ญาติโยมท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังดังบ้านก็กำลังฟังบรรยากาศในงานทำบุญมหากฐิน386 วัดณวัดม่อนฤาษีซึ่งตอนนี้ก็ได้ส่งเสียงไปถึงญาติโยมที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ญาติโยมจะได้อนุโมทนาบุญด้วยกันพิธีจะเริ่มวันพุธก่อนนะแต่คืนนี้นี่มีการกะเกียมกันวัดวาต่างๆครูบาอาจารย์เปิ้นเอาครัวเครื่องกฐินเป็นตุงเป็นบาทเป็นผ้าไตรพานแว่นฟ้าเปิ้นเอามากันวัดวาบัดเดี๋ยวนี้โอ้พอที่ป่าปริวาสนี่เต็มนะมืดทึกนะญาติโยมพอแล้วโอ้ไผ่มีกล้องถ่ายเข้าใจว่ายังวัดต่างๆเนี่ย300 กว่าวัดนี่แต่ละรูปแต่ละวัดเปิ้นก็จะถ่ายรูปญาติโยมเขาก็ถ่ายรูปไปแล้วก็ช่วยกันส่งต่อเป็นหน้าบุญเนอะ1 วัดส่งไป20 คนนี่นะปัดเต้าเฮาลองคูณบอก1 วัดเนี่ยญาติโยมลองส่งไป20 คนพอเนี่ย386 คูณ20นี่จะได้7,000 กว่าคนที่หันงานวันนี้กับวันพุธแต่เชื่อมั่นว่าคนที่อนุโมทนาเนี่ยเป็นหมื่นเหมือนกันอย่างกับคนนั้นมาเพิ่นมาทำบุญเพิ่นก็ถ่ายรูปไปเพิ่นมาจอมเหรียญจอมสตางค์ถ่ายรูปไปแชร์ไปส่งไปคนนั้นหันใส่โอ้อนุโมทนาเปิ้นก็ได้บุญแล้วนี่เฮาทั้งหลายเอาเหตุตัวนี้ให้คนอื่นได้บุญกับเฮาถ่ายรูปถ่ายยังส่งให้กันไปเป็นน้ำบุญเป็นกุศลเนาะโอกาสยากญาติโยมทั้งหลายกฐินวันเดียว300 กว่าวัดปีหนึ่งมี365 วันถ้าเอาไปตาลวัดละ1 วันปีหนึ่งกันจะค่อยนะแต่นี่386 ปะโตปีปลายกันนะสำหรับวัดวาต่างๆนะครับได้รับการแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ดีคณะกรรมการก็ดีกับวัดวาต่างๆที่มาร่วมกันนี่ก็ขอความร่วมมือกันแล้วกันนะขอความเมตตาจะร่วมบุญนะครับ
เพราะว่าเรามาใจสถานที่วัดม่อนฤาษีอู้ง่ายๆก็คือแทบบ่ได้ลงทุนอย่างนั้นท่านพระครูเพิ่นแปลงไว้คือโต๊ะกาอย่างกาสถานที่กานี่นะอันนั้นก็ชำระนิสงฆ์นะครับเนาะก็ตามที่ได้กำหนดกันไว้วันพุธก็ลองฟังการประชาสัมพันธ์แห่งกรรมนะครับสำหรับวัดวาต่างๆนะครับอันนี้อยู่ที่น้ำใจของหมู่เฮาเนาะเฮาก็มากับเปิ้นกุปีบางวัดนี่โอ้ปีแล้วก็ได้มาเนี่ยปีนี้เขาก็มาแถมบางวัดเปิ้นอยู่ไกลอมก้อยแม่แจ่มกัลยาณิวัฒนาเปิ้นมาไก่เมืองฝางแม่อายชัยประการเปิ้นมาไก่นะครับเปิ้นก็ได้ปัจจัยเหล่านี้ไปเติมวัดเปิ้นก็จะตอดบางวัดนี่เปิ้นตอดวันพุธวัดอยู่ใกล้นี่เปิ้นรับมาไง3 โมงไปตอดได้บุญแถมต่อบางวัดก็ไปสมทบตอดวันลอยกระทงคือวันที่27อันนี้ถือว่าเป็นการไปสมทบนะครับเป็นการเอานำไปสมทบกฐินของวัดเฮาที่มีอยู่นะครับครูบาอาจารย์ได้รับทราบตามนี้นะครับเนาะก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานวันพุธจะมาแถมนักโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานข้าวผัดโรงทานหลาดหน้าโรตีก็มาเมื่อคืนนี้ไก่ทอดก็มีหน้าวัดปุ่นเนาะก็ได้ไปกินข้าวกินน้ำกันมาก็เพื่อได้อิ่มต้องอิ่มใจอิ่มต้องอันนี้มาแล้วเนาะมาแล้วนี่อันนี้กองแขกไตแม่แจ่มนี่เนี่ยใดเอาไว้หั่นเนอะใบนิมนต์เอาไว้หั่นอ่านแล้วเอาไว้หั่นเพราะวันพุธนี้นะวันพุธนี้เนี่ยหลังจากที่เปิ้นเอาปัจจัยไปสมทบแล้วเขาจะต้องเอาใบนิมนต์นั้นคืนให้เจ้าหน้าที่เอาแลกกันนะจะไปเอาเหี้ยเอาหายเนอะใบนิมนต์นะวัดใดหายบ่ได้20,000ห้ามเอามาให้ผมบ่ต้องเอาไปให้ไผใบนิมนต์เอาไว้ตีตัวเก่าวันพุธเพิ่นเอาปัจจัยเพิ่มสมทบ20,000เขาก็เอาใบนิมนต์ยื่นให้เพิ่นเนอะส่วนจะมาต้องสงสัยหรือว่าบ่ต้องวิตกกังวลเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ไปเช็ควันพุธเวลา8 โมงครึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ไปเช็คตามโต๊ะเมื่อคืนนี้ไม่ต้องกังวลจะมาหรือมาแล้วก็เป็นอย่างมาแล้วก็จัดการเอาครัวอย่างไปตั้งไว้หันก่อนคำเดียวจะเปลี่ยนตู้ลุงยองเวลาไปจนถึง20 ทุ่มก็จะเข้าสู่รายการเดี๋ยวผมจะลงไปสัมภาษณ์เด้อต้องอู้กูโตนะตู้หลวงบามากับเฮือตู้น้อยอู้เพราะว่าออกวิทยุศรัทธาเปิ่นฟังดังบ้านโอ้ตู้เจ้าวัดเฮาเอาครัวไปตั้งปุ่นแล้วเข้าใจสู่เขาเข้าใจตู้เจ้าวัดเฮามาแล้วเนี่ยวัดใดบามาเตื้อผมก็จะอ่านชื่อที่โต๊ะฮันเด้อสตางค์กองอกโยกถ้าบ่มีจะเอาเปาะกันบ่นะวัดใดมาเตื้อเดี๋ยวผมจะอ่านชื่อตามนั้นเข้าใจมาเนอะครับเนอะเข้าใจมาแต่ละวัดเป็นการอู้ปลุกใจศรัทธาตัวเนาะปลุกใจครูบาอาจารย์ตัวตอนนี้ตุลุงยองพร้อมแล้วก็เปลี่ยนกันคนละเกิงกับท่านมหาสมชาติเดี๋ยว20 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้โอจาลงไปสัมภาษณ์วัดวาต่างๆต่อไปนิมนต์ก่อนครับขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปักตังเจริญได้มายินมาอู้ถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์แล้วก็ต่างพี่น้องศรัทธาญาติโยมตัวเนาะต่างบ้านต่างจองพี่น้องศรัทธาที่มาแล้วก็ดีเนอยิ่งค่ำยิ่งมืดก็ยิ่งอุ่นหนาฝาข้างบริผู้คนตลอดถึงครูบาอาจารย์ก็ได้ปลดตัวน้อมนำเอาอัฐบริวารกฐินมาเป็นบรรลุมปุ่มปุ๋ยมากันเด้อศรัทธาเด้อมาการตึงค่ำตึงคืนนะบ้านไก่60ทางไกลนะ
เดินทางมาฮอดถึงบัดนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องจากลำปางอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตแล้วก็แม่น้อยอินยาศรีไอ้เบิ้มเขานี่มาถึงพอดี แล้วก็ยินดีต้อนรับแม่จันเรือนใสเวียงตาการแม่เดือนเพ็ญเทียมวางแล้วก็แม่กันดาศรีเนตรนี่เพิ่นก็จะไปพุทธศรีคีรีโดยวันผู้ก่อนนั้นก็หลายท่านหลายคนที่มาแล้วก็จอมไปเลยนะโยมเด้อใครอยากกินข้าวกองทัพเดินด้วยท้องก็โรตีจากปากใต้โอ้ลำไม่ว่าเพราะว่านะรอคิวเดี๋ยวนี้คิวห่างแล้วนึ มีอาหารเมนูหลากหลายนะไปทางหน้าเพื่อก็มีไก่ทอดพรุ่งนี้จะมีอาหารเจโดยเข้ามาเลยโยมนะเข้ามาเลยใส่บาตรไปเลยมาวัดเดียวได้300 ป่ายโตมาจำที่อาจารย์ท่านพระครูบอกว่าคนจะมาเป็นเลื่อนหมื่นนะแต่พูดติดตามโดยก้าพระสงฆ์องค์เจ้านี้ปันป่ายแล้วก้าแต่เพิ่นมากันนี่ศรัทธาญาติโยมนั่นแหละถ้าใส่คันสินคันสมาได้นะโยมเนอะพุทโธอรหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังได้ใส่คันสินคันสมากันเนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายแกมบืดเนี่ยถ้ารอ1 ทุ่มปลายเป็นต้นไปนี่อาจารย์พระครูก็จะไปสัมภาษณ์ด้วยเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาหัววัดต่างๆเนาะเตรียมกันมาเด้ออยู่วัดใดวัดใดนะจะไปสมทบทุนในการสร้างอันยังไงนะเนาะแล้วก็เพิ่นว่ากฐินสมทบางทีเนี่ยเพิ่นจะตั้งองค์กฐินไว้ที่วัดพุ่นแถมที่นึงละเอาที่นี่ไปสมทบเนี่ยก็ได้นักมาแถมน้อยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันจะปักต้นคารวมเป็นก้านน้ำกับไฟทางวัดม่อนฤาษีก็ย่อมได้นะเดินตามมาแล้วตอนนี้นะอาจารย์เพิ่นจะไปนอนพุ่นอยู่อาจารย์ท่านมหาสมชาติเพิ่นจะไปนอนพุทธศรีคีรีโดยแล้วก่อนนิมนต์ท่านอาจารย์ได้เอิญไปก่อนนะนิมนต์ครับกราบไหว้สาครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพอออกคลื่นสีขาวท่านอาจารย์พระครูสมุชัยวัฒนาคเสนโนตุลุงนันตุลุงยองปีอ้ายติเคารพนับถือเนาะนับถือเป็นครูบาอาจารย์เปิ้นว่าบ่หันหน้าอ้ายบ่หันหน้าน้องแล้วมันง่อมหากัน เมื่อเดี๋ยวอ้ายก็น้องจะละกันละเดี๋ยวตุลุงจะอยู่ตั้งลุ่มอาตมาจะขึ้นไปพุทธศรีคีรีก็ขอบคุณเนอะตุลุงเมตตามอบเก่ากับผมเนาะน้องนุ่งสุงซองได้มีโอกาสพบปะศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์วัดต่างๆที่มาฮับกฐินตกค้างวันนี้หลายรูปหลายองค์มาถึงเรียบร้อยและตังของตัวเก่าเรียบร้อยไปเซาะหอมเพื่อนเรา แหลกจะตังไปหอมเนาะ300ปลายเนาะ300ปลาย300เกือบจะ400ญาติโยมทั้งหลายทีแรกเพื่อนตั้งเก้าไว้ว่าประมาณ300เนาะ300กล่องแต่ณปัจจุบันนี้ทราบว่ามีวัดต่างๆแจ้งความประสงค์ว่าปีนี้บ่มีกฐินนี่นะเพิ่นก็ได้เอาตังเจ้าภาพเนาะตังเจ้าภาพคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรซึ่งเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าศรัทธาเก่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าโอ้อันบักคัดจื่อวัดใดออกว่าท่านอาจารย์เพิ่มไปให้เพิ่นเตอะนี่นะก็ได้เพิ่มมาตามจำนวนวัดต่างๆที่ขอมาโอ้ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นศาสนุปถัมภ์เป็นผู้ที่อุดหนุนเนาะอุปถัมภ์วัดวาอารามต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เปิ้นก็เลือกพอว่าโอ้ถ้าวัดใดบ่มีกฐินเปิ้นก็จะนำกฐินมาช่วยวัดใดที่เป็นมีกฐินแล้วก็เพื่อเปิ้นดูแลตัวเองกันไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธของเฮาต้องบ่ทิ้งกันบ่ละไว้ไผไว้ตั้งหลังโอ้วัดเฮาพัฒนาไปมีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนบริมวลแต่วัดวาอารามอื่นๆโอ้เสนาสนะ
กุฏิสงฆ์ปอหลังคาเก่าหัวห้องน้ำก็มีบ่ปอมันก็เหมือนกับว่าทอดทิ้งกัน แต่บัดเดี๋ยวนี้ในเจียงใหม่ของเฮาเนาะโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคเหนือของเฮาวัดวาอารามต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีกฐินถ้าบ่มีเหลือแห้งเจ้าบ้านเพิ่นก็ป้ากันถินทำกฐินสามัคคีถ้าบ่มีเหลือแก่เจ้าบ้านบ่ทำตั้งส่วนบริหารต่างๆบ่เลี้ยงเอียงคำต่างๆเพิ่นก็มีกฐินตกค้างหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเปิ้นฮ้องว่ากฐินโจรอินาสถาป่นเอาบุญจะเป็นกฐินที่รอจังหวะปุณะตอนท้ายๆก่อนจะออกวาสาตึงบ่มีเจ้าภาพมาปวารณาจองกฐินเปิ้นก็จะไปเสาะเอาไปเสาะพอวัดใดที่บ่ได้ปักตุงไว้ปักทุงกฐินไว้เปิ้นก็เข้าไปสอบถามแล้วก็เอากฐินไปตานลักษณะเดียวกันนะศรัทธาอย่างของคนพิชัยโลกเลิศพงศ์อดิศรนี้เปิ้นได้มอบหมายให้ครูบาอาจารย์องค์สังฆะในเขตปกครองของจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปสำรวจว่าวัดใดติดตึงบ่มีกฐินมีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจำพรรษาอยู่ครบถ้วนไตรมาสแต่บ่มีกฐินเปิ้นก็ได้ชื่อมาก็เลยเป็นเอามาเป็นกฐินโต๊ะค้างวันนี้ศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายเปิ้นบอกว่าปีหนึ่งถ้าได้กระทำกฐิน9 กองถือว่านักแล้วมาเดี๋ยวนี้หมู่เฮาทั้งหลายนะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี300 กว่ากอง300 กว่ากองนี่มันไปหน่อยๆในบัดใดเนาะปีหนึ่ง9 กองกับเปาะแต่ของเฮานี่300 กว่าเกือบจะ400เป็นจตานาบุญอย่างยิ่งที่วัดม่อนฤาษีท่านอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อใหญ่อาจารย์ใหญ่อันเป็นที่เคารพนับถือของครูบาอาจารย์เครือข่ายคลื่นสีขาวเป็นผู้ที่คล่ำวอดอยู่ในการงานปริวาสงานสอนวิปัสสนากรรมฐานมาเมื่อนานศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อมีปณิธานว่าสร้างวัดไว้เพื่อจะให้คนทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์ให้นักที่สุดมีจัดปริวาสครั้งหนึ่งพระสงฆ์มาเข้าปริวาสเป็นปันตนปันรูปปันองค์ในแต่ละปีทุกปีศรัทธาญาติโยมปีที่2-3 ปีที่ผ่านมาจำนวนอาจจะลดไปเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแต่ในปีที่ผ่านมาก็เริ่มขยับมีพระสงฆ์มาเข้าปริวาสนักขึ้นศรัทธาปีที่ผ่านมาก็หลายเหมือนกันเกือบ500-600 รูปปีนี้ก็คาดหมายว่าน่าจะประมาณนี้นะประมาณ500-600 รูปที่จะมาเข้าปริวาสเข้ากรรมที่วัดม่อนฤาษีของเฮาที่นี่ศรัทธาปณิธานของหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธเป็นปณิธานของโพธิสัตว์สร้างวัดวาอารามขึ้นมาได้มาพัฒนาวัดวาอารามแห่งนี้ได้ปลูกต้นไม้ตั้งใจว่าจะเอาจัดเป็นที่คือพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาปฏิบัติคัดเก่าพระวินัยคัดเก่าวินัยคัดเก่าตัวตนนะมาทำให้วินัยของตัวเก่าสมบูรณ์ก็ได้จัดสถานที่ไว้ร้อนศรัทธาปลูกต้นไม้ตั้งแต่ต้นเต้าคืบเต้าศอกปัจจุบันนี้มีร่มมีเงาทำให้เวลาจัดการจัดงานปริวาสเดี๋ยวมันงดงามศรัทธาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาสวดมนต์ปื้นต้นไม้นะศรัทธาขาสีเหลืองนะศรัทธาก็นั่งอยู่ในศาลานี่ประกอบพิธีตั้งในศาลาไปหันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสวดมนต์นั่งสมาธิสมนานันจะทัศนังการได้หันสมณะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าผู้สงบปฏิบัติอย่างอันก็มีความสุขใจหลวงพ่อซ้ำสุขใจกว่าเฮาศรัทธาญาติโยมช่วงที่เข้าปริวาสก็ดีช่วงที่มีกฐิน300 กองแบบนี้กฐินตกค้างแบบนี้300-400 กองเนี่ยหลวงพ่อพอได้รับได้นอนนะศรัทธาเดินตรวจตาท้องที่พื้นที่ในวัดอย่างขาดตกบกพร่องน้ำบัดไหลไฟบัดมาตลอดถึงโต๊ะเก้าอี้บ่ปออย่างใดเนี่ยไหลพอมดอาหารลงทานมาแล้วยังบัดเดียวนี้มีอย่างพ่องตอนนี้มีโรตีเนาะมีอย่างพ่องที่เป็น
ความบ่พร้อมหลวงพ่อไปตรวจสอบหมดถามว่าเหนื่อยก็หลวงพ่อบอกว่าบอกบ่ถูกนะร่างกายมันทำงานของมันไปใจนี่มันบ่มีคำว่าเหนื่อยมาหาเดินไปไหนเดินวันค่ำช่วงที่มีงานบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนแต่หน้าตาอิ่มอิ่มบุญท่านอาจารย์เคยอู้กำเนิ่มอาตมาภาพจำไว้บุญนี่มันเป็นของดีบุญมันเป็นของที่นึกแล้วก็มีความสุขใจมันจุ่มอึกมึกอินาสถาก็คงจะอย่างที่หลวงพ่อเปิ้นว่าแต่เพราะว่าหน้าของหลวงพ่อท่านอาจารย์ก็ตึงจุ่มอึกบึกศรัทธาญาติโยมศาลาหลังนี้กว้างขวางใหญ่เพียงใดศรัทธาอยู่คนเดียวนี่วังเวงวงเวงวิเวกวิเวโวแต่บัดเดียวนี้หลวงพ่อลูกโอ้สถานที่ศาลาแห่งนี้เต็มไปด้วยผ้ากฐินชุดบริวารกฐินต่างๆเตรียมตั้งไว้ของวัดวาอารามต่างๆเต็มพื้นที่เต็มบริเวณศรัทธาญาติโยมก็ได้ยินเสียงบัดเดียวนี้อยู่บนเวทีได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก่งศรัทธาหยอดเหรียญหยอดสตังค์วันนี้ที่วัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมีกฐินอาตมาบ่ได้มาช่วยอาจารย์ตั้งแต่ตอนเจ้ามาถึงตะกี้นี่ศรัทธาญาติโยมศรัทธาญาติโยมตังลำปางก็ได้ฝากปัจจัยมาหอมบุญหลายท่านหลายคนบัดเดียวนี้บ่ได้อ่านและเนื้อศรัทธาเอาปัจจัยไปหยอดใจเอาไปแลกเหรียญแล้วก็เอามาหยอดใส่บาตรให้ศรัทธาเปิ่นจ่วยหยอดเพราะว่ามันมี300 ป่ายก็นะเตียวแวดนี่นะศรัทธาหยอดไปศรัทธาญาติโยมฝากมาเนาะเปิ่นก็ปรารถนาว่าอยากจะหอมถึง300 วัดนะอาจารย์บัดเดียว300 ป่ายศรัทธาญาติโยมบัดถึงป่ายก็จังมันเนาะเอา300ไว้ก่อนนะ300ฝากมา300 บาทก็จะหยอดให้300 วัดเนอะ300 บาทก็ครบ300พอดีเนาะ300 วัดเปิ่นฝากมาบอกว่ามันมีเกือบจะ400เปิ่นฝากมาหลายท่านด้วยกันพี่น้องตังลำปางขออนุโมทนาบุญขอบคุณนักเนอะโยมแม่สมคิดราชบุรุษร้านตองราชนาลำปางนี่ก็ฝากมาเป็นประจำท่านอาจารย์อีแม่โอนไปให้แล้วเนอะปอก่ออีนะปอโยมแม่เนอะแหลกเป็นตังเหรียญเอาหยอดถึงไหนถึงหั่นได้บุญถึงหั่นนี่ก็หยอดไหลหยอดฮือละเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกท่านทุกคนที่หอมมาเนอะบ่สามารถจะประกาศให้ได้รับทราบทุกขั้นทุกคนเพราะมันนักศรัทธามามัวประกาศนี่ก็บ่ได้อู้ตังในเนี่ยเดี๋ยวตังไหนก็จะแซวมาอีแม่ก็หอมตะกี้ยังประกาศชื่ออีมันเอาอันนี้อย่างนี้สองบุญมานี่ขยุกแห่งกะเอาแม่ยังกับน้ำกับไฟเนาะแม่รัตดาภูเวียงจันทร์เอาอยู่เวียงจันทร์พุ่นนะภูเวียงจันทร์บ้านเราใหญ่แม่ลายหยังโอ้ลายยาวเหนือค่าน้ำกับไฟ100 บาทอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะโอ้เตียวมานี่เปิ่นบริจาคค่าน้ำกับไฟฮือแห่มะอนุโมทนาบุญเนอะศรัทธาญาติโยมต่อติมาถึงแล้วเนาะหลายรูปหลายองค์ครูบาอาจารย์วันนี้นอนเฝ้าของไผ่ของมันเนอะต้นสตังของไผ่ของมันนะบาดไผ่บาดมันศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นใส่บาตรแล้วก็นับพอจิมเนอะถ้าเหรียญมันมีนักนี่เอามาแลกมาปั่นกันแลกจิมเอาเฮือที่กองอำนวยการเปิ้นแลกจิมเพราะว่าเหรียญถ้าเปิ้นบ่มีตังบ่มีเหรียญเฮือเปิ้นนะเปิ้นก็ยอดได้บ่ครบนะบางเตือกก็สาวกุมกะหั่นเหียบ่ถึงเฮาสักกรรมเอกเอาปั่นกันเอาเนอะเฮือเปิ้นแลกจิมเฮือเปิ้นแลกจิมปันบุญกันศรัทธาญาติโยมช่วยกันเป็นภาระธุรกรรมตุลุงตุเอาตลอดถึงมรรคนายกพ่ออาจารย์พ่อน้อยพ่อนานติดตามครูบาอาจารย์มานั้นช่วยกันจัดสตังนับเป็นเหรียญเนอะถ้ามันกุม100ก็เอาไปฝากที่กองอำนวยการเฮือเปิ้นได้ประกาศเฮือว่าไผจะแลกสตังมานี่เนอะอีนะเปิ้นจะได้ช่วยกันเนาะวันพรุ่งนี้คนจะมาหยอดเยอะบางคนก็บ่มีตังเหรียญซะทะเปิ้นจะขออาศัยแลกเนี่ยเขาก็เอาตังใบไปปักตนของเขาหั่นเนาะเอาเหรียญฮือเปิ้นมาแลกหมุนเวียนกันไปมันจะได้ทั่วถึง
อาการทำบุญศรัทธาญาติโยมเพิ่นบอกว่าบุญกฐินทานเนี่ยเป็นทานตามกาลเวลานี่หาทำได้ยาก แต่หมู่เฮาทั้งหลายนี่โชคดีเหลือหลายที่ได้มีโอกาสมาทานกฐินถึง300กล่องด้วยกันเป็นเจ้าภาพกฐิน300กล่องด้วยกันอย่าไปประมาทอย่าไปดูถูกบุญบาทเดียวของเฮานั้นนะศรัทธาไปนับที่วัดครูบาอาจารย์เปิ้นได้100,000 บาทเนี่ยก็1 บาทของเฮาก็รวมเป็น100,000 บาทเปิ้นเหมือนกันเท่ากับว่าเฮาทั้งหลายเป็นเจ้าภาพด้วยกันเป็นเจ้าภาพเหมือนกันคู่คนนะเนาะศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านก็เหมือนกันเนอะอันติโทรมานี่มตาเตือนเนอะถ้าจะฝากหอมนี่มีสตังนะวันนี้ฝ่ายยังใดโทรมาจากโทกหัวจ้างแม่สมศรีกาคำอันนี้ก็ฮับเหียแต่ว่าต่อไปบ่ฮับแล้วเนอะแม่สมศรีว่ายังใดแม่สมศรีถ้าฝากนี่มตาเนอะมีตังนะสาธุแม่เอาถ้าจะฝากนะบอกมีตังปิดโทรศัพท์ไปแล้วว่าอย่างใดท่านหาหมายเลขกะบัดเดียวซ้อหาล่ะซับสนกะโอ้ซับสนนี่หมุนหัวหมุนเว้นเนาะโอ้ติดกันกะเอาท่านอาจารย์เชื้อ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวอีปออยู่นี่ก่อนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องงานทะเบียนเนาะที่เปิ่นจัดไว้เป็นโต๊ะนั้นโต๊ะนี้เนาะของเฮานี่มันโดนเขายึดล็อกไปแล้ววัดหยัง380แต่คนอื่นอยู่ไปแล้ว380นั่นนะเอาหลักฐานมายืนยันกันเนาะ380เนอะไผ่จะตัดสินตรงนี้ได้พ่องท่านอาจารย์เชื้อก็ว่าไผ่เจ้าหน้าที่ปีนานเหลิมกะเจ้าหน้าที่ที่จัดคิวเนอะ380กะอีป้อว่า380ตอนนี้มีปัญหาขัดข้องผมมาถึงเปิ่นเป็นเจ้าเปิ่นมีเจ้าของไปเห็นแล้ว ปีน้อยมาลูนช่วยพอเจมเนอคณะกรรมการที่ได้ยินเสียงตรงนี้ช่วยดูให้เปิ่นจิมเปิ่นจะได้จัดเข้าของเปิ่นใส่จะให้เปิ่นไปอยู่ตั้งใดเปิ่นได้380มา380คนจองไปเสียแล้วช่วยกันไปเนี้ยมาก่อนมันได้เปรียบตรงนี้นะศรัทธามาก่อนได้เปรียบตรงที่ว่าถ้ามีปัญหาเขาแก้ไขได้เนาะน้องเดชามาเอาสตังค์ที่ตุปีไปหยอดสักคำละเดชานี่วันติมาแล้วกะมาเอาตังค์ไปหยอดกันญาติโยมที่จะเป็นฝ่ายธุรการเนอะอาจารย์เชะเฮ้คำตอบเปิ้นคำละอาจารย์ใหญ่อาจารย์เชะนี่คนนี้เปิ้นซ่อหา380เขาเอาของเปิ้นไปไอ้วะเนี่ยนี่เปล่าโทรศัพท์อยู่นี่ท่านอาจารย์เชะท่านอาจารย์ใหญ่คนนี้นะเอาแก้ไขปัญหากันไปช่วยกันไปเนาะ380ของเปิ้นนั่นไปหาอาจารย์พุ่นน่ะกวักเย็บไปกวักเย็บแล้วเดชาเอาสตังค์ไปจอมเฮือกำอีแม่ไปช่วยกันจอมเอาแหลกปัน5ไปนะกะเดี๋ยวก็ประกาศนี่ขอเหรียญมาแลกนี่เหรียญอยู่ไหนพ่องเอายามมาให้ทุกพี่มาเอาเนอะศรัทธาญาติโยมยกซองยาวมาที่มีปัน5เอามาเดี๋ยวจะให้เปิดไปหยอดสตางค์ให้เนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปเอาไปเอาไป2,000เลยไปแหลก2,000เลยเอาไปโอเคเก็บที่เดิมศรัทธาญาติโยมนะไปใส่เหรียญไว้เอาไปแลกเป็นใบก็ได้เจริญปอนนะญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เนอะใครมีปัญหาก็มาจะแก้ไขเรื่องอย่างก็มาบอกเนอะไปหาเลขที่แล้วมันบัจใจของเฮาสักกามอีนะ
อ่ะก็ญาติโยมที่มาแล้วเนาะใครมีเหรียญเนอะไปแลกเหรียญไปแลกเหรียญตอนนี้เพิ่นจะขอแลกเหรียญ2,000 บาทเอาใครมีเหรียญอยู่ตรงไหนถ้าใดเอ่ยที่แลกเหรียญถามกันพอเพิ่นแลกเหรียญตรงไหนแลกได้ต่อใดก็แลกเนอะเอาพี่น้องลำปางพี่น้องที่ฝากอาตมาตอนนี้บัตรประกาศรายชื่อแล้วเอาร่วมกันที่นี่เลยแลกเหรียญ2,000 บาทเอาไปหยอดใส่เลยนับเอาเนอะเปิดมีกี่กองเอาใส่เข้าไปเนาะแทนพี่น้องลำปางที่ฝากปัจจัยมาบะจกแล้วเนอะเพราะว่าเอามันหลายซองปนกันไปก็เอาส่วนนี้ไปแลกไปหยอดคือกับศรัทธาญาติโยมตั้งหลายเอาวันนี้บ่ค่ำบ่คืนนี้มันยังมาเหมือนกับสวรรค์เหมือนกับวิมานศรัทธาญาติโยมสัพพทนกลางฮือเทวดาอยู่กูจิกกูแจงตอนนี้เนาะหันบรรยากาศอย่างอีก็อิ่มบุญกับศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าทั้งหลายหันแล้วบรรยากาศแบบนี้ก็ดีอกดีใจเนอะถ้าบ่มีเหรียญก็เอามาฝากส่วนกลางนี้ไอ้เดชาเอามาปักต้นกลางไปเลยมั้ยเอาเป็นกาน้ำกับไฟนี่ไปเลยเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์เพิ่นดำเนินการเอาเหรียญเสาะหายากเนอะเหรียญเสาะหายากถ้าศรัทธาลูกบานมาก็เอาเหรียญมาตวยเอาเหรียญมาตวยตะกี้ลืมแลกเหรียญตัวเก่าที่เอาฮื้ออันกาไฟมจรมาตึงเดียเนาะเอาปักของส่วนกลางให้ท่านอาจารย์เพื่อนดำเนินการก็ได้เหมือนกันซะท่าเหมือนกันเนอะเพราะว่าการทำบุญศรัทธาญาติโยมบ่ได้เจาะจงว่าเนาะเอาปักของส่วนกลางให้ท่านอาจารย์เพื่อนดำเนินการก็ได้เหมือนกันซะท่าเหมือนกันเนอะเพราะว่าการทำบุญศรัทธาญาติโยมบ่ได้เจาะจงว่า
กฐินสามัคคีทอดถวายกับพระภิกษุที่ ทุกขปัตตาโลกพรรษาถึงขึ้น15 ค่ำ กฐินสามัคคีทอดถวายกับพระภิกษุที่จำพรรษาท่วนไตรมาสของวัดร้องอ้อตำบลสันวิเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกาก็เป็นงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีก็เชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมงานบุญนี้เป็นกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อโดยพร้อมเพรียงกัน จัดความตระหนี่ห่างไกลชีวาสร้างเหตุความร่ำรวย12 สิ้นสุดเวลาเป็นการขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างวิหารคตรอบสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพทอดถวายณวัดพระธาตุดอยสุเทพสร้างใหม่ณวัดพุทธมหาธาตุเลขที่ 43 ตำบลมิเชสทาวอำเภออัปเปอร์คอกจังหวัดคอกซิตี้ประเทศสาธารณรัฐไอร์แลนด์ สาธุสาธุเอาอนุโมทนาบุญด้วยเนอะคุณโยมโสภิตาเนาะ วรวิหารเดินทาง อันนี้ฟังรายการวิทยุพ่องก่อนฮะโอ้อยู่ต่างประเทศพุ่นนะไปอยู่อย่างปูนบรรเฮาบ้วนจะตายนะโอ้สาธุคุณโยมโสภิตายศวงศ์รัศมีโอ้เปิ่นไปอยู่ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่นพุ่นนี่ฮะเอาจะเขียนอย่างเนี้ยอันนี้ชื่อคุณแม่อ๋อสาธุแม่โอ้เทียนเท่โอ้สาธุเปิ้นเขียนภาษาจีนเนาะใช่ไหมจีนโอ้สาธุไปอยู่ออสเตรเลียดูสถานเนี่ยจัดตานนะบุญคนเฮานะลูกออสเตรเลียมาจับพอดีเป็นกฐินตกค้างนะโอ้อนุโมทนาบุญฮะโอ้เหรอคุณแม่จัดให้สาธุเนาะโอ้ดีจังเจริญพรคุณโยมมาจากไหนแม่ริมเอามากับคณะกฐินเนาะคณะกฐินเอาสาธุเจริญพรแม่ว่ายังไงอันนี้ถวายรับโทรศัพท์ก่อนสถานเอาไผ่มีเหรียญแต่ละซุ้มนะครูบาอาจารย์ป่อมัคคณายกท่านป่อแกวัดแกวาพอตีอันบาทของท่านกำถ้ามันมีนักนะเหรียญนะถ้ามันมีนักนี่นับดูถ้ามันปอร้อยเสาะถุงใส่เหี่ยกำก็เดี๋ยวมันจะปิกมาติเก่านั้นเอาแบงค์ร้อยไปปักต้นสตังไว้หรือว่าเอาแบงค์ร้อยไปเก็บใส่อันหีบไว้ก่อนจากนั้นก็เอาเหรียญเนี่ยคือเขาไปแลกเปิ้นจะได้มาหยอดตะกี้มีคนไปเสาะแลกเหรียญบ่มีสตังเหรียญเนี่ยบัดได้ใส่บาทสักกรรมก็ได้ใส่เหี่ยอันบาทเดียวศรัทธาเนาะฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมช่วยกันชิมเนอะถ้ามีเหรียญปอช่วยกันศรัทธาช่วยเอาบุญนะเนาะ100 บาทของเขาก็ได้ใบ100คืนไปแล้วก็เหรียญบาทนั้นเปิ้นก็จะได้เอาไปหอมที่อื่นโอ้ก็น้ำกาไฟของครูบาอาจารย์ที่วัดม่อนฤาษีเนอะแม่บัวจันทร์แสงยาบ้านเรายาวเหนืออันนี้มาหลายคนเนี่ยเรายาวเหนือเนี่ยอยู่บักไก่กะโอ้สาธุอนุโมทนาบุญเนอะอยู่ดีมีสุขแม่บัวจันทร์แสงยาบ้านเรายาวเหนือบ้านห้องละปูนร่วมบุญมาแหม50 บาทเป็นก้าน้ำกับไฟเนอะอันนี้ของแม่อันตะกี้จำได้ตอนเพื่อนบอกเดี๋ยวนี้นี่ลืมแล้วนะ20 บาท แม่ยังบอกว่าตอนเพื่อนบอกนี่จำจัดดีบัดเดียวลืมไปแล้วแต่ก็20 บาทอยู่นี่เนอะก้าน้ำกับไฟเดี๋ยวจะเอาไปปักตนที่เป็นก้าน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีเอาการที่จะเปิดไฟอย่างอีนะศรัทธาญาติโยมแจงลึงอย่างอีเนี่ยตังมิเตอร์มันถึงคืนมับเนาะก่อการน้ำกับไฟ
จำเป็นจะต้องใจศรัทธาก็เข้าใจเปิ่นบอกว่าชำระหนี้สงฆ์นะมาใจน้ำใจไฟได้รับความสะดวกสบายจากตังวัดม่อนฤาษีก็อยากจะสมทบอยากจะอุดหนุนอยากจะสนับสนุนเป็นค่าน้ำค่าไฟก็เจริญปอนเนื้อศรัทธาญาติโยมมาให้มาหอมได้ต้นพระป่าต้นสตังของวัดม่อนฤาษีเนาะตั้งอยู่ตั้งด้านข้างเนื้อศรัทธาหน้าโรงทานกาแฟหน้าโรงทานกาแฟศรัทธาญาติโยมจะไปปักต้นสตังที่หั่นก็ได้เปิ้นเขียนกองไว้ที่หน้าต้นสตังต้นกัลปะพฤกษ์หั่นนะกะน้ำกะไฟกะอาหารเนาะหรือว่าไผ่จะไปปูจาปฏิทินก็มีแล้วเนาะนี่รู้สึกว่าจะมีปฏิทินพอไก่เนี่ยเป็นม้วนๆน่าจะเป็นปฏิทินจุดนั้นจะเป็นกองอำนวยการศรัทธาญาติโยมร่วมบริจาคร่วมบุญเป็นการน้ำกาไฟกาใช้จ่ายต่างๆของวัดม่อนฤาษีได้เนอะก็ขออนุโมทนาบุญแทนครูบาอาจารย์ขอขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าทั้งหลายได้มาช่วยกันเนาะมาช่วยกันสนับสนุนทำให้กิจกรรมการตานกฐิน300 กว่ากองของวัดม่อนฤาษีปีนี้เป็นบรรยากาศที่คึกคักหันแล้วก็อิ่มบุญเนอะศรัทธาอิ่มบุญกับอิ่มเข้านี้มันบ่เหมือนกันนะอิ่มเข้าแล้วมันหู้จักกำเดียวก็หิวละแต่อิ่มบุญนี่มันจุ่มอึกมึกมันนึกถึงบุญบ่ใดมันก็มีความสุขเนาะอย่างศรัทธาบางคนเนี่ยอู้บ่แล้วบ่หายเต้าท่านอาจารย์มันหันไปใส่บาตร300 กว่ากองแล้วมันดีใจข้าเจ้าปีนี้ได้ทำบุญกฐิน300 กว่ากองบวกกับที่บ้านที่จองแหมบางคนได้เป็น400-500นะนี่ก็ถือว่าบุญภัยบุญมันศรัทธาบอกก่อนนี้จะหาโอกาสแบบนี้นี่หาได้ยากการจะมีกฐินตกค้างแล้วก็300 กองในวัดเดียวเนี่ยมันหายากแต่วัดวาอารามต่างๆก็บ่อยากจะทำการจัดงานใหญ่อย่างอีท่าใจบ่ใหญ่ปอใจบ่กว้างปอเนี่ยบ่ได้ศรัทธามันเน็ดเหนื่อยไปกูอย่างกูประการครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่วัดม่อนฤาษีที่นี่เล่าให้อาตมาฟังว่า10 วันผ่านวันนี้บ่ได้พักบ่ได้อยู่ดีสักวันนะท่านอาจารย์ว่าอันโอ้ยะนันยะนี่เพียวพัดปัดกวาดสะปะสะเป็ดจะต้องต้องเตรียมก็บ่ได้แรงงานจากที่ไหนนะศรัทธาได้ติดตู้เจ้าครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจำพรรษาเปิ้นอยู่ที่วัดที่นี่เท่านั้นนะได้ช่วยกันพร้อมกับศรัทธาญาติโยมและว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นเดินทางมาจากต่างจังหวัดที่จะมาเข้าปริวาสที่นี่เปิ้นได้มาช่วยกันเตรียมเนาะเจริญพรจะกลับออสเตรเลียบ่ได้ยังบ่ไปอ๋อลูกสาวอยู่นู่นเนาะจ้ะสาธุจ้ะเจริญพรตามอัธยาศัยเนอะใส่บาตรแทนลูกสาวอย่างอีแม่ใส่เลยกันน้ำกับไฟแม่ปักกูเลยกูน่ะแม่หยังเอิ้นมาแม่จันเป็งบ้านเรายาวบ้านหนองยาวเนาะหนองยาวใต้กับเหนืออีแม่ไปใส่ปุ้นเลยเนอะเปิดเขียนติดกองไว้ฮะนะอีแม่ใส่ต้นนั้นเลยกับน้ำกับไฟปุ้นน่ะแม่ออกประตูไปเลยกองอำนวยการอยู่ปุ้นเนอะตั้งปุ้นอีแม่ออกไปซ้ายไปออกไปนอกปุ้นนี่ที่เปิ้นยืนอยู่ปุ้นน่ะพระอาจารย์เปิ้นยืนอยู่หันที่กองหันอีแม่พอแล้วเปิ้นเขียนอย่างติดหันกับน้ำกับไฟกะแนะนำเปิ้นยิ้มเนอะโยมเปิ้นจะใส่กับน้ำกับไฟท่านอาจารย์น่ะอันนั้นอย่างตังใดกับน้ำกับไฟ โอ้จุยายไปปุ้นมาได้กะเอาพอเราตู้กับน้ำกับไฟเปิ้นอยู่ตรงใดพอเนอะกรรมการช่วยพ่อจิ้มเหรออยู่ที่ไหนอาจารย์อาตมาก็บอกหู้จักกำเตือนนาว่าเปิ้นเอาไว้ตัดใดมีศรัทธาญาติโยมให้หอมซองมาที่นี่แหมเดี๋ยวก็จะไปรวมกับกับน้ำกับไฟเด้อกับน้ำกับไฟที่ต่างญาติโยมต่างหลายวันนี้เปิ้นมาช่วยกันหลายเนอะศรัทธาพี่น้องต่างลำปางว่าโอ้ท่านอาจารย์สมชาติเจ้าอยู่วัดบรรพตสถิต
5 โมงเย็นนี่นะศรัทธาเดินทางออกจากวัดบรรพตสถิตมาบ่เดี๋ยวนี้พดมาอยู่วัดม่อนฤาษีก็จะช่วยงานครูบาอาจารย์สักกัมนะก็เดี๋ยว2 ทุ่มจะได้เดินทางขึ้นไปที่วัดพุทธศรีคีรีขุนแปะนอที่อำเภอจอมตองจากนี้ไปแห่มประมาณ60 กิโลศรัทธาญาติโยมมันก็ใช้เวลาแห่มชั่วโมงป่ายมันขึ้นดอยไปแห่มโลกเนาะก็จะถึงก็มาเป็นอย่างสนองงานครูบาอาจารย์ปั่นกันพ่องก็อยู่ตั้งเพพ่องก็ไปตั้งปุ้นเนาะท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็โทรมาโดยหลายรอบละท่านอาจารย์มาหาอยู่ที่ไหนจะมาก็ดิผมว่ามีไผสักคนนะอีวะไปแน่นอนเนอะท่านอาจารย์ว่าต้องห่วงก็เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปพุทธศรีคีรีเจริญปอนอีแม่เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปพุทธศรีคีรีแห่มเมาะศรัทธาช่วงนี้กันตรวจสอบใหม่นี่ก็ได้จะยั้งก็ยั้งเลยดูมดก็มดทันทีเลยบทเตือนสักเล็กสักน้อยให้เนาะได้จะมดก็มดทันทีเลยนะศรัทธาญาติโยมอันนี้เปิ่นเอาต้นดอกมากะดูเอาต้นดอกมาดูใน YouTube ทำกันไหมอย่างมาเก่งบรรจัยดูอันนี้คนเก่งแสดงว่าคนมีพรสวรรค์เป็นคนมีพรสวรรค์19:55 นาทีศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางลำปางเนาะถ่ายทอดไปที่ลำปางตัวเนอะอาตมาเป็นตัวแทนของคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ได้มาช่วยงานครูบาอาจารย์ที่วัดม่อนฤาษีก็เหมือนกับศรัทธาญาติโยมคลื่นสีขาวคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ที่ลำปางทุกท่านทุกคนได้มาร่วมโดยช่วยกันช่วยครูบาอาจารย์ตัวเนอะครูบาอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์พระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนตุลุงยองเนาะก็อยู่ในพื้นที่อยู่ในสถานลานธรรมวัดม่อนฤาษีที่นี่ได้รับทราบที่ศรัทธาญาติโยมได้ให้ได้ห้อมได้มาช่วยงานครูบาอาจารย์แล้วเนอะศรัทธาญาติโยมตังเจียงใหม่เนาะของเฮาตั้งในเวียงเนอะวันพรุ่งนี้มี2 ที่เนาะก็มีที่วัดเชตวันเนาะอาจารย์เนาะวัดเชตวันในเมืองเชียงใหม่ของหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นกฐินตกค้างเหมือนกันตอนบ่ายแต่ของเฮาที่นี่วัดม่อนฤาษีตอนเช้าเนาะศรัทธาพรุ่งนี้พิธีก็จะเริ่มศรัทธาญาติโยมมาเจ้าหาเอาเนอะมาใส่บาตรใส่หยังเนาะ300 กว่าวัดนะศรัทธาแลกสตังค์เหรียญมาเลยเนอะจะได้มาหยอดทีเดียวพบปะกันที่นี่กับครูบาอาจารย์ในวันพรุ่งนี้โยมแม่จิรพันธ์โมป้อโยมแม่จงดีเชื้อกันทาพี่น้องตังเมืองฝางพี่น้องตังเวียงป่าเปาพี่น้องตังในเวียงเนอะพี่น้องตังพื้นที่อำเภอสารปีก็ดีห่างลงดอยสะเก็ดสันกำแพงแม่ริมแม่แตงก็จะมากันหลายอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ครูบาอาจารย์ก็จะอยู่ช่วยการช่วยงานกันเนี้ยเนาะจนเข้าสู่พิธีจนเสร็จพิธีท่านอาจารย์ชัยวัฒน์หรือวัดตุลุงยองก็จะเป็นลักคือกับครูบาอาจารย์ประจำอยู่ที่นี่ค่ำคืนนี้ตุลุงเพิ่นจะนอนนี่ตัวแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็จะช่วยงานจนถึงเสร็จพิธีที่นี่เนาะแล้วก็จะได้เดินทางไปที่วัดเชตวันที่เชียงใหม่แห่มศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ก็บ่ได้พักกันเนอะก็เนี่ยอย่างไรมันเนาะยิ่งก็ใกล้มดกฐินเปิ้นก็ตานกฐินกันช่วงใกล้ๆจะมดเนี่ยหลายวัดหลายวาด้วยกันศรัทธา25 26 27เนาะก็เหลือเวลาอีก2 วันวันนี้25วันพุธ26 27ก็มดกฐินกะทานแล้วศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ทั้งหลายก็ตั้งใจเอาเนาะใครมีโอกาสมาก็ได้มาร่วมบุญทำบุญเ
รบ่ได้มีโอกาสมาอยู่ยังบ้านยังจองก็ยกมือสาว่ามือไหวย่อมือเอาอนุโมทนาบุญเอากับเพื่อนเจ้าทั้งหลายเนอะเอาศรัทธาญาติโยมสำหรับอาตมาภาพก็คงจะขอพักไว้เพียงเท่าอีก่อนก็ขอวันนี้บุญกุศลที่อาตมาภาพได้สนองงานครูบาอาจารย์ตาลกฐินที่วัดบรรพตสถิตตึงกฐินของวัดและตึงกฐินตกค้างที่มาทอดถวายที่วัดบรรพตสถิตสิ่งที่อาตมาสั่งสมอบรมมาได้ปั่มเป่งได้กระทำมาช่วยงานช่วยการครูบาอาจารย์สนองงานครูบาอาจารย์ได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนมาในพื้นที่ของเครือข่ายคลื่นสีขาวที่นี่เป็นบุญเป็นกุศลฉันใดก็ฮือศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายได้บุญได้กุศลเหมือนกับที่อาตมาภาพได้จุเนื่องจุปการเพื่อท่านเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขเนอะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังจบข่าวโหสุขขังไปลังไปแล้วก็ยังไงคือต่อยเลยโอ้จะไปปอดพ่อจะขึ้นดอยอย่างก็พุทธศิคีรีครูบาอาจารย์เพิ่งมาก็มีเนาะขอความกรุณาขอความเมตตาเนอะมาใจโต๊ะต่อเก่าจะไปตั้งแตะมันปวดหัวกับเจ้าหน้าที่เอามาฟ้องกันมาใจของตัวเก่าเอามาตั้งเนี่ยคนมาลูนเหอะที่ผมเนี่ยผมตึ้มไปไหนผมจะอยู่เนี่ยพระเจ้าหูจักกันสักกรรมมันอยู่คนละอำเภอคนละฝากเนาะนั่นกันตอนนี้ก็รายการวิทยุเปิ้นก็ได้ตัดเสียงตัดสายไปแล้วเรียบร้อยครับบัตัดกันโอ้ถึง4 ทุ่มก่อนนานเตอะก็ว่าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพูดในการว่าถึง2 ทุ่มเนาะถ้า4 ทุ่มนี่ก็ที่จะสะไม้ละจะปอละแต่เจ้าโอ้มาตั้งแต่บ่ายโมงเกินถึง4 โมงปอด4 ชั่วโมงคนเดียว4 ชั่วโมงต้นลุงเขาเด้อห้ามไปไหนเด้อแห่งพวกว่าเจ้าเด้อประจำที่เด้อตี 3เป็นต้นไปจะมาสะเข้ากันมาได้นะเอาเข้าแบบมีอย่างอู้แล้วนะอู้เล่นไปเลยท่านมหาอันซองไม่ที่ผมนะเดี๋ยวไปเอาเนอะกล่องเขาลืบมาให้มาเอาผมยุดนะอู้ไปก่อนอู้ไปก่อนก็ได้เอาตังค์มาเถอะตัวลุงยองมาแล้วจะได้เอาจะประจัยมาให้ท่านมาหาก็กำเดียวเพื่อนเอาละไว้ที่ห้องกันถ้ามาเอานี่ผมจะยึดละสัมภาษณ์หลวงพ่อพระครูอภิวัฒนวิกรมเขาจะได้ไปสัมภาษณ์เนาะจนถึง4 ทุ่มกันเด้อกันเดี๋ยวใจเย็นๆถ้าอย่าปีกกันหมดละกะเอาต้นมาตั้งบางคนก็นั่งเฝ้าเนาะนั่งเฝ้าต้นตัวเก่าโอ้วันนี้ม่วนอกม่วนใจตั้งแต่วันนี้นะตี 3ตมาภาพนะจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้พักเตื้อสวยมากโอเคโอ้โยมก็อิดเนาะตัวเจ้าก็อิดเหนื่อยกับภารกิจเกี่ยวกับภารกิจเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเฮางานเผยแผ่งานบุญงานกุศลเนี่ยไปช่วยกุฏิกุตังล่นวิ่งรอบก็มีบางบางท่านอย่างท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตาปัญโยนี่วันนี้วิ่งรอบพุทธพดแห่ลำปางว่ะวิ่งด่วนเนาะอาจารย์เนาะ100 ซาวข้ามดอยขุนตานมันแน่จริงว่าข้ามดอยขุนตานมาเด้อมันแน่จริงว่าข้ามขุนตานมานะมาดังว่าเชียงใหม่เลยเนี่ยอันนี้ก็เขาได้ถ่ายทอดวิทยุกระจายเสียงไปหลายๆสถานีตัวกันช่วยกันไปดูแลครูบาอาจารย์หัววัดหัววาตักตายเนาะที่จะนอนกางเต็นท์นอนก็นอนไปได้เลยนะครับครูบาอาจารย์
มีเต็นท์มาที่อยู่ไกลเนาะปิกบ่ตันพวกมาว่าเจ้าก็บ่ตันจะบ่ตันเปิ้นมาถึงขวายนอนเนี่ยได้ศาลาหลังเล็กศาลาหลังคาแดงด้านทิศตะวันออกของหอระฆังที่ด้านทิศตะวันออกของธรรมศาลาหลวงพ่อทันใจนี้เนี่ยก็มีเนอะวิหารตรงนั้นนะพระคุณเจ้าภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาก็ไปกางเต็นท์นอนท่านได้เนาะอันนั้นมีพัดลมมีไฟอย่างเรียบร้อยหรือว่าท่านจะไปนอนกางเต็นท์ตามโคนต้นไม้ก็ได้นะเพราะว่าอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดเนี่ยเป็นธุดงควัดข้อหนึ่งเหมือนกันอยู่ป่าช้าเป็นวัดอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดเนี่ยอยู่ที่มุงที่บางที่เดียวที่ในถ้ำคูหานะก็ได้นะอันนี้ตามอัธยาศัยนะที่จริตพระน้องว่าจริตของภัยของท่านนะท่านชอบความสงบมาชอบความวุ่นวายก็ไปอยู่ป่าช้าพุ่นนะป่าช้าป่าเหี้ยววัดมอฤษีนี่ตั้งหลังนี่กว้างขวางมีศาลาหลังใหญ่มีห้องน้ำห้องท่าไว้เรียบร้อยเนี่ยจะไปนอนท่านก็ได้ส่วนญาติโยมปูเสื้อนอนเฝ้าต้นนะเฝ้าต้นก็ได้นะที่มาจากแดนไกลนะบรรทุกแดนไกลนะมาสู่มุ่งอยู่ที่วัดมอญฤษีนะปากตังสมัคคีนี่ยินดีต้อนรับทุกองค์ทุกท่านทุกตนนี่เขาเบรกก่อนกันได้แก่คอแห้งเนี่ยฟังเพลงก่อนพ่อบอก ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูอภิวัตจะไปอันนี้เนอะจะไปสัมภาษณ์แน่กลับมาแล้วอันนี้ท่านผู้อำนวยการเขาไปสัมภาษณ์เนอะเรารับอยู่ตึก2 ทุ่มครึ่งเนอะ2 ทุ่มครึ่งไง2 ทุ่มครึ่งนี่3 ตนนี่หารกันได้ถึง4 ทุ่มเอาลงไปอยู่ตึก2 ทุ่มครึ่งตอนนี้เวลา2 ทุ่มสถานีเพิ่นก็ตัดสัญญาณพอดีตอนนี้ได้ถ่ายทอดไปอยู่29สถานีเมื่อคืนนี้นะเดี๋ยวเขาอู้จากันไปประคับประคองเวลาบะหมี่ก็เวลาบะหมี่แต่เวลาเปเลอะก็บะหมี่คนอู้ เอาไปมาตัวกันเริ่มไปเป็นวัดเอาเต้าที่จะอู้จากันได้นะไล่ไปทีละวัดใดที่เพิ่นมานอนหรือวัดใดที่ศรัทธากำลังเกียมครัวเริ่มต้นจากดังใต้ไปเนาะดังใต้นี่ก็มีตังในเมืองบุญเนอนี่นะเอาหมายเลขตั้งใต้ไปเพราะว่าเราจะเริ่มเกาบุญก็เตียวไก่ก็จะเดินไปสักประมาณ3 แถวที่เหลือก็คือท่านเชื้อท่านอาจารย์เชื้อบ้านดงหลวงอันนี้ของวัดห้วยปากกล้วยวัดห้วยปากกล้วยนี่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นั่นพระอนันต์โชติมันโตตอนนี้สถานีวิทยุก็ออกไปทางเมืองฝางแม่อายพุลเดอร์พระธาตุดอยน้อยตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายเชียงใหม่พระครูสังฆลักษณ์สนั่นจารุธรรมโมพระ4 เมืองก็มีเนาะพระ4 เมืองวัด4 เมืองตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายเชียงใหม่พระนอคำรักขิตธรรมโมก็ถ้ามีศรัทธาหรือว่ามีเจ้าวาดก็จะได้ทักทายถ้าไปปะญาติโยมใส่บาตรก็จะสัมภาษณ์แต่ละลายไปเนาะวัดสันติวันตำบลสันต้นมืออำเภอแม่อายเชียงใหม่วัดนี้ยังมาเจเนอวัดดอยจะนะอำเภอแม่อายเชียงใหม่มีแต่บาทอันดับที่340เพิ่นมาจอมนักแล้วศรัทธาทางอื่นทางไก่มาจอมนักแล้วเนอมาเจ้าเนอวัดดอยจะนะปัตโตต้องออกตี 3บ่ค่าจะถึงเพ8 โมงเข้าบัตันชุกเชิญบัตันแน่เพราะว่าอยู่แถวหน้าเนี่ยแล้วก็จะเข้ายาก
แขกก็นั่งพอเนี่ยมันกดดันหน่อยอย่างต้าตอนแม่อายนี่แน่นอนนี่ต้าตอนนี่วัดสันต้นดูอันนี้แน่นอนตั้งเรียบร้อยแล้วบาทครบตลปัดครบแน่นอนดีนี่ห้วยยาบอำเภอแม่ออนตำบลทานเหนืออำเภอแม่ออนอันนี้ย้ายใส่ไปเลยสัมภาษณ์ยายหน่อยจับพอดีตัดตีวัดห้วยบงยายอู้หน่อยอยู่ไหนนี่อยู่ไหนเรายาวเจ้าฮะอยู่บ้านเรายาวเจ้าฟังเฮาเพ่น่ะไปพอหน้ามาหาบ้านเรายาวเจ้าเรายาวอำเภอบ้านโฮงชื่อแม่ยังแม่โบเงินมาตัวไผ่มาตัวลูกจ้าอายุเท่าใดอายุ74เก็บสตางค์มาเท่าใด300ตู้นี่ก็ถามย่อยตอบพ่อบัตันได้เก็บมา300บิดไป86 บาทยืมมหาสมศักดิ์ใส่ไปเรื่อยๆวิทย์ตัดใดยืมตัดท่านวัดห้วยบงสถานีเหล่ายาวเนอะมาใส่บาทเตรียมสตางค์มา300 ปลายพร้อมกับไม้เตานั่นตั้งใจแท้ๆห้วยบงแม่อ่อนอันนี้เปิ้นจนลืมเจ็บแข้งนะพอหรอฮะเนาะใส่บาทจนลืมเจ็บแข้งชอบไม่เท่าเตียวเลยเปิ้นไปอ่อนมาเลยสุดท้ายมาเลยวัดขุนอินขุนอินตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนเชียงใหม่อันนี้เรียบร้อยบาทมีเรียบร้อยแล้วก็วัดหนองแซะสารปีตำบลชมพูวัดหนองแซะเนอะนี่นะแล้วก็มีวัดชมพูชัยชนะวนารามท่านพระครูสมุธนพลญาณวชิโลอันนี้อยู่ที่ไหนสัมภาษณ์หน่อยอยู่ที่ไหนเด็กน้อยชื่ออะไรครับชื่ออย่างชื่อว่าชื่ออะไรเด็กชายนึกชื่อตัวเก่ายังไม่ได้เด้อMG ชื่อยังลดหรอชื่อ BMW อันนี้โยมลูกไหนมาจากไหนอยู่วัดม่อนฤาษีจ้ะนั่นสถานม่อนฤาษีถามเปิ้นมาใส่ก่อนโมทนาเอานั่นทำลายเอาลูกใดมาเอาสัมภาษณ์หน่อยทางบ้านเพิ่นรอฟังอยู่เนี่ยชื่อยังชื่อดวงจันทร์สิริใหม่กับจันเพ็ญสิริใหม่ครับอยู่บ้านดงหลวงครับดงหลวงครับเพิ่นลงบัตรมาตะกี้แล้วมาในนามกฐินมีแล้วเพิ่นเอาเฉพาะเชียงใหม่ดูนฟันสฟ้านะครับเฉพาะเชียงใหม่ดงหลวงเนาะเก็บสตางค์มาเท่าใดหลายร้อย400เกินเนาะต้นพึ่งสารพีป่ากล้วยเพราะว่ากฐินนี่เฉพาะเชียงใหม่แต่โยมนี่บ่ห้ามว่าจะเป็นจังหวัดไหนเชียงรายก็มาใส่ได้ละปูนก็มาใส่ได้แต่ว่าวัดที่จะรับกฐินนี่จะต้องเป็นเฉพาะเชียงใหม่สันกลางดอนแก้วสารปีพุทธเมตตาเชียงดาววัดคลองลู่คลองลู่เมืองคลองเชียงดาวโอ้ป้นประมาและเชียงดาวปางเฟืองตำบลปิงโกงอำเภอเชียงดาวหมายเลข353อันนี้ยังบอกครบตัวเนอะครูบาอาจารย์มีแต่บาทกับผ้าไตรนะครับนิมนต์เอาแน่นหนาหน่อยแถวหน้านี่นะแถวหน้านี่ต้องเป็นหน้าเป็นตาน้อยนู่เจ้าภาพเพื่อนนั่งแล้วก็จะต้องได้เกณฑ์แถวหน้านี่ถ้าบ่มาจะสลับเอาเนอะอันนี้ดูหลงเหลงเป็นหน่อยเอาแน่นหนาหน่อยกันเนาะวัดปางเฟืองนะครับถ้าบะหมี่กับไปยืมแถวในมาใส่ให้มันเต็มอุกหน่อยให้มันอุกหน่อยตั้งหน้านี่ให้ธงเต้าระดับเสมอกันเฉพาะ10 กว่าวัดแถวหน้านี่นะครับมันเบาไปหน่อยเนาะบ้านวัดป่าไตรวนารามเมืองนาเจียงดาวสัมภาษณ์นี่แม่มาห้องเพลงหนึ่งห้องเพลงอันนี้แม่ปิงอยู่เหล่ายาวจะห้องเพลงร้องแม่ปิงมาทำน้ำบุญแล้วก็เดี๋ยวนี้ไกวแล้วมันเหลือ10 บาทเอาไปเหลือ10 บาทเอาไปดังใดจอมจนเสียงอะกะใส่ซะมาอยู่บ้านอย่างอยู่เหล่ายาวเหล่ายาวมาหลายเหล่ายาวเหนือก็ว่าเหล่ายาวใต้ใต้เอาตังมา400-500ก็400เอาลูกไหนมาห้องกาไฟกับน้ำแรมเบี้ยยังชีพกะ
เบยจังสีก็ได้ เปลี่ยน เนาะ ชื่อมา เอามาหอมอีนี่บุญกรรมบุญจูเนาะเจ้าเจ้าเจ้า สาธุเอาวัดสันดวงดี สันดวงดีนี่อำเภอเวียงแหงโอ้วังเวียงแหงครั้งนี้แถมวัดเนี่ยมาเต้นเนอะเดี๋ยวยืมรองเท้าก่อนของไผ่มุวัดนามนนะครับ วัดนามนเนี่ยเกียมปัจจัยมาตอยเนี่ยโอ้กองนี้อกยกดู355วัดนามนอำเภอเวียงแหงเวียงแหงใกล้กันเนาะก็เป็นธุระให้กันกรรมเนี่ยเก็บตัวนะครับ เก็บตัวเราจะบ่เหลือนะพระบดธรรมโชโตพ่องเปิ้นกับมานอนกับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับก็ขอสุมาใจเสียงนี่น้อยเนาะก็รบกวนเวลาเพราะว่าสถานีเปิ้นฮื้อถึง4 ทุ่มวัดศรีเมืองหมอกตำบลเวียงแหงเมืองแหงอำเภอเวียงแหงแล้วก็ครั้งนี้แถมวัดป่าเหียงหนองพญาพรหมตำบลอ่อนใต้อำเภอสันกำแพงหมายเลข358ยังบามียังมาตั้งต้นดูอันนี้วัดเนี่ยอ่อนใต้สันกำแพงนี่นะครับวันพุกมาก็เฮงมาเจ้าเนาะบวกกลางสันกำแพงวัดย่าพายเรียบร้อย359วัดดอนปินสันกำแพงเรียบร้อยอันนี้บวกกลางสันกำแพงวัดดอนปินท่านพระดิการณรงศักดิ์วชิรยาโนนะแต่มีคนเฝ้านะสตางค์ก็มีในบาทนี้ประโทษ200 ปาย อันนี้วัดเสาแดงวัดเสาแดงอำเภอกัลยาณิวัฒนาตำบลแจ่มหลวงท่านไพศาลธรรมรัตโตวัดโป่งขาวตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาพระสมบูรณ์ธรรมมิโกอันนี้เพื่อนเอามาตั้งครบถ้วนเลยวัดเทวินวนารามศรีดงเย็นชัยปราการพระสนั่นทิตาธรรมโมโอ้อันนี้โยมเอาใส่ในบาทเพื่อนกะโยมต้องเอาใส่ในบาทจะไปกล่องด้านนอกเด่นไหนเก็บกันมาเก็บกันเดี๋ยวสตางค์เหรียญโต๊ะแล้วคนจะย่ำโอ้พระเจ้าอยู่หัวนะอย่าไปซื้อโต๊ะดังลุ่มกะเนอะโยมจะต้องเอาใส่ในบาทจะไปเอาจอมในถังในอย่างไม่ได้ต้องเอาใส่ในบาทนะครับครูบาอาจารย์นิมนต์เอาบาทออกไว้ตรงนอกนะครับถ้าวัดไหนมีภาชนะ2 อย่างนี่อนุญาตนะเดี๋ยวโยมจะใส่เป็น2 อย่างนี่นะต้องมีอย่างเดียวถ้าเป็นพานก็พานอย่างเดียวถ้าเป็นบาทก็บาทอย่างเดียวนะอันนี้มันได้นะครับเนอะวัดนี่มันได้นะที่นี่มันได้เอาไปปิกนี่มันได้ยุงรู้ บางวัดนี่เอาพานใส่กู้มันมาได้นะครับมันมาได้เอาตีกู้มามันได้นะครับ ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งให้เคารพกติกานะครับผมมาอ่านชื่อวัดนะครับเพื่อเข้าใจกันเนาะต่อไปสำนักสงฆ์สุวรรณสามอันนี้บ้านหลวงจอมตองพระสวัสดิ์วโรเจดีย์แม่ไม้นะครับจอมตองเจดีย์แม่ไม้พระธาตุดอยหยุดแม่วางดอนเปาสันขยอมนอนนี่กะเน้นก็ว่าพระเป็นตู้เจ้ากะเป็นเน้นนอนนี่เนาะสาธุอันนี้เนาะเนี่ย371 372ต้องเป็นพระบดอนเปากับแม่แจ่ม371 372เนาะถ้าวันใดวันพุธถึงเวลา8 โมงครึ่งนะครับถ้ามีมาตั้งก็จะคือคณะกรรมการเพิ่นยกออกเลยนะครับ8 โมงครึ่งเนอะถ้า8 โมงครึ่งปุ๊บถ้าบ่มีอย่างมาตั้งก็จะยกออกนะครับก็มาอันเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเช็คยากนะครับส่วนใบนิมนต์นั้นบัดต้องเอาไปมอบให้ไผ่ใบนิมนต์เอาไว้สำหรับพระที่นั่งอยู่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาปัจจัยมาถวายสมทบก็เอาใบนิมนต์ยื่นให้เพิ่นนะครับใบนิมนต์นั่นหมายถึงตั๋วแลกเงินเนาะวัดแม่มุในอำเภอแม่แจ่มการนี้ก็เรียบร้อยดีตั้งฝั่งตั้งแม่อายเพิ่นมาจัดเจ้าจอมต้องเขายังมาเตื้อก็มีนะจะไปประมาทนะครับวันพุกเอาบัตรตันนะแต่เขาบอกว่าตึงตันตี4 ตึงตันเนี่ยรถมีที่จอดนะครับรถมีที่จอดไปเพราะกลัวจะซ่อที่จอดรถใดกลัวจะขนขั้วลงแล้วเพิ่นเหือปังพึกนะครับ
หน้าหนาวแต่มันฮ้อนเหนิมพวกนะวัดหนองเต่าแม่วินแม่วางนะครับกันนี้เรียบร้อยอันนี้ขาดไปวัดเป็นเนอร์ขาดไปวัดเป็นเนอร์วัดนี่นะขาดไปวัดไปนะครับวัดอย่างหูนี่บะมีเลขตัวติดโต๊ะก็บางทีก็อาจจะสอดแทรกมานะครับ375เพื่อนจะมีใบติดโต๊ะนะครับจะมีชื่อติดโต๊ะตัวแล้วก็จะต้องมีป้ายติดอย่างอีนี่ยำหูเตือนะครับยังได้จัดการเห็นเนาะวันพวกเจ้าหน้าที่จะมาเช็คเข็มกรรมถ้ากรณีไม่มีป้ายติดขออนุญาตยกออกเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้แก้ไขถือว่ามาแทรกนะครับต้องมีชื่อติดตามกติกาที่เพิ่นมาประชุมกันถ้าบ่มีชื่อติดถ้าบ่มีป้ายติดโต๊ะก็ขออนุญาตยกออกไปก่อนนะครับวัดนันทาวาสนะครับอันนี้ตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมครั้งนี้แถมวัดเนาะ377ก็บ่มีครัวมาตั้งเตื้อบ่มีชื่อวัดเตื้อนี่วัดห้วยน้ำรินตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมอันนี้พระก็มาโยมก็มาสัมภาษณ์โยมหน่อยสัมภาษณ์โยมอันนี้เป็นไผปูจัดก็ว่าเป็นไวยาเนาะเป็นผู้ช่วยแกวัดครับโอ้ผู้ช่วยแกวัดแนะนำชื่อหน่อยพ่อชื่อหยังชื่อยินถ่ายใจคำนามสกุลใจคำครับวัดห้วยน้ำรินครับอ๋อมาตั้งแต่กี่โมงแล้วมาถึงเพ5 โมงครับ5 โมงแรงออกวัดมากี่โมงออกวัดมา3 โมงโอ้อันนั้นเอาผ้ามาตัวเนาะผ้ากันเนนพระหรือว่าเนนครับอ๋อมาเฝ้าเนาะครับอ๋อหน้าบุญปีแล้วได้มาก่อแล้วก็ได้มาครับปีแล้วมาปีนี้มาแถมครับเอาไปสร้างอะไรอย่างเอาไปแปลงอย่างเอาบริหารภายในวัดครับวิหารครับทาสีใหม่ครับสมทบทาสีวิหารครับโอ้อนุโมทนาสาธุเนอห้วยน้ำรินอันนี้นอหูจักกันก่อนมาหูกะโอ้เนี่ยยังอาจารย์พระครูว่าแต่เนี่ยเพื่อพวกแม่เจ้าสตางค์กองอกโยกยานาเนี่ย379เนอวันพวก8 โมงเกิงถ้าเช็คแล้วบ่มาก็ขออนุญาตนะบ่มียังกับเอายกโต๊ะออกก่อนเนาะป่าไม้แดงแม่สลบชัยประการอันนี้เรียบร้อยดีเอามีคนมาก่อนสัมภาษณ์หน่อยเบเดนี้สถานีออกปุ้นตัววัดพระบาทอุดมบ่ได้เนี่ยป่าไม้ป่าแดงเอาแนะนำตัวหน่อยชื่อนามสกุลฮัลโหลครับกับผมนายสังเวียนเพ็ญยาหลวงครับมาจากบ้านป่าแดงหมู่2ตำบลแม่ทะโลกครับอ๋อป่าแดงชัยประการเนาะชัยประการครับแล้วก็ไผ่จะมาตัวแถมเดี๋ยวนี้มานอนกันหลายก็อันสถามาหลายอยู่มาหลายเนาะครับปีแล้วก็มาเนาะปีแล้วไม่ได้มาปีแล้วไม่ได้มาครับมาครั้งแรกปีนี้รู้สึกจะได้พ่องนี่เพิ่นจัดงานกันนี่รู้สึกดีใจครับม่วนเนาะครับม่วนดีออกปุ้นมากี่โมงอ่ะออกปุ้นมาบ่ายโมงครับบ่ายโมงมาถึง6 โมงกว่ามาถึงนี่6 โมงไปครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงก่อนเนี่ยแล้ววันพวกเนาะถ้าปิกไปแนวฉันเพนเสร็จเรียบร้อยตานแล้วครับผมออกสักประมาณเตียงไปถึงปุ้นประมาณ5 แรงปอดต้องปดเดินทาง2 วันเต็มๆนะครับผมแล้วก็ปัจจัยเรานี่ตั้งหลายได้กองบุญนี่เลยไปสมทบอะไรอย่างไปสร้างงานหอฉันครับหอฉันที่วัดครับผมโอ้อนุโมทนาเยอะอยู่ครับสาธุเนอโมทนาวันพวกก็เจ้าวาดเพิ่นอู้จ่าครับเจ้าภาพดีๆนะบางวัดเพิ่นกันต่อนะครับโยมเพิ่นไปต่อนะมีอย่างมอบเพื่อเพิ่นพ่องก็ดีนะครับเป็นน้ำใจเพิ่นจะได้จำชื่อวัดเฮาตัวที่พักสงฆ์พรหมวิการามบ้านหลวงจอมตองเด่นชัยแม่นาวางแม่อายแล้วก็ดอนเป่าโอ้นี่3 แห่ง3 ที่นี่อยู่คนละที่แต่ได้มาอยู่ด้วยกันจอมตองแม่อายแล้วก็แม่วางดกได้อยู่ด้วยกันต่างได้ฮู้จักกันเนาะแต่ละวัดผมจะเดินแหม3 แถวที่เหลือก็จะมอบเพื่อท่านสมชาตินะออกวัดตั้งแต่เจ้ามืดแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งน้ำผู้จอมแจ้งก็ได้มาแถมโอ้อันนี้เป็นลึงมดเนอะบ่มีสักวัดเนอะขออนุญาตวัดดอยแก้วจามเทวีตำบลขี้เหล็กแม่แตงนะแล้วก็วัดสิริมงคลบุญญารามหนองหานสันทรายวัดทุ่งปาเก็ดหนองหานสันทรายวัดป่าบงหนองหานสันทรายและก็วัดห้วยเกียงวัดทุ่งหมุนน้อยมาแล้ว
โอ้ขอโทษด้วยเนอะโอ้ขอโทษมาแล้วอ่ะนิมนต์นะครับมาแล้วเนาะสันทรายมาแล้ววัดวังชุมเงินตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายเพิ่นมาทีมเดียวกันเพื่อกำลังมาวัดต้นสารตำบลป่าเปาสันทรายอันนี้แถวนี้เป็นสันทรายมดเนาะโอ้เพิ่นกำลังมาก็เดียวครับผมตามมัธยาศัยเนอร์ครูบาอาจารย์จะนอนก็ได้นะครับถ้าเจ้าบ้านมาหิวก็มีโรงทานนะครับโรตีก็มีไก่ทอดก็มีนะครับก่อนนิมนต์ตามมัธยาศัยครูบาอาจารย์ห้องน้ำโอ้อันนี้ตั้งโซนแม่แตงมดบ่มาเต้นเนอแม่แตงวัดชายมูลขี้เหล็กแม่แตงแล้วก็มีวัดแม่หลอดศพเปิงแม่แตงญาติโยมที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานที่วัดม่อนฤาษีงานทำบุญกฐิน386วัดที่วัดม่อนฤาษีวัดผาแตกศพเปิงแม่แตงประมาณเตือนอวัดดอยตะแกงศพเปิงแม่แตงส่วนนี้เป็นแม่แตงทั้งหมดเลยเนี่ยครูบาอาจารย์ที่รับผิดชอบแม่แตงเนอะผาขามศพเปิงเพิ่นอาจจะมาบรรทุกเนาะโอ้แถวนี้แม่แต่งหมดเลยประมาณเตี้ยสักวัดสันบะม่วงที่ดาตำบลบ้านจางแม่แต่งแล้วก็มีวัดบ้านจางในตำบลสันมหาพลแม่แต่ง302วัดสหกรณ์แม่แต่งโอ้นี่โซนนี้แม่แต่งหมดเลยป่าแปะวัดครับผมวัดอย่างนี้ป่ายางนาดเอาสัมภาษณ์หน่อยอาจารย์เจ้าวาดกะแนะนำตัวหน่อยครับท่านอาจารย์ท่านกองคำกระตะบุญโยเนาะเจ้าวาดวัดป่ายางนาดอำเภอตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงครับมากี่โมงแล้วครับมานี่กี่โมงออกมานี่ประมาณ2 โมงอ่ะบ่าย2มาปีแรกเนาะปีแรกปีแรกมันได้มาครับสถามาตัวก็ครับสถามาโอ้นอนนี่มดเนาะปอเนาะนอนนี่อ๋อครับมันไก่เนาะอยู่ในห้วยในดอยสาธุนี่ได้สตางค์เหรียญนี่เขาเก็บเลยนับกำ10บนพวกนี่ไผ่มาแลกไป10 20 100ก็ได้กำ100กำ20เนี่ยอันนี้วัดห้วยไหลพวกนี้จะมาครับเจอกันละใกล้กันเนาะอ๋อสาธุครับผมขอบคุณครับสาธุท่านอาจารย์กองคำวันนี้เอากล่องเงินไปก่อนเนาะวัดป่าแง่แม่ขะฝางนั่นอันนี้เปิ้นก็มาแล้วมาตั้งแล้วแต่บ่มีบาทเด้อป่าแง่ดื้อยอมเปิ้นเอาปัจจัยยองตีอันโตนี่นะนี่เอาบาทมาเหี่ยกรรมนะแล้วก็วัดภูเขาแก้วตำบลแม่ขะอำเภอฝางภูเขาแก้วอันนี้ก็มีโยมเปิ้นเอาปัจจัยมาใส่ในบาทไว้เรียบร้อยวัดเทพนิมิตตำบลแม่ขะอำเภอฝางวัดปงต้นไฮอำเภอฝางโอ้อาจารย์เชื้อเนอะอาจารย์เชื้อมากรรมมาดูแลกันเนี่ยห้วยงูในเนี่ยเพ่งลึงนะอาจารย์เชื้อเนอะเป็นตุลากันนะครับอาจารย์เชื้อวัดโสพนารามสันทรายนะครับอาจารย์เชื้ออาจารย์พงศกรวัดบ้านไร่ตำบลแม่ขะนะครับแล้วก็มีวัดธรรมพินิจเดี๋ยวจะเข้าไปในศาลาเหี่ยแถวเดียวจะขออนุญาตได้ไปพักผ่อนเตรียมตัวอย่างได้เช็คไมค์ไปตัวเนาะป้าพอออกแล้วมาสัมภาษณ์หน่อยมาอู้ก่อนถามอย่างเขาเตี้ยเขาสัมภาษณ์ก่อนอยู่ที่ไหนอยู่อำเภอแม่วางครับอำเภอแม่วางครับแม่บ่อุ้มนะแม่บ่อุ้มแม่บ่อุ้มแม่วางวัดดอยจมแจ้งดอยจมแจ้งมาตัวไผ่มาตัวสถา2-3 คนอ๋อใกล้ๆหน่อยอีกอ่ะครับ2-3 คนครับจะนอนก่อนนอนครับนอนนะนอนอยู่ครับนอนนี่เลยกะโอ้ยังส่งที่นอนอยู่ได้เปลือกดูต่างซอเอาเด้อครับเฮาก็ทำบุญเพิ่นมาทำบุญเฮาตัวนี่เฮาก็ไปทำบุญที่อื่นด้วยนะครับอย่างห้องนับพอโอ้บอกกองเหรียญครบ386เอาไปทำที่อื่นตัวครับมันใช่ว่าเขานั่งท่ากระหับนะอันมันจะมีเข้ามานะเนอะถ้านับครบ
386เฮาไล่เอาไปจอมวัดอื่นตัวเฉลี่ยบุญ เตรียมมาตัวนะกะ น่ากะเนาะ พวกแม่บ้านเขาจะมาตัวฮะแฮม อ๋อโดโอ้สาธุเนอะ ครับ เดี๋ยวมีอย่างงูกันไปง่ายเตี้ย อันนี้ดอยจอมแจ้งน้ำบ่อหลวง แม่วัดอย่างนี้แม่แตะและกุ ฮะแม่แตะและกุยโอ้อำเภออมก่อย แม่ตื่นน้อยนะเพิ่นมานอนนี่กาเนี่ยอมก่อยเนี่ยโอ้หม่อนจองบุญก่อนดุไปใจใกล้ๆนะนี่แม่ตื่นบุญนะวัดดงดินดำดอกโอ้อันนี้สำเมิงตำบลแม่สาบอำเภอสำเมิงวัดนากู่ต้นเพิงสำเมิงนะขุนสาบวัดบางเติมตำบลแม่สาบอำเภอสำเมิงมาจนเด้อครัวย่ำได้มาตั้งเตื้อวัดศาลาตำบลสำเมิงใต้อำเภอสำเมิงแล้วก็วัดแม่โตตำบลม่อนแก้วอำเภอสำเมิงวัดแม่โตอันนี้ว่างอยู่4 โต๊ะนี่วัดแม่สาวหลวงอำเภอแม่อายวัดทุ่งกวาวทองอำเภอแม่อายตำบลแม่สาววัดกาวิละตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายวัดสันปะสักตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายยังมาจะดื้อถ้าฟังในรถก็บัจเจ้ขจายมานะขี่มอกพอให้พอดีไปเฮ่งต้นก็จะขี่บวยเนาะอันตรายมอกไปมาสบายเฮ้มันตันมันพุกตันเวลาเบิ่งเกิน8 โมงอ้าวอันนี้บ้านหนองขี้ฮะบ้านหนองขี้นก หนองขี้นกอย่าง ครับผมหนองขี้นกอย่างครับผมตำบลแม่นาวางตำบลแม่นาวางอำเภอแม่อายอ้าวสัมภาษณ์คนตีอูหน่อยชื่ออย่างมีนี่คนอู้เนี่ยกะเป็นมีนี่อย่างอ่ะ ชื่ออย่างผมอ่ะชื่อโยมอ่ะชื่ออ้ายนายอ้ายกันคังบ้านหนองเพิ่งอะกันนี่นายอ้ายนามสกุลอย่างนามสกุลกันทางกันทำครับผมแล้วก็มาในนามกรรมการวัดกะกรรมการวัดกะเป็นแกวัดครับผมอ๋อเป็นแกวัดครับวายาวัจกรเนอะครับมาหลายก็เจ้าบ้านมาตัวก็มาหลายก็มากี่คนมา5 คนครับ5 คนอ๋อไปเอวไปกินข้าวบนเนาะครับผมอยู่ดีมีสุขเด้อเจ้าอาวาสจะมาตัวก่อนวันพุธอ่ะครับมาเนาะเจ้าตู้หลวงมา2 ตนสาธุบนเนี่ยอันนี้โซนแม่อายต่อไปเป็นดอยสะเก็ดเด็ดสกอยดอยสะเก็ดอันนี้โอ้เหมือนกันเลย3 วัดสิริมงคลวนารามตำบลตลาดขวัญดอยสะเก็ดแล้วก็วัดบ้านถ้ำสำนักสงฆ์บ้านพอดนะดอยสะเก็ดเทพเสด็จไปแหมแถวอันนี้มานี่ก่อนจะจ่ายนี่สัมภาษณ์ก่อนอันนี้ชื่อหยังไม่ชื่อหยังป่อชื่อหยังพ่อสวยนามสกุลหยัง50 บาทเขาทอนอยู่กะ100อ๋อเพิ่ง50ทอน50กะอ๋อไม่หอมอย่างกาไฟสาธุบ่เนี่ยกันนับกระไฟโอ้สาธุ100เอาสาธุอนุโมทนาบุญป่ะบ้านอยู่บ้านอย่างก็แสนกันทานี่ก็โอ้ทุ่งหลวงทองนอนก็นอนนี่ก็ปิกอ่ะอยู่ดีมีสุขเด้อศรีประโดตำบลปาลานอำเภอดอยสะเก็ดวัดพญากดอนแก้วตลาดขวัญดอยสะเก็ดโซนนี้เป็นดอยสะเก็ดมดสารปีแม่คืออันนี้เป็นวัดป่าศักหลวงเดี๋ยวจะเตียวแถวเดียวเนาะที่เหลือท่านมหาสมชาติว่าเป็นเนอะแล้วก็จับพอดีแล้วก็ส่งขึ้นเวทีให้ตุลุงยองก็ถึง4 ทุ่มก็คงพอดีก็จะได้ปิดเครื่องปิดสถานีอันนี้โยมอยู่ไหนนี่สัมภาษณ์หน่อยแนะนำตัวเองแล้วก็รวดเชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้านมาตัวไปบรรยากาศวันนี้เป็นไงเจริญพรเลย
ครับขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทั้งสอง แล้วก็สวัสดีกับท่านที่อยู่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็มีงานใหญ่ ของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือทอดมหากฐินตกค้าง350 วัดนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมทำบุญกันได้ที่วัดม่อนฤาษีนะครับ386เนาะอันนี้มาในนามวัดควรนิมิตครับควรนิมิตแล้วก็จะนอนด้วยกันนอนเฝ้าด้วยกันครับโอ้วันพุธครูบาอาจารย์ตุดมาตวยเนาะครับสาธุเนอโอ้อันนี้อยู่ตั้งในนี่เข้าท่าดีนะได้จับอยู่ตั้งในสถานที่กับนาอนุโมทนาวัดแสงโชตนารามตำบลหนองควายอำเภอหางดงวัดดอนไฟอันนี้เป็นโซนหางดงมดเตอร์นี่นะวัดสะแก้วหนองผำตำบลขุนคงอำเภอหางดงวัดเดชดำรงนี่หางดงมดนี่สันพักหวานป่าตานแหม2 วัดยังมาเดนเนอร์เนี่ยปัจจัยกองนี่เนอวัดตองกายหนองควายหางดงแล้วก็มีวัดจันทาวาสตำบลซบแม่คาอำเภอหางดงหมายเลข247สำนักสถานปฏิบัติธรรมทุ่งนาเวียงสะดือเมืองเวียงมโนตำบลหนองตองอำเภอหางดงมงคลรัตนารามตำบลซบแม่คาอำเภอหางดงอนุโมทนาเตียวแหมแถวนี้พอแล้วที่เหลือคือท่านมหาสมชาติไปแถวนี้คนมีตรงนี้ท่านมหาคนมีตรงนี้นี่วัดยังว่าสัมภาษณ์ไผมานอนเฝ้าพ่องบรรยากาศเป็นยันใดความรู้สึกเป็นยันใดเนาะนิมนต์เลยบ่าไปไม่ตัวนี่ยืนลุกอันนี้ลุกดังใดมาโอ้กินป้อมเหลียวใส่ทุเจ้าล่ะฮะโอ้ตะกี้นะกะอันนี้เป็นคณะที่มากะจะนอนนี่กะโอ้แล้วเอาอย่างมานอนฮะเจ้าจะปิกน่ะเนี่ยบัดแต้เนี่ยเพื่อนจะปิกอยู่เนี่ยนี่นอนเนาะสาธุบักไก่กับบ้านไม่วางนี่ไม่ได้ครับอยู่ไม่วางครับดังเชิญชวนเปิ่นมาทำบุญกันนักๆเป็นตาดีม่วนนี่ร้องว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ได้รับกฐินวัดม่อนฤาษีนี่นะครับก็วันพุธมาเจ้าคือมาเจ้านะครับประเดี๋ยวนี้เพื่อก็เริ่มจอมกันแล้วนะครับผมวัดจอมแจ้งแม่วางนี่กำลังได้2 บาทเต็มอยู่แล้วครับจอมนึกว่าจอมเบ็ดเป็นจอมบาทอย่างอี้ก่อนยังแควนเนาะขอบคุณนะอันนี้เปิ่นมาแล้วเนาะปลาขอบความมาถึงอีป่ออีแม่เปิ่นศรัทธาญาติโยม208วัดสะชัดทันเนาะตำบลสันโป่งแม่ริมเชียงใหม่ประมาณตั้มเดียวเนอะถ้าเกิน8 โมงนะจบข่าวในราชสำนักนะแล้วก็วัดสุวรรณาวาดนะสันโป่งแม่ริมเชียงใหม่ก็ยังประมาณศรัทธาญาติโยมฟังอยู่ทางบ้านจิโทรศัพท์ไปหาตุลุงเลยเนอะตุลุงขจายไปเนอะอารามสันติสุขตอริมเหนือแม่ริมเชียงใหม่เนอะอันนี้มันมีบาทลูกมีบาทก็ใส่ตีมีบาทก่อนก็ได้ปะเดี๋ยวจะตังมันจะตกพุ่นเห็นนะเจ้าลูกล่ะเจ้าตามชื่อนะนะใส่ครบให้หมดน้องแรกแล้วอันนี้มีชื่อลูกเอาที่มีชื่อก่อนเอามาจากไหนเนี่ยศรัทธาเนี่ยถ้ามาสายนะคนที่เพิ่นจะใส่บาทกับอะไรใส่เอาลูกสาวเอาน้อยนึงกันอย่างว่ากว่ามาอีพ่อสถานวัดเนี่ยครับฮะวัดเดียวกันกะนี่ม่อนฤาษีอันตาไปเถอะไปไหนก็ไปเถอะตุลุงนึกว่าลุกที่ไหนมาอันนี้ก็มาตั้มเดียวเนอะวัดหวนการแม่นก่อวัดหวนการตำบลหนองแผกสารพีเชียงใหม่ตุลุงทำมาสตางค์มันก็อยู่บนโต๊ะเนี่ยเนิ่มบึ้ดจะเก็บเอาเห็นละเพราะว่าบาทก็มีเนี่ยเปิ้นก็จะไข่ใส่เนาะนัดหมายกันแล้วตัวหันบำมานี่นะอีแม่จิโทรศัพท์ไปหาหลวงพ่อวัดบวกครกเหนือกันเหรอหลวงพ่อจะไปมาได้อีเนอะ
วังท่าตาลสารพีเชียงใหม่บ่มาเต้าบ่เดียวโอ้ขัดใจมาเนอตุลุงแล้วก็วัดทุ่งขี้เสือเนาะตำบลชมพูสารพีเชียงใหม่อันนี้ได้หลายแล้วรู้นี่นะได้หลายแล้วเนาะวัดทุ่งขี้เสือปัทธขี้เสือถ้าจะนักบ้านเปิ้นเนาะอันนี้วัดอย่างนี้ผางย้อยวัดผางย้อยตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระอธิการจักริดชุติปัญโยท่านอาจารย์ผ้ายังไม่มาบาทมาแล้วเนอะบรรทุกเรียบร้อยเตรียมคือพร้อมซ้อมคือดีอันนี้สัพพทนครบเนาะวัดกองทรายตำบลหนองพึ่งสารพีเชียงใหม่วัดกองทรายอันนี้ก็ผ้ายังไม่ใช่เตือกกว่าหายกะเนาะผ้ายังมาเตือกอันตังเพโลวัดป่าเป้าตำบลชมพูสารพีเชียงใหม่ท่านพระอาจารย์พระสมุขเชนเทพสุเทโวเจ้าอาวาสเอาอันนี้เปิ่นได้เปี่ยวซองบุญดอันนี้พร้อมหน่อยหนึ่งเด้อพร้อมเรียบร้อยเนาะอันนี้ยังมากำเตื้อตุลุงขจายมาวัดสารปีตำบลสารปีเชียงใหม่สตังตุลุงอยู่เต็มโต๊ะนี่เนอะ198นี่นะขจายมาเอาบาทมาอันนี้บ่มีบาทแต่มีครัวสัมภาระอลังอันนี้เหมือนกับเปิ่นมาจองที่ขายของของยังมีครับ โอ้อันนี้เอาผ้าลูกไหนมานี่197เนอะวัดช่างครึ่งโอ้วัดช่างครึ่งสารปีเชียงใหม่ตุลุงขจายเอาบาทมาสตังเต็มโต๊ะตุลุงมาเอาบาทมาเดี๋ยวจะยักลงต่ำหมด อันนี้วัดอย่างเอ่ยวัดป่างิ้วโอ้ป่างิ้วไหนป่างิ้วทางเพชรก็มีป่างิ้วท่าวังตาลสารปีเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระประหลัดปิยะธรรมวโรเจ้าอาวาสอันนี้พร้อมเรียบร้อยเนาะจึงสัพพทนจึงธงแล้วก็ผ้าบาทครบบริบูรณ์อย่างอีกับเมาะเนอะวัดปากคลองมาแล้วสันทรายสารปีเชียงใหม่วัดบุพารามก็มาแล้วเรียบร้อยวัดธรรมชัยวนารามก็เรียบร้อยแล้วสารปีเหมือนกันโอ้ท่านอาจารย์ยังใดบ่เอาบาทมาโอ้บาทอยู่ยังแกะอันนี้วัดอย่างนี้วัดดวงดีดวงบดีแล้วบ่แกะบาทวัดดวงดีสารปีเชียงใหม่ไผ่ก็ได้มาแกะบาทใส่ให้เปิ้นกำลังเมตตากำลังเปิ้นเอาสตังกล่องไว้นี่นะตุลุงไปไหนแกะเปิ้นกำลังท่านอาจารย์ทุกปีล่ะเอาสตังใส่ในบาทให้เปิ้นไปเอาบุญอาจารย์เนี่ยเอาให้เปิ้นเอาบุญศรัทธาเปิ้นใส่เปิ้นจะได้จุ่มใจนะนี่ของใครอีป้อกะเดี๋ยวปรับ50อีป้อมาช่วยเปิ้นนึกว่าของอีป้อจะปรับอีป้อเนี่ยโอ้ขอบคุณอันนี้กะจิตอาสายังแกะเลยนั่นน่ะโอ้วัดศรีมูลเรืองขวามมุงสารปีเชียงใหม่ท่านพระครูปราโมทวุฒิกรท่านอาจารย์เจ้าอาวาสอันนี้เรียบร้อยเนอะสตางค์เต็มบาทแล้วนี่โอ้พอดีๆเนอะบาทไผ่บาทมันนะที่เปิ้นฮื้อเฝ้าก็ไปเฝ้ากับอันนี้นะเฝ้าบาทโดยเด็กมามันจังมีแมงตาโพงนะหมูไผ่เป็นไผ่นะเพราะว่าวัดเขาเปิด24 ชั่วโมงเหมือน7-11เนอะวัดป่าเดือตำบลขวามุงสารพีเชียงใหม่ท่านอาจารย์พระครูประหลัดนิพนธ์ภูริวัฒโกเจ้าอาวาสท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้บาท2 แกนก่อนแต่ว่าเปิ่นใจแกนเดียวอันเนาะแฮมแกนเปิ่นปิดฝาไว้มันเป็นอย่างโอเควัดศรีรัตนมงคลร้องยาวตำบลยางเนิ้งสารปีจังหวัดเชียงใหม่พระอธิการนพเดชทิตสิโปเจ้าอาวาสแล้วก็วัดกูเสือเนอะพยัคฆาวนารามปัทรชื่อเน็ตตำบลยางเนิ้งสารปีเชียงใหม่อันนี้พร้อมเนาะพร้อมเรียบร้อยแล้วโอ้อนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์มาถึงก่อนจัดการปัดโตอันนี้ดีบ่เอาถุงเช่าใส่นะเป็นถุงฮ้อนดูตายละลุงเฮ้ยขจายมา187นี่วัดหยัง
วัดตนโชคหลวงชัยสถานสารปีเชียงใหม่เอากระทงมาน่ะบริขารอื่นๆต้นตัวกฐินผ้ากฐินก็ดีสัพปทนก็ดีพานแว่นฟ้าก็ดีนี่บ่มากำเตื้อวัดชัยสถานสารพีเนอเปิ่นใส่อันอินดูคนที่เปิ่นเอาอันสตางค์มาใส่คือแต่เปิ่นเอาถุงมาใส่เฮือน่ะดูวัดอันนี้วัดกอมะขามเปี้ยเนาะสารปีอันนี้ก็มาเตื้อวัดเทพนิมิตรตำบลป่าแดงป่าแดดอำเภอเมืองแม่คาน้อยนี่นะอันนี้ก็ยังบอกครบแต่ว่าบาทอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เปิ่นก็ใส่บาทได้วัดดอนชัยตำบลป่าแดดอันนี้ป่าแดดทั้งนั้นอันนี้วัดอย่างบ่มากำเตื้อวัดผาบ่องเนาะศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่วันพรุ่งนี้จะมีศรัทธาญาติโยมจากต่างจังหวัดเปิ่นมาเนอะศรัทธาถ้าเฮามาถึงจ้านี่ที่เปิ่นใส่บาทเนาะอย่างวันนี้ยังปอนักต่อใดนะแต่วันพรุ่งตอนเช้าตั้งแต่ตีสามเนี่ยคนเริ่มเดินทางมาอย่างปีก่อนนี้ตีสามนี่ก้องแกงเนอะศรัทธาวัดนี้ยังวัดนี้มาแล้ววัดศรีบุญเรืองวัดศรีบุญเรืองตำบลหนองหอยอันนี้พร้อมเนาะมีซองคือพร้อมเนาะวัดอันนี้เตรียมพร้อมแต่นะซองก็มีถ้าเต็มใจจะช่วยยิบซองไปสัก10 ซองก็ได้อันนี้มีซองคือพร้อมแล้วก็วัดป่าคลั่งวัดป่าคลั่งวัดหนองป่าคลั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ก็มาพร้อมแต่ว่าบาทก็พานแว่นฟ้าก็มาแล้วเนาะอันนี้โอเคอยู่สันผีเสื้ออันนี้ยังมีไปวัดเนาะไปวัดเป็นแบบนั้นเนาะวัดท่าลุกวัดท่าลุกตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ไปวัดติดปุ้นโดติดไก่แต่เป็นป้ายนี้ที่เปิ่นทับไปปล่อยหลวงกันนี่ฮะป้ายปล่อยหลวงเปิ่นเนี่ยเนาะบ่ใจป้ายไว้นิ้วชะกรรมอาจารย์เอาป้ายปล่อยหลวงมาน่ะอันนี้เนาะอันนี้ตังจัดนักแล้วนะแลกวันพุธแลกเนาะถ้าถึง100แล้วก่อนแลกไว้จิบอันนี้วัดดอมเมงวัดดอมเมงตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มมาจากแม่แจ่มวัดก่อนไปแม่แจ่มมาเหมือนกันไปวัดเหล่าป่าตาลอันนี้จากแม่แจ่มอันนี้ศรัทธาแม่แจ่มกะฮะโอ้เพิ่นไปไหนฮะโอ้เอาเลยเนอะเก็บเลยเนอะเขาบัดโอ้น่ะไม่จะปิกเยอะไม่อย่างเป็นใจของไก่ไม่ใจไม่ยังมานอนนี่ฮะโอ้ที่นอนไปเลยวัดดอยดินดังดินก็ดังเนาะช่างเครื่องแม่แจ่มอันนี้ก็วันนั้นก็ไปนะนี่ช่างเครื่องแม่แจ่มนี่ตำบลช่างเครื่องวัดเราปะตานใกล้กันก็ฮะเราปะตานหุติก็บ้านแม่ปานน่ะก่อยก็ช่างเครื่องเหมือนกันนะตำบลเดียวกันไปไก่ยังรับเหลือฮะไก่เอาสัมภาษณ์หน่อยลูกไหนมากำเด็กชายอย่างบอกกำลังเอาสัมภาษณ์อยู่ได้รอนะครับเนี่ยเปิ้นฝากไว้อันนี้โดยหลอกกันมีปืนรับจ้างด้วยกันฮะเอาละหาความลับเปิดเผยแล้วมีมือปืนรับจ้างฮะแล้วฝากไว้อยู่ครับแล้วก็เพื่อจะมามันพูดเขาฮื้อจะฮื้อเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์เท่าฮื้อกล้าเอาบัตรต้าแล้วมือปืนรับจ้างนี่มาสัมภาษณ์แล้วถามอย่างกระบอกเรื่องใช่ไหมตำบลช่างเครื่องไก่กันก็ไก่ก็ว่าแต่ตัวอยู่ด้อยรอพี่น่ะฮะโอ้แต่กาเคยไปก็ล่ะอันก็หู้แต้รุ่นนี่วัดกองแขกใต้ครูบาอาจารย์หมู่11กองแขกแม่แจ่มเชียงใหม่อันนี้ก็แม่แจ่มทั้งนั้นเลยกะแม่แจ่มหลายอันนี้แม่แจ่มหมดเลยแม่แจ่มอันนี้ครูบาอาจารย์อยู่ก็ศรัทธาอยู่ก็ฮะพ่อหลวงมาพ่อหลวงสัมภาษณ์หน่อยนั่นช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยประชาสัมพันธ์วัดตัวเก่าเลย
ประชาสัมพันธ์ผมมาจากเนี่ยอย่างอยู่เอาว่าไป ครับผมมาจากแม่แจ่มครับ วัดกองแขกใต้หมู่ที่ 11 ครับ มากันหลายก่อนครับวันนี้ แล้วก็วันพุธก็คณะศรัทธาก็จะมาตัวแหมหลายก่อนครับ โอ้มาอย่างมานักล้ำเหลือ มาร่วมทำบุญกฐินครับผม โอ้แล้วก็อันบัดเดียวถ้าได้ปัจจัยจากกฐินนี้จะเอาไปแปลงอย่าง สมทบทุนสร้างกุฏินะครับ โอ้ตุลุง กุฏิสูงครับ ตุลุงมีกุฏิกับเด้อกะ ครับมีกุฏิน้อยครับ โอ้จะแปลงใหญ่อย่างล้ำเหลือ อยู่หลายโตนสองโตน ดีกะโอ้นี่ขวัญขวายเนาะแปลงกุฏิให้ตุลุงถ้ากุฏิดีแล้วมันต้องให้ตุลุงไปไหนเนอะ ครับ ท่านพระครูก็ไม่ใช่นี่ท่านอาจารย์นิคมนี่ทำมาทีโปอยู่กับท่านอาจารย์นิคม ท่านอาจารย์นิคมกำลังไปใส่บาตรดำ โอ้ ก็เลยขับ ใจ มา บุญได้ท่านอาจารย์ ถ้าเขาใส่บาตรเพิ่นนักมันซ้ำกลับมาหาเขานักนะครับยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ ครับ ถ้าเขาอันนี้ก็ช่วยกันลูกไปใส่บาตรเดี๋ยวขอถึงมาใส่ของเขา เปลี่ยนกันไปแวะใส่กันเปลี่ยนเวรกันครับ โอ้ดีพี่น้องแม่แจ่มนี่ใจดีนี่เนาะเตียวขึ้นมาตั้งปุ้นหนาวก็อากาศเป็นได ครับอากาศ เย็น เริ่ม เนอะ เริ่มเย็นแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ เริ่ม แจ่ม เย็นแล้วเนาะ ครับตอน เย็ นี้ น เริ่ วัน ม ก่ เย็ อน นครับ วันก่อนไปเราประตานเย็นไปเย็นแล้วเนาะอากาศตั้งปุ้นสบายดีขอบคุณนะเอาเชิญชวนพี่น้องตั้งบ้านมาแอบบรรยากาศเป็นอย่างไรเล่าเขาฟังแล้ว ครับจวนตั้งบ้านนะครับ ตอนนี้กฐินที่ม่อนฤาษีก็กำลังใส่บัตรกันนะครับท่านที่อยู่ตั้งบ้านกู้คนนะครับ กู้ทุกหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ก็เรียนเชิญมาร่วมทำบุญทอดกฐินนะม่อนฤาษีครับเรียนเชิญมาหลายๆครับ380 กว่าก ครั ล่ บ อง 380 กว่ากล่องครับผมขอบคุณ มาด้วย ครับ กันเนาะสาธุเข้าท่านี่ฮะยังมือปืนรับจ้างท่าเอาเฮ้ยทำยังบ่ฮู้ ที่พักสงฆ์แม่อันเปิ้นดีนะเปิ้นยังจ่วยเฝ้าฮือนะเขายังอุตส่าห์เฝ้าบางที่เฝ้าเลยอะเนาะอันนี้ยังมาเฝ้าฮือเปิ้นนี่ได้บุญหลายเนอะที่พักสงฆ์แม่ขี้มูกน้อยโอ้แม่ขี้มูกน้อยนี่ขี้มูกบ่นักเนาะบ้านทับนะบ้านทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่อยู่ก็ท่านอาจารย์วิชัยนี่เยอะขยมเพิ่นอยู่ก็ฮะอยู่กะกว่าสัมภาษณ์นี่บ่อยู่นะนี่กะบ้านเดียวกันกะโอ้หมู่นี่มักแอวแล้วนี่มาด้วยกันเป็นหมู่เป็นจุ่มนะวัดดอนแม่ลองตำบลบรรทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระอาจารย์สมหวังเรียบร้อยแล้วอนุโมทนากับอาจารย์และสถานเนอะเตรียมเรียบร้อยเนาะเป็นผู้ที่มีความตั้งใจจะพัฒนาวัดวาอารามตั้งใจมาแต่เจ้าเนาะอันนี้วัดอยากป้ายชื่ออยู่ไหนนี่โอ้ป้ายชื่อบ่มีเนอะท่านอาจารย์สงสัยจะเอาไปซ่อนอยู่วันพุธต้องมีชื่อเนอะท่านอาจารย์วัดห้วยรินช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่เนอะต้องมีป้ายอย่างเปิ้นนะเพราะว่าทางเจ้าภาพเปิ้นต้องการบางทีบางวัดนศรัทธาญาติโยมบ่มีชื่ออยู่ในบัญชีของที่กรรมการเปิ้นได้จัดไว้แต่ว่ามาแทรกอีนะบ่มีชื่อก็ขอให้ติดชื่อเรียบร้อยอันนี้ต่างใดโอ้ท่านอาจารย์อยู่พอดีวัดกอกแขกอันนี้เราไปชื่ออยู่ไหนโอ้มาวันพุธนะโอ้วันนี้ปรับ50 บาทก่อน เอาท่านอาจารย์มาสาธุรับไปเป็นพระลูกวัดครับเป็นพระลูกวัดเหรอโอ้พระลูกวัดท่านอาจารย์ยังไม่มายังจะมาพรุ่งครับมาพรุ่งนี้เนาะอยู่ที่ไหนอยู่กองแขกไม่แจ่มครับโอ้กองแขกไกลไหมไกลจากช่างเครื่องไหมก็ประมาณ12 กิโล12 กิโลไม่ไกลเนาะขึ้นดอยมาทางดอยอินทนนท์หรือว่ามาทางดอยอินทนนท์โอ้มาทางดอยอินทนนท์สาธุที่วัดกันตอนนี้กำลังสร้างอะไรขาดที่พักสงฆ์ที่พักสงฆ์ล่ะโอ้ตั้งปุ้นเป็นแปลงกุฏิมีหลังเดียวอยู่โอ้หลังเดียวจะเอาไปสร้างเนาะพระสงฆ์อยู่5 รูปครับโอ้พระอยู่เยอะนะญาติโยมเป็นยังไงดีมากเอาช่วยกันได้ปัจจัยจากตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็สมทบกับชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งเนาะได้กุฏิทำเป็นหลังเล็กๆหรือว่ากุฏิใหญ่หลังเล็กๆดีแล้วเนาะตามวินัยเนาะ
ตามวินัยสงฆ์ท่านอาจารย์เป็นคนที่นั่นเลยราชครับฮะเอาก็ว่าเสียงจะไปโคราชติ๊กๆอ่ะฮะโอ้สาธุแล้วมาอยู่ทางเหนือแล้วติดใจครับมีครอบครัวที่นี่เมื่อก่อนแล้วก็ภรรยาเสียแล้วก็บวชโอ้อายุเท่าไหร่ตอนนี้ขออนุญาต64ระยะ64นะโอ้หน้าอ่อนกว่าผมอีกนะโอ้สาธุท่านอาจารย์บุญญาบารมีนะดีละท่านอาจารย์สาธุอันนี้พร้อมญาติโยมไปมาลักตะนี่เนอะอาจารย์นั่งอยู่นี่นะ อาจารย์นับเหรียญอยู่นี่อันนี้ฝาบาทของเราเหรอโอ้วัดไหนวัดท่าผาแม่แจ่มเชียงใหม่ถ้าไม่มาพรุ่งนี้เอาใส่นู่นเลยนะถ้าเขาไม่มาเอาใส่นู่นเลยวัดพระบาทท่าผาเนอะโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายถ้าฟังรายการอยู่โทรไปหาตุลุงขจายมา สตังกล่องเต็มโต๊ะนะขจายตุลุงนี่นะตู้เจ้าเปิ้นอูในรายการสตังกล่องเต็มโต๊ะจะได้ตุลุงไปตั้มเดียวโอ้อันนี้สตังหายไปไหนนี่มี2 บาทจ้ะอ๋อเอามานับกะโอ้ดีแล้วอย่างอีดีสาธุจ้ะว่ายังไงเอ่ยอันนี้สถานี่กะอ๋อพ่อหลวงบ้านวัดนี้โอ้สาธุโอเคพ่อโอ้ได้กะพ่อหลวงม่อนฤาษีเขาก็ว่าจะได้คุ้นนาแต่ว่าเอาพ่อหลวงไปประชาสัมพันธ์ก็กับนมัสการพระสงฆ์ทุกองค์ทุกรูปนะครับผู้ใหญ่บ้านนักศีลนักบุญทุกท่านนะครับที่มาในงานกฐินตัวค้างของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไดลอส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับในนามผมผู้ใหญ่บ้านหมู่9นะครับบ้านปักทางสามัคคีวัดม่อนฤาษีนะครับก็ฝากนำเรียนไปถึงทุกท่านนะครับที่มาร่วมกฐินในครั้งนี้ขอฝากทุกท่านนะครับดูแลร่วมกันในการกฐินครั้งนี้บางครั้งนะครับอาจจะมีมิจฉาชีพนะครับเข้ามาแอบแฝงในการร่วมกฐินของเรานะครับเนื่องจากที่ผ่านมาปีแล้วนะครับผมก็ได้ข่าวมาว่ามีมิจฉาชีพนะครับแอบแฝงเข้ามานะครับจะมาทำบุญแต่ไม่ใช่ทำบุญนะครับแต่เอาเงินจากบาทท่านไปนะครับดังนั้นก็ขอฝากทางผู้นำพ่ออาจารย์นะครับพระสงฆ์เจ้าอาวาสที่มาร่วมงานกฐินครั้งนี้ท่านได้นอนที่นี่หรือว่าดูแลของกฐินของท่านขอท่านนั้นดูแลนะครับดูแลของท่านตัวเพราะว่าบางครั้งนะครับทางผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านของวัดม่อนฤาษีดูแลท่านมาทั่วถึงนะครับขอท่านดูแลของท่านตัวนะครับมันจะมีมิจฉาชีพเข้ามาแอบแฝงเข้าอยู่ในกลุ่มกฐินนะครับเพราะว่ากฐินครั้งนี้เป็นกฐินที่ใหญ่นะครับ386หัววัดนะครับก่อนนั้นก็ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญผู้ใหญ่บ้านผู้อาจารย์ไปถึงเจ้าอาวาสหัววัดทั้ง386หัววัดนะครับขอท่านดูแลต้นกฐินของท่านให้ดีนะครับขอฝากประจำทุกท่านตัวนะครับขอบคุณครับโอ้พ่อหลวงเป็นห่วงมีประสบการณ์พ่อหลวงทำมาหลายปีซะท่าอันนี้เป็นพ่อหลวงที่เหน็ดเหนื่อยกับงานบุญแต่ว่าบ่เคยได้ท้อแท้นะเป็นเคียงบ่าเคียงไหลกับหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีมาตลอดวันที่12ถึง22นี่งานนักแฮมพระสงฆ์จะมาที่นี่600-700 รูปซะท่าปัตตโรนะอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันกาแล้วก็คนที่มาทำบุญต่างๆเนี่ยก็มากันนักกันหลายเนาะพ่อหลวงเปิ้นเป็นห่วงเนอะศรัทธาญาติโยมของเฮาต่างๆเนี่ยเตือกอันเรียกว่าคนที่เปิ้นมักจะมาลักลอบมาตอนดึกๆนะเวลาเฮารับอย่างเอกอะเนาะต้องเก็บของเก็บอย่างของเฮาเห็นเนอะ
ที่เปิ่นมาหยอดไว้ในบัตรในอย่างของเขาก็จะไปประมาทเพราะว่าวัดของเขาเนี่ยมันเข้าตั้งใดก็ได้เส้นทางคนที่เปิ่นเป็นมิจฉาทิฏฐิกาคนที่เปิ่นบอกค่อยซื้อค่อยใส่เนี่ยมันก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งก็ต้องระมัดระวังกันเอาเนาะก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมตัวนะพอหลวงบ้านเปิ่นประกาศให้ศรัทธาญาติโยมตัวว่าได้ป่ออันนี้วัดป่อกะกำลังจะถามไปอยู่หนังใดกันในวัดแม่ปานเนาะโอ้ไปแล้วนี่วัดของงานบ้านโยมพรวันนั้นนี่มันก็วัดแม่ปานอีป้อแนะนำตัวหน่อยประเดี๋ยวเพิ่นฟังอยู่นะแม่แจมนะเอาเป็นตัวแทนมาเนาะมากี่คน5 คนกันนี่กะโอ้มาด้วยกันเนาะคนนี้เป็นตัวแทนเป็นพ่อจานกะเป็นเจ้าศรัทธาคนธรรมดานี่แหละครับธรรมดาเป็นแกวัดกำใจบ่ใจครับเป็นอย่างเพราะว่านับถือพระพุทธศาสนาครับแล้วก็มาห่วมช่วยเปิดครับมานี่เหรอเป็นพวกแกวัดกำใจบ่ใจจะคนเอามันเหมือนกันหมดครับพวกแกวัดเอากับเจ้าวาดเปิดจะมาวันพุธครับโอ้เนาะวัดแม่ปานวันนั้นไปแล้วนะวันก่อนตัวลุงเปิ่นขึ้นนั้นบ้านใหม่นี่ครับผมพระอธิการประพัฒสารจิตโตนะได้2-3 วันนี้แหละครับโอ้ขึ้นวันใหม่เนาะครับผมอันเป็นว่าตอนเป็นฆราวาสแปลงไว้บ่ใจว่าเป็นทุกเจ้าไปแปลงบ้านนะครับผมแม่นก็ครับนะผู้จัดดีนะโยมแต่งเติมครับแต่งเติมทำขึ้นบ้านใหม่ๆแต่งเติมทำบุญครับผมเปิ่นมาบวชเนาะเป็นติเปิ่งของศรัทธาพี่น้องชาวบ้านบัดเดี๋ยวศรัทธากับเปิ่งเปิ่นนะครับโอ้ดีกะดีละไปสร้างเมนนะไปช่วยกันสร้างเมนกับท่านอาจารย์เริ่มมาครับหลวงไปแล้วครับเมนก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะครับผมนี่บ้านเฮาช่วยกันเอากันเป็นกันจะบูรณะไปหำร้ายยังรู้ครับโอ้ดีละอันนี้ได้ตังแล้วจะไปสร้างหยังแปลงหยังยังหมูกับเจ้าวาดเนาะอันขอยืมก่อนครับผมพี่น้องทางแม่แจมเนอะมาแล้วอีป่อเปิ้นมาเป็นตัวแทนวันก่อนไปแล้วบ้านแม่ปานนี่นะโยมพรบ้านแม่ปานนี่ไปเมื่อใดเปิ้นเอาถั่วเน่าเมื่อฮื้อนะถั่วเน่าเมื่อทางพุ่นลำเนาะถั่วเน่าเมื่อบ้านแม่ปานเนอะโอ้หมู่บ้านนี้สงบอยู่มีน้ำมีท่าสะดวกสบายสถาบันเดียวนี้ติดินทางพุ่นแปลงก่อนในเวียงเชียงใหม่ก่อนเนอะคนเปิ้นนิยมไปอยู่ทางพุ่นกันนักวัดนายางดินมีไผ่อยู่พ่องกองแขกแม่แจมนะพระอาจารย์พรชัยวัดต่อเรือโอ้ต่อเรือท่านอาจารย์ไปไหนแล้ววัดต่อเรือนี่พระพุทธไปสร้างคุณโยมขจรเนาะตระกูลกิ่วแก้วนี่เปิ่นไปแปลงแปลงพระธาตุอันพุทธคยาจำลองวัดต่อเรือท่านอาจารย์วัดต่อเรือบ่อยู่ล่ะกลับแล้วกะต่อเรือแม่แจมนี่ไปแอวแล้ววัดต่อเรือวัดปางหินฝนอันนี้แม่แจมตึงปื้อเลยวัดธรรมหลวงแม่ปานโอ้นี่ธรรมหลวงแม่ปานช่างเครื่องใกล้กันก็มีอยู่ไหนละธรรมหลวงแม่ปานมาก็ฮะเพื่อนถามว่ามานี่ก็อยู่บนบ้านน่ะโอ้ตู้ลุงอยู่ในรถวัดดอยหวกวัดดอยหวกอันนี้ก็ไปนี่วัดดอยหวกนี่โอ้ท่านอาจารย์พระจิรศักดิ์จิรวัฒโนเจ้าอาวาสวัดดอยหวกเนาะโอ้วัดดอยหวกนี่เปิ่นสร้างงามเนอะพระพุทธรูปสีเขียวอยู่ทางบนท่านที่พักสงฆ์บ้านสันพัฒนาช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่บุพารามช่างเครื่องเอาท่านอาจารย์บุพารามก็มาท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์เจ้าอาวาสเนาะวัดนางแลช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่พระกิตติภพสุขิโตเจ้าอาวาสวัดทุ่งแพมโพธารามช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่พระบุญรอดอันนี้เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยดีวัดทุ่งยาววัดน้อยวัดพุทธเอ็นเนาะอ่านผิดก็ขอสุมาเนอะช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่แถวนี้แม่แจ่มตั้งนั้นเลยวัดพร้าวหนุ่มวัดบนนาเนาะช่างเครื่องแม่แจ่มเชียงใหม่วัดวัดวิมุตติการามตำบลแม่วินแม่วางอันนี้แม่วางพ่องละแม่วางพระวิชาทิตธรรมโมอันนี้เรียบร้อยดีวัดใหม่บางเติม
สายไม่ได้รับนะภัยเอ่ยจากโยมน้องก้อยวัดใหม่ปางเติมเนาะแม่วางเนอะอันนี้บ่พร้อมยังบ่ครบกำเตือแต่ว่ามีผ้ากฐินจีวรกฐินมาแล้วโรงเรียนวัดโขงขาววิทยาอันนี้อย่างเป็นป้ายโรงเรียนไปนะวัดโขงขาวก็วัดโขงขาวเนาะอันนี้เป็นโรงเรียนนะโรงเรียนโขงขาววิทยาวะอันนี้ป้ายถูกต้องไหมเนอะคณะทำงานคณะกรรมการตรวจสอบจิมวัดเมืองสุวรรณวัดเมืองสวรรค์ตำบลดอนเปาแม่วางเชียงใหม่วัดแม่สะปอกแม่วินแม่วางเชียงใหม่ท่านพระอาจารย์ทวัฒน์ธรรมทโรเนาะอันนี้มีแต่สัพพทนกับนางมัจฉามาอยู่ท่านี่กับจระเข้เนอะอย่างอื่นแบบมีคำเตือนเนาะก็คิดว่าวันพรุ่งนี้คงจะเรียบร้อยท่านอาจารย์สาธุหลวงพ่อวัดห้วยโป่งเลขที่12หมู่11แม่วินของพ่ออยู่ไหนวัดทิคารามอันนี้ก็ผ้า3 ผืนเลยวัดพันตนพันตนเนาะนี่เนาะตำบลทุ่งปิ้งอันนี้ของหลวงพ่อกะอันนี้พร้อมแล้วโอ้โหป้ายวัดอย่างดีเลย ตำบลบ้านกาดหลวงพ่อสัมภาษณ์หน่อยวัดนี้อยู่ที่ไหนยังไงญาติโยมอยู่ทางบ้านจะได้รับฟังหลวงพ่อจะได้ปัจจัยในครั้งนี้จะไปสร้างอะไรเจริญพรหลวงถวายความเคารพหลวงพ่อขอโอกาสกับผมกับผมอาตมาพระสุวรรณวรพโลมาจากวัดอัมพารามตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ในนามเจ้าอาวาสชื่อพระครูสุวัฒน์มงคลการอายุก็64 ปีพรรษาก็44แล้วสาธุแต่ว่าผมอายุ67กับพรรษา12สาธุก็รู้สึกว่าตื่นตันใจที่ว่าได้มารับกฐินตกค้างในปีนี้วันนี้ก็ได้เอาวัตถุมงคลมาแจกให้กับศรัทธาญาติโยมที่จะมาทำบุญใส่บาตรครั้งนี้โดยมีผ้ารอดโดยรวบทำบุญผ้ารอดก็ได้ดีจากวัดมหาวันจากวัดละพูนดีมาโดยถ้าหากว่าไผ่ใครได้ก่อมาที่ปูจาเนาะวัดอัมพารามมันจะอยู่เลขที่ลำดับที่146เดินช่อหาเนาะวัดอัมพารามอัมพารามดีแล้วก็วันพุธก็จะมีศรัทธาญาติโยมมาตานลงตานโดยอย่างใดก็ดีนะถ้าหากว่าศรัทธาญาติโยมได้ยินเสียงนี้แล้วอยู่ตั้งบ้านตั้งจองอยากจะให้มาร่วมทำบุญถวายกฐินประจำปี 2566 ตกค้างที่วัดม่อนฤาษีก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านแวะมาที่ลำดับที่146มีวัตถุมงคลจะมาแจกให้กับศรัทธาญาติโยมที่ว่าต้องการจะมาร่วมทำบุญทุกคนมาก่อนก็คงจะได้ก่อนนะถ้ามาวันรุนก็อาจจะหมดก่อนเนาะสาธุในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณตั้งเจ้าของสถานที่พระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวัดม่อนฤาษีได้ให้บริการสถานที่ตลอดถึงต้อนรับทุกวัดที่มาในวันนี้ด้วยความเพียบพร้อม
สาธุสาธุสาธุเอ้าญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนอะโอ้หลวงพ่อมีแจกมีแถมด้วยปากกาก็มีแจกเนี่ยโอ้วันนี้เนาะเอ้าขอดูตังอื่นจิมเนอะหลวงพ่ออยู่วัดใดวัดเดียวกันกะเสร็จอ๋อยังคามเขานี่กะเอาอยู่ไหนซุ้มของหลวงพ่ออยู่ไหนอ๋อ28ทางพุ่นกะอ๋อนี่เดี๋ยวไปหาเนอะไล่ตามซุ้มก่อนวัดจอมแจ้งวัดจอมแจ้งตำบลทุ่งปี้แม่วางเนอะวัดสันปูเลยก็มาดูแม่วางไปจองกระถินเปิ้นรู้นี่วัดห้วยแก้วดอนเปาแม่วางนี่ลูกเนนมาเฝ้าให้ท่านอาจารย์วัดชัยมงคลนะดอนเปาสถานเนอะตอนนี้จะมอบเวรประเคนไม้ไปหาครูบาอาจารย์เพราะว่าเวลาที่สัมภาษณ์มันล่วงเลยมาแล้วเนาะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ 70% สถานญาติโยม 70% ที่เปิ่นมารับกฐินตกค้างนี้ได้มาเตรียมสถานที่แล้วก็อีก 30% ที่เปิ่นยังมาบ่ถึงเตื้อเนาะก็พรุ่งนี้ก็คงจะพร้อมเพราะว่ามีการประชุมกันไปแล้วทางครูบาอาจารย์คณะทำงานเปิ่นได้ประชุมหารือกันว่าต้องมาถึงก่อนเวลาเต่าใดนะถ้า8 โมงแล้วโอ้ยังมาเตื้อเปิ่นก็จะเก็บเลยสำหรับที่วัดต่างๆที่ยังมาบัดตันนี่นะถ้า8 โมงแล้วเนี่ยอย่างบัดได้แล้วสถานเปิ่นประกอบพิธีตั้งศาสนาเนี่ยอย่างต่างๆนี่เขาจะเอามาตั้งมาเตรียมตอนนั้นก็บัดตันแล้วเนาะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็ดีครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งบ้านรับทราบแล้วก็เข้าใจเนอะเตรียมอย่างเรียบร้อยก็จะไปนิ่งนอนใจลดลาอย่างต่างๆบัดใจว่าโอ้บางครั้งบางทีเขาตั้งใจ1 ชั่วโมงก็ถึงแต่มาแล้วมันใจอั้นชกรรมนี้ก็ยุ่งนะศรัทธาก็ขอให้มาให้ตันเวลาเนอะมาเตรียมอย่างที่มันแบบพร้อมทำให้พร้อมแล้วก็เขาจะได้สบายใจต่างคณะทำงานก็เป็นห่วงนะห่วงว่าโอ้ถ้ามาจ้าเนี่ยมันบัดตันมาเตรียมเปิ่นก็จะประกอบพิธีพ่องก็จะเอาของเข้ามาเดินกายกันลุ่มๆอย่างมันก็จะลำบากกับคณะทำงานฉะนั้นก็ขอศรัทธาและครูบาอาจารย์เนาะหู้ตัวแล้วว่าเขาจะมาฮับกฐินโต๊ะค้างก็เตรียมตัวให้มันพร้อมสละเวลาอย่างต่างๆมาเตรียมเพื่อให้มันเกิดความพร้อมเนาะเพื่อนจะเดินทางไปต่างประเทศศรัทธาญาติโยมไปเช็คอินคืนเครื่องเนี่ยเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงไปนั่งรอเพื่อความพร้อมนะอย่างโมเฮามานั่งรออย่างอีกับบัจเจรอบัดได้นะเรียบร้อยแล้วป๊บเนี่ยเปิ่นหยอดก็แก๊กเนี่ยบางคนโอ้มีจื่อวางบนโต๊ะหันได้เปิ่นยังเอาไปวางหื้อนะก็ขอหื้อมาเจ้ากันเด้อเอาแล้วนะจะมอบเวรประเคนใหม่คือครูบาอาจารย์ก็นั่งรับไปแล้วนะสาธุลูกครูบาอาจารย์ก็นั่งรับแล้วอาจารย์เชื้ออาตมาจะต้องเดินทางขึ้นบนดอยอยู่พุทธศรีคีรีเนอะครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนาะอาตมาภาพก็ขออนุญาตจะมอบเวรประเคนใหม่ให้ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์เชื้อได้ดำเนินการต่อจนถึง4 ทุ่มจะตัดสัญญาณประมาณ4 ทุ่มศรัทธาก็ฟังกันต่อเนาะครูบาอาจารย์ก็มีเรื่องจะชี้แจงจะบอกกล่าวเอิญเชิญชวนให้ศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญหอมบุญด้วยกันวันพรุ่งนี้ปะกันศรัทธาเจริญสุขเจริญธรรมขอกราบไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ในวันนี้ออกรายการวิทยุนี่นะตั้งแต่เที่ยงเกิงตอนนี้4 ทุ่ม10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงตัวกันเนาะตามมาภาพก็ตื่นตั้งแต่ตี 3ตัวเจ้าจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้ไปไหนสักกำเตื้อตะกี้ลบไปเข้าห้องน้ำแห่งกำห้องแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปส่งน้ำต้านแล้วก็ปิกมาแห่งใหม่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะตอนนี้เจ้าของเครื่องวิจีแล้วไม่ไปได้หนึ่งตัววะฮะเอาใจอัดปุ้นบ่ขอย้ายตีปุ้นขอเป็นนั่งทางปุ้นวะเหลือเวลาแห่งประมาณเป็นเกือบ45 นาทีพุ่นละเนาะกว่าจะเครื่องจะเสียงเนาะดังนั้นเครื่องนี้เขายั้งเนาะแล้วก็ออกสถานีอย่างเดียวเพื่อจะลองไมค์เนาะเพื่อจะลองไมค์เพื่อพวกนี้เพื่อเตรียมความพร้อมนะจะออกไมค์ทางวิทยุอย่างเดียวมาออกทางนอกเนาะฮัลโหลเดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนเนาะตะกี้ก็ท่านอาจารย์มหาสมชาติชาตะปัญโยวันนี้วิ่งรอบตั้งแต่ลำปางเชียงใหม่ตะคืนก็มาตั้งเครื่องส่งเฮือธรรมภาพเฮือนตรุงออกรายการตั้งแต่ตะคืน2 ชั่วโมงแล้วก็มาเจ้าในแหมไปตั้งแต่ตี 3ปิกมาเตี้ยงเกิงออกวิทยุจะถึง4 โมงเกิงเนาะเครื่องเสียงเครื่องใหญ่นี่ไหม้ไปตัวหนึ่งละบานออกว่าตอนแรกก็ว่าจะออกถึงแค่2 ทุ่มนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นอยากจะให้ข่าวบุญข่าวกุศลเนี่ยไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบได้รู้ข่าวว่าวัดม่อนฤาษีปากตังสามัคคีนี่มีงานบุญงานกุศลงานมหากุศลก็เลยให้ถวายเวลามาก็เลยซับเปลี่ยนกันออกรายการไปเนี่ยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับบรรยากาศในงานตอนนี้รู้สึกว่าจะเต็มไปด้วยต้นกฐินเกือบ 70-80% อย่างที่ท่านอาจารย์มหาสมชาติว่าตะเกียไปสัมภาษณ์วัดต่างๆตอนนี้เพิ่นใส่บาตรแล้วนะเริ่มใส่บาตรกันตั้งแต่เจ้าละตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยบางต้นบางวัดบางวายังมาบ่ถึงบางบ่ถึงก็เอาแตงวางนะวางที่โต๊ะนะไม่ได้ใส่บาตรใส่อย่างสักอย่างแล้วก็อย่างว่าในตะกี้พ่อหลวงบ้านเพิ่นประกาศประชาสัมพันธ์ไปมันมีเกือบทุกปีมาทำบุญแต่เนี่ยไม่ได้เอาสตางค์มาแต่เอาสตางค์ไปสตางค์ปิกมันเป็นอย่างอันเนาะนั้นก็บางวัดบางวาบางท่านบางสถานบางหัววัดเนี่ยเพิ่นก็มีลูกเนนมีคณะศรัทธาเฝ้าไว้ทั้งตัวบางทีก็ไว้ใจไว้ใจวางใจแล้วก็วัดวาอารามทั้งหลายที่เดินทางมารับกฐินเนี่ยมันมีนักตั้ง200-300ก็หัววัดเนี่ยเราบางทีเราดูแลบ่ทั่วถึงบางทีเราก็นึกว่าเป็นคณะกรรมการของเปิ้นท่านก็มีเนี่ยแล้วก็เราจะได้ไปเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเนาะฉะนั้นก็เปิ้นก็ประชาสัมพันธ์ให้ว่าไปเฝ้าแล้วก็ให้บรรดาคนที่นั่งเฝ้าก็ช่วยดูแลข้างเคียงตัวอย่างนี้เป็นต้นเนาะนี่ก็คณะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้เสียงข้างนอกไม่ได้ยินเนอะไม่ได้ยินแต่ได้ยินจากวิทยุเท่านั้นน่ะตอนนี้ก็ขอบคุณคณะทำงานคณะทีมงานของท่านอาจารย์พระครูวิศวัตรสุวัจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อพุทธศาสนาเพื่อการเผยแพร่วัดไฟหิน104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินก็ได้นำทีมงานมาถ่ายทอดสดตัว
นะในบรรยากาศได้ตั้งกล้องหลายจุดด้วยกันนะก็ขอบคุณท่านอาจารย์พระครูวิศวัตตัวนะพุ่นมากันก็ปีนะมาช่วยกูปีละเนาะอันเนี้ยท่านอาจารย์ท่านพระครูวิศวัตเนี่ยเพิ่นชอบเพิ่นมีจิตใจที่เป็นชอบเผยแพร่พุทธศาสนาจะตั้งสถานีวิทยุมาเนี่ยเปิดวิทยุคืนห้องคืนห้องละแทบจะมามีเวลาพักไม่มีเวลาพักเลยเปิดตลอดเปิ้นเฝ้านะเปิ้นเฝ้าคนเดียวเปิ้นว่าอันได้ยินข่าวว่าอันเปิ้นบอกโอ้อาจารย์พระครูเปิ้นเปิดธรรมะหลังจากครูบาอาจารย์พักกันเรียบร้อยแล้วท่านยังบอกพักนะท่านก็เปิดธรรมะของครูบาอาจารย์ต่างๆพ้องเปิดกันตลอดคืนว่าอันพระเจ้าช่วงเจ้าตีสองเนี่ยเพิ่นก็เปิดตู้ลุงทองละตู้ลุงทองหรือว่าตู้ลุงที่วัดโสพลพระนารามหรือว่าอย่างนี้เนาะที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ยเป็นพระนักเทศกับเกี่ยวกับพื้นเมืองพื้นเมืองเหนือติดตลกคบขันตัวนิดหน่อยอย่างนั้นบ้านเฮาตะกอนนี่ดังมากตู้ลุงทองเฮานี่แหละเพิ่นก็เปิดประตูแล้วก็ธรรมาภาพช่วงนี้ก็วันนี้ได้ธรรมะมีน้อยนึง ธรรมะมีน้อยๆแทรกไปตามเวลาพ่องตามที่อารมณ์เจียบปาไปเนาะบางทีก็เนี่ยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรถกับลาพ่องอย่างนี้นะเพื่อจะให้ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้ฟังได้ที่ยุนะโอ้บรรยากาศเป็นอย่างมันเนี่ยได้ฟังเป็นประกาศโอ้ถ้าอยากคนถ้าจะหลายอันนี้เฉพาะนะอันนี้เฉพาะหัววัดหัววากับคณะสัทธาของที่ต่างหัววัดมานะแค่นี้นะยังเต็มอื่นๆนี่นะแห่งพวกนี้เนี่ยตั้งแต่พวกนี้จะเป็นคนที่จะมาร่วมทำบุญนั่นเด้อปกติแล้วทุกๆปีที่ผ่านมาจะได้ทราบว่ามากันเป็นเรือนหมื่นเรือนหมื่นคนเรือนหมื่นท่านเนี่ยแต่ว่าปีนี้มันตรงกับทุกบัดทุกวาต้องมีการมีงานเนาะเกี่ยวกับการประเพณีลอยกระทงเท่านี้ละก็เลยอาจจะปลีกมาก่อนอย่างเช่นแมลงวันเนี้ยก็มาใส่บาตรกันแล้วตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาทางไกลอำเภอที่อยู่ใกล้ๆอย่างอำเภอแม่แจ่มที่อยู่บนดอยก็ดีตั้งแม่ขะฝางอย่างเนี้ยเป็นต้นมาแผ่ก็ตั้งต้นตอนนี้ก็พักผ่อนกันละบางคนบางท่านกำลังตั้งก็มีกำลังมาก็มีก็ยังนักอยู่ก็ยังนั่งเฝ้านั่งโอ้กันนั่งโอ้นั่งเอ่ยกันอยู่เนี่ยแต่ปกติแล้วเนี่ยตกลงอาตมาภาพใน3 ทุ่มนี่นอนแล้วมันเหลือละรับไปใจไหวละหมอว่าวันนี้จำเป็นเนาะมันของเรื่องมันจำเป็นการงานต้องถึงเวลา4 ทุ่มเพราะเพิ่นถวายเวลาออกวิทยุมาเนี่ยเพื่อถึง4 ทุ่มตอนแรกก็คิดว่าเพื่อถึง2 ทุ่มตะอันแต่วันนี้เพิ่นเฮ้เวลามาแหมถึง4 ทุ่มวันจะเป็นได้เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันโอ้แต่มาภาพก็โอ้ปดรอ3-4 ชั่วโมงติดต่อกันก็มีหมอหูใจอย่างมาโอ้ก็เปิดเพลงไปตัวพักเบรกไปตัวพ่องแล้วก็ช่วงแมลงนี่ก็มีครูบาอาจารย์มาสับเปลี่ยนกันแล้วก็ต้นลุงยองหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อสมุชัยวัฒน์นะคะเซโนตะกี้เพิ่นก็โอ้ไปสุดแหลงเหมือนกันแล้วก็เนี่ยธรรมาภาพก็ต้องมีภารกิจปลีกไปเป็นเตื้อปลีกไปเกี่ยวกับงานประเพณีเกี่ยวกับงานพิธีอย่างต่างๆทางวัดก็ต้องมีงานทางบ้านเพิ่นก็มีงานอย่างเงี้ยเนาะมันเมินในเตื้องก็เป็นอย่างอดเอาใจขันตินี่ละขันติคือความอดทนจำเป็นได้สู้
นะชีวิตพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะว่าต้องเป็นภิกษุใจสิงนะใจสิงคือใจแข็งนะอดทนต่อความเหนื่อยความล้าความเหนื่อยยากลำบากบางทีต้องอดทนต่อถ้าถึงว่าเรื่องถึงธรรมะต้องอดทนต่ออารมณ์ที่มากระทบกระทบตั้งเข้าตั้งหูตั้งตาบ่พอใจบ่ถูกใจเราก็ต้องอดทนข่มจิตข่มใจเพราะว่าเป็นการฝึกตัวเจ้านี่ผ่านการฝึกทันโตเสโธมนุสเสโสการผู้ทำการฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลายอันนี้คณะสัตยาทั้งหลายก็เหมือนกันเราก็ต้องมีครอบครัวอยู่กับลูกกับหลานกับลูกกับเต้าบางทีมันก็บ่ทุกข์ใจอยู่กับสังคมบ้านใกล้เรียนเคียงถ้ากำอู้กำเอยอย่างที่มันเข้าหูหานอย่างที่บ่ทุกข์ใจก็ต้องมีความข่มใจมีธรรมะคือความข่มใจมีขันติคือความอดทนต่อร้อนอดทนต่อหนาวอดทนแต่กับงานที่หนักเนี่ยการงานหนักทั้งหลายก็ดีเนี่ยเพราะว่าการงานหนักนี่มันบ่เคยฆ่าคนเพราะว่าเนี่ยยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมาเขาขยันมันทำมาหากินอดทนสู้ชีวิตไปเนี่ยความสำเร็จมันจะมาถึงเนี่ยเพียรพยายามบนของว่าวิริยะความเพียรที่ทำมาหากินทำสัมมาอาชีพมันสุจริตปัจจัยว่าเพียรที่จะทำความอกุศลความชั่วทั้งหลายให้ละเว้นปนว่าเปิ้นโอ้นะถึงเนื่องประธาน4นึ่งปหานประธานคือตั้งวันตัดความชั่วตัดกิเลสอกุศลทั้งหลายที่จะมาเกิดมีนี่ที่เกิดมีอยู่แล้วมันตัดทิ้งไปอันความชั่วที่ไหนมันมาเตื้อก็อย่าให้มันเข้ามาเมื่อความดีอันใดที่ดีที่ทำก็เพียรพยายามทำกันต่อไปแล้วก็ความดีอย่างที่มันมีอยู่แล้วก็อารักขณานุปทานให้รักษาความดีนั้นไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มเพราะว่าอันเกลือเนี่ยมันจะอยู่มันระบายจะมันละลายน้ำอย่างใดเนี่ยความเค็มมันยังมีอยู่หั่นถึงมันจะเจือจางไปแต่รสเค็มมันยังมีหั่นอยู่ถ้าเอาน้ำออกไปอย่างออกไปมันก็เป็นเกลือเหมือนเดิมเป็นเกลือรักษาความเค็มให้มันรักษาความดีอย่างนั้นอย่างอันเนี้ยเพิ่นว่าประธาน4มีความเพียรมีความพยายาม4อย่างนี้เมื่อมีความเพียรอย่างนี้แล้วจะทำอะไรยังก็สำเร็จทุกอย่างเพียรในอย่างเพียรการงานก็ดีเพียรในละความชั่วประกอบแต่ความดีเพิ่นโอ้ถึงเรื่องโอวาทปฏิโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศนาสั่งสอนไว้ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังการมาทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมอย่างวันนี้เราทั้งหลายเราจะมาทำความดีทำกุศลกันทำความดีกันทำให้มันถึงพร้อมเนี่ยเพราะนั้นว่ากุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบให้บริสุทธิ์ผ่องใสอย่าให้มีราคะโทสะโมหะเข้ามาในจิตใจเมื่อมันมาเข้ามาถึงก็ให้มีสติโหให้มีสติโหว่าโอ้ให้มีความหูมีสติกำกับหูเท่าทันกิเลสที่มันจะเข้ามาต่างอายตนะภายในภายนอกเนี่ยตั้งหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันจะเข้ามาตั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายอันนี้เราต้องหูเท่าทันมันเนี่ยกุศลสัจจิตตปริโยทปนังสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบให้ขาวบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวเนี่ย
เนี่ยมันซักเหมือนเขาซักผ้าขาวมันเปื้อนมาเอาเสื้อผ้าเขามันสกปรกเขายังหูซักเสื้อผ้าเขามันเหม็นเขายังหูซักมันหอมฉะนั้นเรื่องจิตใจเขาก็เหมือนกันเมื่อเขาหูว่าอกุศลทั้งหลายที่มันจะมาเข้าครอบงำจิตใจราคะโทสะโมหะมันเข้ามาหาแล้วบอต้องหูเท่าทันมันหูทันโลกธรรม8ประการเนี่ยคือมีจิตใจรู้เท่าทันโลกธรรม8ประการมีสุขก็ต้องมีทุกข์มีสุขมีทุกข์มีได้ลาภก็ต้องเสื่อมลาภถ้าได้ลาภก็จะไปดีใจมันนักถ้าเสื่อมลาภก็จะไปเสียใจมียศก็จะไปเหลิงกับยศศักดิ์ที่เปิ้นเหมือนหัวโขนที่สวมเอาไว้เนี่ยเนาะที่สวมหัวเอาไว้เนี่ยโอ้บางคนมันบ้าอำนาจเนี่ยเปิ้นว่ามียศมีศักดิ์เลยจะไปหลงเนี่ยเมื่อเสื่อมยศแล้วบอกยศมันหมดไปก็เหมือนมันถอดหัวโขนออกเนี่ยมีศักดิ์อย่างก็เป็นบุคคลธรรมดาเขาได้ละเมื่อเสื่อมยศก็ต้องบาเสียใจบาจิตใจบาแฟบถ้าเขาได้ยศได้ศักดิ์ขึ้นมาใจจะไปโฟจะไปฟูจะไปฟองจะไปเย่อยิ่งจะไปเย่อยิ่งเนี่ยมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาเวลาเปิ้นสรรเสริญเนี่ยโอ้หยอหน่อยเป็นคนลุกคนปองล่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เปิ้นว่าชมว่าสวยน้อยงามน้อยหล่อน้อยดีใจในส่วนอันความพอใจเขาเรียกว่าอิทธาลมถ้าบอกพอใจเขาเรียกว่าอนิทธาลมเราลองเปิ้นมาด่าเขาเราเปิ้นบางอีน้อยนี่บางงามแท้บางว่าไอ้นี่บางงามแท้บางงามว่าโคตรเนี่ยคนเฮาในมันจิตใจมันฟูมันฟองมันแฟบได้กับโลกธรรมเนี่ยฉะนั้นการชำระจิตชำระใจของเฮาเนี่ยตอนนี้เฮามาชำระเบื้องต้นชำระในเบื้องต้นชำระจิตชำระใจในเบื้องต้นคือมาชำระมาสละความตนีทีเหนียวมัจฉริยะเนี่ยความตนีทีเหนียวเนี่ยมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งมาทำบุญเนี่ยทำอะไรอย่างก็ได้มันเป็นบุญทั้งนั้นน่ะสาธารณประโยชน์ไม่ใช่เกี่ยวกับประทานให้ทุกเจ้าอย่างเดียวแม้แต่จะทานให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ยังได้บุญเพราะนึกว่าทำบุญให้สัตว์100เตื้อก็ยังได้บุญแต่ก็ยังบ่เต้าทานให้คนที่เป็นบุคคลที่เป็นคนเฮาธรรมดาเนี่ยสักเตื้อเดียวทำบุญกับคนธรรมดาปุถุชนคนธรรมดา100เตื้อก็ยังบ่เต้าคือกับคนมีศีลมีธรรมมีศีล5อย่างนี้เป็นต้นเป็นกัลยาณธรรมเนี่ยมีศีล5ทำบุญกับคนมีศีล5เป็น100เตื้อพันเตื้อก็ยังบ่เต้าทำบุญกับคนที่มีศีล8เนี่ยทำบุญกับคนที่มีศีล8นี่เป็นอุปมาเปรียบไว้เนอะบ่ใช่ว่าเป็นอย่างที่เป็นเพิ่นว่าอุปมาเปรียบเทียบเปรียบไว้อันนี้นักปราชญ์ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าไว้อย่างนั้นทำบุญกับคนมีศีล8ก็ยังบ่เต้าทำบุญคนที่มีศีล10ทำบุญกับคนที่มีศีล10ก็ยังบ่เต้าคนที่มีศีล227อย่างเงี้ยเป็นต้นทำบุญกับทุกเจ้าศีล227ก็ยังบ่เต้าตานเฮอสงฆ์อันนั้นเป็นปุกลิกทานอยู่เฮอสงฆ์หมู่ใหญ่อย่างวันเนี้ยเฮามาตานเฮอสงฆ์หมู่ใหญ่ถึง386กว่าวัดเนี่ยทำบุญกับสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ยังบ่เต้าทำบุญที่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอย่างนี้เป็นต้นว่าเจ้าคนที่เป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกโสดาก็ดีทำบุญกับโสดาปฏิมรรคปฏิผลก็ดีก็ยังบ่เต้าได้ทำบุญกับสกิทาคาสกทาคาเตื้อทำบุญกับสกทาคา
พระสกทาคาเต้อก็ยังบ่เต้าทำบุญกับพระอนาคาทำบุญพระอนาคากี่เตื้อพันเตื้อร้อยเตื้อก็ยังบ่เต้าทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยทำบุญพระอรหันต์ทำบุญกับพระอรหันต์ก็ยังบ่เต้าทำบุญเพื่อสังเป็นสังฆทานเตื้อทำบุญเนี่ยเพิ่นของว่าเป็นมหาสังฆทานเป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ยังบ่เต้ากับได้ถวายทานกับพระเจ้าเตื้อกับเมื่อถวายกับพระเจ้าในพระเจ้ายังสรรเสริญว่าทำบุญกับสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานย่อมมีอานิสงส์มากอันยิ่งใหญ่นับหาประมาณมาได้เนาะหาความที่สุดหาประมาณมาได้อันนี้ก็ถือว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นประธานเหมือนกันตอนแรกเขาตะก้อนเขาจะถวายสังฆทานเขายังตั้งนะโมก็รอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยนอบน้อมถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองด้วยชอบได้โดยพระองค์เองก่อนเสร็จนั้นก็ต่อไปก็ถวายสังฆทานต่อไปอย่างเนี้ยเป็นบุญเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่หมู่เฮาจะได้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธศาสนาจะยั่งยืนอยู่ได้ครบถึง5 ปันพรรษาก็ต้องอาศัยบริษัททั้ง4เฮานี่ละมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยช่วยกันกำจูช่วยกันค้ำชูบวรพระพุทธศาสนามันยั่งยืนถึงว่าวันก่อนตะคืนตมาภาพก็อู้แล้วว่าการทำบุญการกุศลเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ไปโอ้มาก็ลืม ว่าแต่คืนโอ้เรื่องยังไปพ้องตะกี้ยังกึดได้อยู่ตะกี้ยังกึดได้อยู่เลยมันมีสคริปต์เนาะมันมีสคริปต์ตะกี้ว่าจะอู้เรื่องยังก็ลืมไปละเนาะนี่แยะมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยดีใจดีอกดีใจที่หมู่เฮาจะได้ทำบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่เนาะอันเนี้ยเขาเรียกว่าทำบุญนี่มีหลายอย่างบุญจากการให้ทานรักษาศีลทานนามัยรักษาศีลกับศีลละไมบุญจากการเกิดจากการนั่งสมาธิภาวนาเขาเรียกว่าภาวนาไมอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเฮาเนี่ยทำเบื้องต้นแล้วทำเบื้องต้นแล้วทานแล้วเนาะทานกันแล้วทานกันสะสมมาเนี่ยตั้งแต่หูความละก็ทำบุญพ่อแม่กับปาไปทำบุญไปวัดไปวาตลอดบ่เคยละบ่เคยขาดอันเนี้ยอย่าไปประมาทมันว่าอย่าไปประมาทในเรื่องในการทำบุญให้ทานมันจะเป็นเสบียงเป็นป่าเทยยังที่จะปาหมู่เฮาทั้งหลายข้ามอุทะสงสารได้เป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องต้นเมื่อได้ทานแล้วก็มีศีลมีรักษาศีลจะทำให้เกิดบนท้องว่าศีลทำให้สวยให้งามศีลละแปลว่าทำให้นักศีลละแปลว่าศิลาก็ได้แปลว่านักให้มันนักแน่นนักแน่นมั่นคงมาหวั่นไหวต่อกุศลธรรมทั้งหลายอกุศลธรรมทั้งหลายมาหวั่นไหวมันเป็นขั้นที่สองคือรักษาศีลแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือสมาธิภาวนามีสมถะภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนาสมถะมี40 กองด้วยกันอนุสติ10กรรมฐานเนี่ยอนุสติ10แล้วก็อสุภะกรรมฐานอสุภะกรรมฐานก็มีอันนี้เป็นอุบายให้ใจสงบให้เรามีจิตใจสงบให้มีใจเข้มแข็งมีใจที่คู่ควรแก่การงานอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็โยกสู่วิปัสสนากรรมฐานเพื่อหูหันจริงหูหันสัจธรรมหูว่าสิ่งที่ทั้งหลายในโลกเนี่ยสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกเนี่ย
มันล้วนแต่ตกอยู่ในไตรลักษณ์นะทั้งนั้นน่ะไตรลักษณ์คือลักษณะของทั่วไปลักษณะของทั่วไปเนี่ยนะมันเป็นปกติอย่างนั้นนะลักษณะของทั่วไป3อย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตานะมีความบ่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีความเป็นอนัตตานะบ่ใช่ตัวเฮาบ่ใช่ตัวตนนะมีแต่ธาตุ4ดินน้ำลมไฟร่างกายเฮาเนี่ยนะประกอบด้วยธาตุ4นะประกอบกันนะสิ่งที่มีแข็งนะส่วนที่เป็นแข็งเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุดินนะที่เป็นของเหลวเป็นน้ำมูกน้ำไหลน้ำเลือดก็ดีเนี่ยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นธาตุน้ำนะลมที่เกิดขึ้นลมหายใจก็ดีลมขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องล่างเนี่ยอันนี้เป็นธาตุลมนะลมที่แทรกอยู่ในร่างกายเนี่ยลมหายใจก็ดีเนี่ยลมที่อยู่ในร่างกายเนี่ยอันนี้เป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุที่ทำให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะให้อุณหภูมิให้ความอบอุ่นในการย่อยอาหารก็ดีเผาผลาญอาหารก็ดีเป็นของว่าธาตุไฟเนี่ยประกอบด้วยอาการ32นะอาการ32แล้วก็รวมกันแล้วมีธาตุ4นะดินน้ำลมไฟอาการ32ไม่ว่องเกษาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนักขาคือเล็บตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อนาหารูคือเอ็นทั้งหลายอัฐิเมนจังเยื่อในกระดูกอย่างนี้32อย่างตั้งแต่เบื้องบนคือตั้งแต่เส้นผมลงไปถึงปลายเท้าเนี่ยเป็นที่สุดตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นบนผมเนี่ยมีอยู่32อย่างนะมีน้ำมูดน้ำเลืองประกอบอยู่ในนี้หมดปิดเสมหางน้ำสเลดอย่างนี้แม่นหมดนะทำภาพก็อู้ไปอู้มาก็เลี้ยงบ่ถูกเหมือนกันนะมันอย่างนี้แหละนะแต่ว่ารวมแล้วในร่างกายเขาเนี่ยมีการ32อย่างนะอันนี้สวดกันถึงวันนะที่หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเนี่ยปาสวดนะขอให้ร่างกายเนี่ยแผ่เนี่ยด้วยบุญด้วยกุศลที่เขาได้ทำได้สวดมนต์ได้ตั้งสัมปธิภาวนาได้ทำบุญให้ทานนะแผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างใดก็แผ่ให้ตัวเก่าก่อนนะแผ่ให้ตัวเก่าตัวให้มันทำงานอยู่ปกติว่าอันอย่าให้มันลุให้มันคล่ำให้มันแก่เกินวัยอย่าให้มันไปก่อนการนะเมื่อหมดเส้นอายุไขแล้วก็ไปแผ่ในกายในใจเขาเนี่ยให้มันทำงานปกติเพราะว่าน่ะเกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนะหาโรอาติเมนจังวะกังหัตยังยักกานังกิโลมากังปิหากังบาปะสังอันตะโคนังอุตริยังการิสังปิตังเสมหังบุโพโลหิตังเซโทเมโทอสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติเนี่ยมีอยู่32อย่างในร่างกายเขาเนี่ยเนาะเนี่ยโอ้เนี่ยตัวนี้ก็พักผ่อนก็มีแล้วปกติแล้วเนี่ยไปแล้วไปบ่อยๆแล้วตัวลุงเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยสัก3 ทุ่มนี่พักผ่อนนอนแล้วนะตี 3ตื่นนะเป็นปกติลุกขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะเตรียมตัวมาทำวัดเจ้ากันนะมาการทำวัดเจ้าเนี่ยพรุ่งนี้มาแน่เนอะนะออกรายการอาจจะได้ฟังการทำวัดสวดมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อเฉลิมฉลองต้นกฐินองค์กฐินที่หมู่เฮาทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์มาจากวัดวาอารามต่างๆที่มาตั้งอยู่เนี่ยฉลองให้เพื่อนหน่อยสวดแล้วก็ตอนเจ้าอาจจะเริ่มประมาณสักตี 4แต่ว่ารายการวิทยุจะเปิดตั้งแต่ตี 3นะตี 3ก็ตอนนี้ก็รับผิดชอบโดยตอนนี้เหลือ2ตนนะบดีนี่นะเหลือตัวลุงตัวลุงยองกับตัวลุงเชื้อ2ท่านเนี่ยบดีเนี่ยผู้ว่าเจ้าต้องออกรายการไปจนถึงพุ่นรายการจบพุ่น
คอแหบคอแห้งหมดนะประเดี๋ยวเนี่ยนะตะลุงถึงว่าท่านมาตอนแมลงแต่ว่าตอนเช้าท่านก็มีภารกิจเหมือนกันไปเป็นโฆษกในงานรู้สึกว่าจะเป็นงานยกช่อฟ้าอย่างตั้งฝั่งละปูนมุนะกว่าจะเสร็จงานนะตมาภาพก็ขอท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมโทรโดยหาตัวลุงยองกำลังไม่ได้ไม่ไหนเนี่ยปอดท่อนอนคุมโปงเวลาฮะเป็นเหลือเนี่ยเดือดตัวลุงคนเดียวได้ประเด็นนี้นะโม้ไปนะนึกอันใดได้ก็ว่าอันนั้นนะวันนี้นะนึกอันใดได้ก็ว่าอันนั้นนะออกเวลามาเป็น10 ชั่วโมงละออกวิทยุออกรายการมาเนี่ยนะถ้ามาออกรายการเนี่ยจะเปิดเพลงไปตัวห้องอย่างจะเจ้าว่าพักเบรกเนาะนะพักเบรกเปิดเพลงไปตัวห้องบางคนก็อู้แตะอู้ว่าตัวลุงเอาอย่างมาอู้ล่ำเหลือ ก็บอกโหแล้วเนาะตักกันไปกะเปลี่ยนกันนะกะนึกอันใดได้ก็ว่ากันไปประกาศประชาสัมพันธ์พ้องพรุ่งนี้อย่าลืมเนอะคณะศรัทธาทั้งหลายผู้ฟังที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ดีต่างลำปางต่างเมืองฝางทุเจ้าเมืองฝางต่างแม่ขะก็มาเนอะต่างตาตอนแม่อายเพิ่นมานะจะเป็นได้มาเนอะมากับลวดเอวประเพณีลอยกระทงก็ได้ประเพณีลอยกระทงลวดเลยลอยกระทงเสร็จแล้วก็ปิกแวะแอวพวกเนอะลอยกระทงเชียงใหม่ปอดโตปกติกูปีนี้ตมาภาพมาแก้ออกไปเหมือนกันนะเมื่อก่อนอยู่ในเมืองหรอแต่ก่อนก็อยู่ในเมืองเหมือนกันไปเรียนหนังสือมาค่ำเมื่อคืนนี่หน้าวัดเนี่ยมันไหลกันลุ่มเรื่อยๆนะถ้าเห็นน้ำปิงซ้ำไปใหญ่ปอดโตว่าต้องว่าละเขาเป็นตัวเจ้านี่เป็นผสมควรเลยมาได้ออกไปพ่อก็เพิ่นถ่ายทอดสดนั่นนะคนหลายแตะหลายว่าจะมีบุญวาสนาจะไปได้ไปเอี่ยวลอยกระทงอย่างนั้นว่านี่เนาะคนนักเนี่ยแล้วก็ลอยกระทงแถวจอมตองนี่ก็มีวัดพระธาตุโดยน้อยเพิ่นก็จัดเนอะเพิ่นมีจัดแข่งเรือพายแข่งเรือพายตัว7 ที่นั่ง12 ที่นั่งเนี่ยวันนั้นว่าเพิ่นมีที่นั่งตู้เจ้าตัวเนอะอาตมาก็เป็นนั่งพอวันแรกวันที่เพิ่นเปิดงานนะเป็นนั่งอย่างดีพ่อเพิ่นม่อนเหมือนกันแล้วก็หลังจากพวกนี้เสร็จงานแล้วงานยังบ่ได้พักแต่นะท่านผู้ฟังทั้งหลายครูบาอาจารย์วัดวาลามหัววัดเนี่ยเพิ่นฮับสตางค์เฮือปอนเสร็จแล้วก็เป๊กหมดจะเหลืออย่างเนี่ยที่เหลือนี่ไผจะมาเก็บเนี่ยเนาะคณะกรรมการก็จะเก็บไอ้สิ่งที่มันหนักลงไปแต่เรื่องความสิ่งที่รายละเอียดเก็บรายละเอียดเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของวัดของวาเป็นของลูกวัดพระครูท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีเป็นต้นลุงเนี่ยจำเป็นได้ห้องมาเลยห้องมาช่วยกันเพี้ยวกันเลยนะเพื่อยังเพื่อให้มันมีความสะอาดร่มรื่นเหมือนเดิมเพื่อจะต้อนรับครูบาอาจารย์ที่มาจากทิศทั้ง4ที่มาจากทั่วประเทศที่จะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในวันที่12นี่แฮมเนี่ยเนาะช่วงนี้งานตั้งแต่ออกพรรษามาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ได้ยั่งกันเนาะไหนจะงานลาดไหนจะงานหลวงเมือนขาดงานตั้งนอกพวกก็ต้องไปนิมนต์เนี่ยไปโปรดญาติโยมไปสวดเจริญพุทธมนต์พ่องไปขึ้นบ้านใหม่พ่องวัดครูบาอาจารย์ทำบุญท่านพรบุญนี่พ่องก็ต้องไปช่วยแล้วก็กิจวัตรของสงฆ์ก็ไม่ให้ขาดทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาก็ต้องทำแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะขาดไปพ่องตั้งแต่จัดงานกฐินเนี่ยปอดมันถึงกว่าจะเสร็จกว่าจะแล้วเนี่ยถ้ามันค้างเนี่ยก็มันบดีจะต้องทำมันเสร็จคุณว่าในมงคลสูตรว่าการงานที่ค้างเนี่ยมันบดีอนาคูลาจะกรรมมันตาเนี่ยการงานที่ค้างมันบดีเนี่ยอย่างมันบสุดบะซ้อยค้างทิ้งไว้พวกก็ทำอ้างไปเหนื่อยแล้วบ่ฮ้อนแล้วบ่ค่ำแล้วบ่เจ้าอยู่บ่นี่แหละอันนี้มันเป็นทางมันว่า
ปนของว่าคนขี้ค้านนะแต่ว่าคนขี้ค้านวันนี้หนาวอยู่มาทำวัดละบ่นี่แหละมาทำวัดมานั่งสมาธิละบ่นี่นะโอ้จำเป็นต้องทำบางทีบางท่านเขาญาติโยมมาทำวัดตัวมาสวดมนต์ตัวนะบางทีก็คล้าขนาดเนาะนะก็ต้องมาเนี่ยหลวงพ่อพระครูสุเมธต้องมาถึงเวลาการออกมาบางทีนะโอ้ใครนอนสักหน่อยเนี่ยจำเป็นได้การออกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยตามว่าภาพอย่างเดียวเนี่ยเป็นขั้นรอบขนาดเนาะจำเป็นเนี่ยต้องลงยองก่อนละใครเห็นละแต่แรกก็ว่าอันสักกรรมเหรอรอสักหน่อยก็เดี๋ยวก็ปล่อยนะเอาไปมาหายแซบมดแล้วก็ยังดีมีทีมงานของวัดไฟหินของอาจารย์ท่านพระครูวิศวัตพระครูสมุหวิศวัตเนาะวรกิจโจต่างวัดไฟหินทีมงานของวัดไฟหินเพิ่นจะถ่ายทอดสดเนี่ยตั้งแต่พวกเป็นต้นไปตอนนี้ยังไม่ได้คงไม่ได้ถ่ายทอดยังครับเนี่ยยังกำลังตั้งอยู่โอ้มาจากเชียงใหม่นะวัดไฟหินลืมสายเน็ตวะ จบข่าวเลยไม่ได้ถ่ายทอดสักกั๊มนะแมลงนี่เนาะแต่พวกนี้คงจะพร้อมนะเพิ่นมาตะกี้เนี่ยแมลงนี่เนาะก็เตอตุปีตะวันห้องเนาะเพิ่นมาเนาะวันนี้ก็เป็นลูกพระลูกเนนที่อยู่วัดไฟหินเพิ่นส่งมากุปีเนี่ยมากุปีละทีมงานวัดไฟหินนี่มาว่างานกฐินตกค้างกฐินสามัคคีตกค้างก็ดีแล้วก็งานปริวัติกรรมเนี่ย10 วัน 10 คืนเนี่ยเพิ่นอยู่ตลอด10 วัน 10 คืนด้วยกันแล้วก็ช่วงปฏิบัติธรรมเข้าปฏิบัติกรรมนี่ถ่ายทอดตลอดเกือบทุกวัน10 วัน 10 คืนเฉพาะการเวลาร่วมงานที่ปฏิบัติธรรมนะ10 วัน 10 คืนที่เป็นทางการแต่ว่าเวลาเราเตรียมงานเนี่ยมันเตรียมกันเป็นเดือนนะเตรียมงานเพื่อให้มันตกคัดตกบกพร่องนะเพื่อให้แสดงเป็นห้องว่าให้ความอำนวยความสะดวกให้แก่ครูบาอาจารย์นะที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีกระทุเจ้าญาติโยมก็มีที่ได้ยินได้รับรู้รับทราบรับข่าวว่าวัดเฮาเนี่ยมีการปฏิบัติธรรมมีการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วกิจกรรมเนี่ยตะกี้พระจะอู้ถึงเรื่องพระพุทธศาสนาที่เราจะบำรุงพุทธศาสนาเนี่ยให้มันคงอยู่5 ปันพระวาสาเนี่ยมันต้องจะคนศาสนาใดศาสนาหนึ่งที่จะเกิดเป็นศาสนาได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอย่างที่อู้ตะคืนก็อู้เรื่องเนี้ยเนาะ1ต้องมีศาสดาคือศาสดาของศาสนาพุทธของเราก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศาสนธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศาสนาทายาทคือผู้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามเนาะมีประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือหรือว่าศาสดามีศาสนาวัตถุมีศาสนาทายาทและมีศาสนาวัตถุศาสนาวัตถุคืออย่างก่อนเนี่ยเป็นวิหารเจดีย์วัดวาอารามอย่างต่างๆเนี่ยเป็นศาสนาวัตถุแสดงถึงศาสนานั้นๆอย่างศาสนาพุทธเฮาเนี่ยก็มีองค์พระพุทธรูปห้องมีเจดีย์มีสถูปมีเจดีย์มีโบสถ์มีวิหารมีวัดมีวัดวาอารามเสร็จแล้วมีศาสนาวัตถุแล้วก็ต้องมีศาสนาพิธีอันนี้งานกฐินนี่ก็เป็นศาสนาพิธีอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เป็นองค์ประกอบของศาสนาเขาเป็นองค์ประกอบของศาสนาเนี่ยเขาเป็นศาสนาพิธีคือพิธีการทำบุญทอดกฐินทอดป่าพ่องการเจริญสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเจริญพุทธมนต์อย่างต่างๆพิธีการต่างๆประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา
อันเนี้ยมีศาสนาพิธีตัวเนี่ยอันศาสนาพิธีนี่ก็ดำเนินไปโดยสถานการณ์ของสภาพบ้านเมืองนั้นๆบางแห่งบางที่ประเพณีก็เหมือนกันมาเหมือนกันแต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกับศาสนาเหมือนกันจุดมันเป็นการเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นจุดเป็นสิ่งที่จะมารวบรวมบรรดาศาสนิกหรือว่าบรรดาศาสนิกชนของศาสนานั้นๆให้มารวมตัวกันมารวมตัวกันให้มันเป็นปึกแผ่นเพื่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีอย่างเนี้ยอันนี้เหมือนกันที่เขาจะมาทำบุญกฐินเนี่ยก็เป็นการสามัคคีกันเป็นปึกแผ่นเมื่อหันแล้วมาหันตุเจ้าลายก็เป็นมงคลอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสมานานันจทัสนังการได้หันตุเจ้าพระสงฆ์หมู่รักหมู่หลายเกิดเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็มาได้ฟังเทศฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ก็เป็นมงคลอย่างหนึ่งในมงคล38ประการหรือว่าพวกน้องว่ากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตัมมังการฟังธรรมตามการก็เป็นมงคลประการแรกคืออย่างของมงคล38ประการหนึ่งคืออเสวนาจะพาลานังการมาคบคนพาลการมาคบคนพาลคืออย่างก็คือคนบดีคนชั่วคนทำแต่อกุศลกรรมมันจะปาคบคนพาลไปหาผิดคบบัณฑิตพาลไปหาผลคบคนชั่วทำตัวอับจนอย่างนี้เพิ่นห้ามคบคนพาลแล้วก็อย่างบัณฑิตานันจะเสวนาไปคบหาแต่บัณฑิตบัณฑิตก็คืออย่างบัณฑิตก็ผู้รู้ผู้มีศีลมีธรรมผู้เป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรที่ดีคบหาแต่มิตรที่ดีแนะนำสิ่งที่ดีๆไม่ได้แนะนำเป็นสิ่งที่ชั่วอย่างนี้เป็นต้นเป็นมงคลตอนแรกเทวดามันเถียงกันหรอก่อนที่จะเกิดพุทธศาสนามีการถกเถียงกันในหมู่ชาวบ้านก่อนอย่างที่เป็นมงคลที่สุดก็ยังเถียงกันมาตลอดเถียงกันไปยังหาความลงตัวมาได้จนถึงเทวดาจันทร์ผมจันทร์นี่พุ่นหาข้อตกลงมาได้บางคนก็ว่าโอ้มีบ้านกันกะเป็นมงคลก็แต่มีลูกมีหลานกะเป็นมงคลได้ยินเสียงม่วนๆหวานๆนี่ก็เป็นมงคลกับหูอย่างนี้เป็นต้นเที่ยงกันจนถึงกำเนิดพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นในโลกก็เลยมาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้ามงคลที่เป็นมงคลจริงๆมีอยู่38ประการเนี่ยวันหน้าวันหลังวันก็เคยเอาเรื่องนี้มาอู้เหมือนกันอาเสวนาจะพารานังการไม่คบคนพาลบัณฑิตานันใจเสวนาการคบแต่บัณฑิตบูชาจะปูชนียานังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือไผหนึ่งครูบาอาจารย์สองพ่อแม่หนึ่งพ่อแม่ก่อนที่ควรจะบูชาคนที่มีอุปการะคุณก็เฮามีความรู้ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นที่ควรบูชาคนที่มีศีลมีธรรมเป็นต้นบูชาจะปูชนียานังบูชากับบุคคลที่ควรบูชาเนาะอย่างเนี้ยพ่อแม่เนี่ยพูดห้องว่าเป็นพระอรหันต์พ่อแม่นี่เป็นพรหมของโลกพ่อแม่เป็นอรหันต์พ่อแม่เป็นครูเป็นพรหมผมมาตาปิตุโรเนี่ยปิดามารดาเหมือนพรหมของบุตรพรหมนี่มันประกอบด้วยอย่างด้วยธรรมะ4ประการคือมีเมตตาความฮักใคร่ความเมตตานี่มีคือความฮักโดยปราศจากราคะปรารถนาดีมีกรุณาอยากให้คนอื่นพ้นทุกข์
นะอยากให้คนมีแต่ความสุขมุทิตาคือพลอยยินดีกับบุคคลที่ได้ดีเนี่ยก็พลอยยินดีเปิ้นบ่ไปอิจฉาเปิ้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเหมือนพ่อแม่เนี่ยนะตึงมีความอิจฉาริษยาอย่างซักอย่างกับลูกเต้าเนี่ยนะแล้วก็ถึงว่ามันมาดีมาดักมาช่วยเหลือมาได้แล้วก็เฮ้ยอุเบกขาโอ้เจ้าใหญ่อย่างใดมองอันนั้นเนี่ยเอาละดำเนินรายการธรรมะไปโดยพ่องประชาสัมพันธ์ไปโดยพ่องตบท้ายโดยธรรมะเล็กๆน้อยๆปกิณกะคาถานึกเรื่องอย่างใดก็เรื่องนั้นนะเนาะจะได้เหลือเวลาแฮม2 นาทีวิทยุก็จะได้ออกจากรายการฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังธรรมะหรือว่าปกิณกะคาถาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานบุญการกุศลในวันนี้ตั้งแต่เจ้าจนถึงปัจจุบันนี้10 ชั่วโมงด้วยกันก็ขอความสุขความเจริญให้มีแต่บรรดาคณะสัทธาผู้ฟังทุกท่านก็ขอให้ทุกคนทุกท่านในคืนนี้ก็ขอให้นอนรับฝันดีกู้ผู้กู้คนฝันดีปนห้องว่าคนรับก็เป็นสุขตื่นมาพวกก็เป็นสุขเนอะตื่นขึ้นมาก็ช่วยกันเอิ้นกันมาทำบุญใส่บัตรก็ดีงานวัดงานว่ามันจำเป็นจะต้องกำหนดวัดเป็นที่ใดที่หนึ่งพอใกล้ที่ไหนก็ทำที่หันได้เนาะเอาละโดยบุญโดยกุศลนี้ที่บรรดาคณะสัทธาทั้งหลายที่ได้สะสมมาบนห้องว่าอย่าประมาทบุญกรรมว่ามีน้อยมันจะค่อยตอบต้องสนองผลเหมือนตุ่มเปิดหงายรับสายชนคงอดทนด้วยอุทกที่ตกลงเจริญพรจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสุโขปุญญัสสะอุจจโยพระพุทโธดำรัสเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์